ทางวิทยุมันนั่งรอทั้งหมดเจ้าล่ะให้นั้นขออนุโมทนากับพ่อหมอศรัทธาเฮาที่ได้เอาโฮงทานมาร่วมในงานตั้งธรรมหลวงเทศมหาจารย์เวสสันดรจาดกโฮงทานพ่อแสนคำใจบ้านพันธิวาห่างดงได้เอาผ้าไทย3 รถมาหอมอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับป้องหมอกศรัทธาเฮาหลายคนหลายท่านช่วงแรงนี่ก็ยังจะมีโฮงทานมาแหมเป็น10เป็น20อยู่เนาะที่ได้ขอไปนะมาช่วงเย็นเพราะช่วงเย็นนี้ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านหนองแก้วจะมาเอาให้นั้นก็ถือโอกาสนี้บอกบุญมายังป้องหมอกศรัทธาเพราะวัดสันทรายประเดี๋ยวนี้ตั้งธรรมหลวงนี่กำลังสร้างซุ้มประตูหน้าวัดป้องหมอกศรัทธาอาศัยจัดการจัดงานเนี่ยสร้างไปกำเล็กกำน้อยก็หวังว่าจะได้เป็นบุญกุศลจะซุ้มประตูก็จะได้แล้วต่อไปในวันต่างหน้าเพราะนั้นก็เอาบุญกุศลอันนี้มาตุมใครที่อยากมีทางออกของชีวิตทางออกของชีวิตก็ดีแม่แปลงเนอะแม่แปลงดูแลน้ำพระเดชพระคุณหลวงพ่อกำเนิดอันนี้เป็นบุญเป็นกุศลอย่างวัดสันทรายเนี่ยสร้างซุ้มประตูใจเนี่ยมงคลมหาลาภก็เพื่อที่จะเป็นอนุสรณ์เป็นสถานบ่งบอกถึงลักษณะนี่เนอะปากประตูวัดเนี่ยเพราะนั้นท่านทำประตูเนี่ยก็ต้องบอกว่าการทำประตูเนี่ยมันจะมีทางออกของชีวิตเหมือนประตูเขาทำอย่างคิดอย่างมาออกมันต้องมีทางออกก็ได้เพราะฉะนั้นใครติดปัญหาชีวิตอย่างก็มาทำบุญกับว่าสันใจได้สร้างซุ้มประตูจะได้มีทางออกเพราะฉะนั้นพ่อหมอกศรัทธาเขาที่อยู่ทางบ้านฟังก็ดีก็ได้จะขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้เป็นโฆษกเฉพาะคิดกับกับบอกหมอกศรัทธาที่ฟังวิทยุอยู่ทางบ้านเนอะก็ขอยกมือ10 นิ้วนอบนบสักการะบูชากับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดจนเดปาหักเจ้ารักษายังวัดสันทรายหนองแก้วเฮาที่นี้แล้วก็บารมีธรรมของท่านครูบาบุญเนตรตลอดจนพระสงฆ์องค์พระเจ้าเจริญสุขเจริญปอนเนอะพี่น้องพอออกไม่ออกศรัทธาทางที่อยู่ที่วัดสันทรายหนองแก้วหางดงที่นี่ตลอดจนที่ฟังตั้งบ้านตั้งจองวันนี้วัดสันทรายยึดสถานีถึง2 คลื่นตั้งแต่เจ้ามาไผ่ไม่ได้ออกสักตนทางคลื่น FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดหินตำบลสุเทพในเมตตาบารมีของท่านเจ้าธรรมพระครูสมุวิสุวัตรวรจิโจแล้วก็เสียงมันออกอากาศป่าฟังบ่ม่วนแล้วก็ในคลื่น FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ในเมตตาบารมีของท่านครูบายังกวงพระครูปรัตสุรเดชได้เมตตาอนุเคราะห์ถ่ายทอดสดรายการฟังเทศน์ฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรจาดกที่วัดสันทรายตำบลหนองแก้วเฮาที่นี้วันนี้มีหลายที่เนอะแต่สันทรายเฮานี่ครองแชมป์วันนี้หมู่บุญก็มีในเวียงก็มีวัดหัวฝ่ายจังการแล้วก็มาที่ทางดงเฮานี่กับบุญอย่างกะ
หนองเงือกกันเนาะดอนตองหนองเงือกครูบาไกรลาดแต่ตุลุงวังสิงคำไม่ได้กิน ออกอากาศได้ยินแบบพวกประจางพวกเขาเซียวกับห้องวันนี้มานี่เป็นที่ที่สองเนอะตะกี้ไปหัวฝายเสียงเกือบบำพดอ่ะมาที่นี่พอก็ได้เดิมพันหัวฝายกับเดิมพันสันทรายไปนักกันถ้าเดิมพันสันทรายน้อยพันพูกจะไปออกอากาศวิทยุโอ้ประเทศสันทรายสถานสันทรายเต็มวิหารเต็มนั้นวัดยอดได้น้อยเดียวนะ กูเล่นไปได้เนอะวันนี้ตามคำขอรวดไปบูชาให้มันดีกันมาไหนๆก็ใจของเรามาใจให้มันฟุ้งผากเอาอากาศเดียวจะทวงเวลาประเด็นนี้อย่างก็บัดทีกำลังขึ้นพุ่นวัดหัวฝ่ายเอาลงมาบัดทีขึ้นหันกันเดียวบัดทีตัวโคนมันเนี่ยมันแรงนะบ่เนอะมันจะตือกันทืดๆนะตะกี้ป้าอีแม่พูดจะหลายทั้งลุมอันนี้การตู้ลุงในวังนี่หรอ อยู่ฮีมกันเนี้ยมาฮักกันแต่หล่อมไปเอี่ยงกันห้องเดี๋ยวท่านเจ้าดวงเนตรมาอยู่แล้วไปช่วยกันเนอะประเดี๋ยวนี้พอแปลงซุ้มประตูใครจะให้จะหอมก็หอมเนอะอย่างท่านบอกนั่นนะประตูเข้าประตูออกถ้าแปลงหอมประตูวันนี้เข้าอย่างเดียวแล้ววันที่สองที่สามที่สี่เนอะที่หนึ่งนี้ตุลุงวางเสียบคำเอาไว้ละเอาไว้รอพระเจ้าทองคำแบ่งดีเข้าหาตัวโอ้ม่วนดีวันนี้ว่าหมู่แห่กับม่วนวันนี้เอาเต็มที่เมินจะได้ฟังเนอะพระเจ้าเผาลัวหิงพระเจ้าแตกตุ่มต่ำๆอย่างแตกบอกไม้แตกเนอะเจ้ากระเป๋าแตกนะเป็นฮีดเป็นหอยประเพณีเมืองเหนือละนาวที่อยู่ทางบ้านทางจองเนอะวันนี้ได้ฟังหมุนคลื่นไปทาง104ก็ได้หมุนมาทาง96ก็ได้ที่ได้รับฟังกันวันนี้พุ่นนะรายการตุลุงก็โดนยึดไปตัวนะวันนี้5 โมงถึง6 โมงตุลุงบุญเนตรยึดหมดเลยได้ออกจากผลเส้นใหญ่พอควรนะถึง2 สถานีวันเนี่ยแต่ว่าตุลุงลืมไม่ได้ออกสักคำแม่อุ้ยโทรมาตุลุงวันนี้อย่ามาออกรายการลืม นอนหมดจะเลิกเก้าอี้เผลอรับไปฮะได้ออกสักคำวันนี้ก็ตื่นกันเจ้าเนาะก็ออกไม่ออกสถาเอาตานเข้าใหม่ให้ฮีตานเข้าดอยตานเข้าล้นบาทแล้วก็ที่วัดสันทรายเขานี่เป็นมังกรที่ท่านเจ้าอุบาบุญเนตรได้นำปาญาติโยมเขาได้มาสร้างบารมีธรรมสืบอายุพระพุทธศาสนาแล้วก็ร่วมพัฒนาวัดสันทรายแต่ก่อนพวกเขาสันทรายหมาเฮาน้ำเลยพี่น้องละออมเดียวผู้จันเขาบอกเขาอันของครูบาเนบนะตุลุงว่าไปเลยเพราะว่าแต่ก่อนสันทรายมาเฮาน้ำเชื่อถามคนเราคนแก่กันเถอะนี่อย่างมันเฮาน้ำแต่ก่อนนี่โอ้บังคับดีน้ำบอกให้มาพอดีมันมีคลองอยู่ว่าแปลงคลองจงประทานมาแล้วปนปล่อยน้ำมาอย่างเดือนก็แจ้งอย่างมาไปหันเดือนในน้ำมาเฮาคุณหูคนห้องสันทรายมาเฮาน้ำต้องพอด้วยนะประวัติวัดนะอันนี้มันเรื่องจริงนะเจ้าถามบ่เจ้าแปลงเนอะประเดี๋ยวมันเฮาแล้วมันเฮาเครื่องบินบ่ เอาโมแฮลงกันเนอะตูก็เอาเต็มที่ก็เดี๋ยวนักเตะจะมาตือกันนี่นะจะย่นนั่นเด้อบ่ไปไหนแล้วไปนอนแต่กับเดี๋ยวขันหลับก็เดี๋ยวที่จะเตะต่อไปก็โดยกันมหาปนตะกี้เป็นจุลปนป่าน้อยมหาปนป่าใหญ่ตะกี้นี้พรานเจตบุตรโดนผู้พามจุกพรานเจตบุตรบอกทั้งหมดบอกหนทางตอนนี้พรามจูชกก็จะเดินทางต่อไปแล้วกันมหาปนนี่ก็เดี๋ยวจะไปปะใส่อจุตฤาษีจะบอกหนทางเพื่อปู่พามเพื่อที่จะดันด้นไปขอเอากันหาและจารีที่เขาวงคตอันเป็นที่พำนักของพระเวสสันดร
วังละจำตัวเนอะเรื่องราวแล้วขณะที่เปิ้นเทศฟังเปิ้นเทศตั้งบ้านก็ดีตั้งวัดก็ดีตั้งจิตอธิษฐานฟังไปเนอะถึงแม้นมันจะฟังบ่รู้เรื่องก็ตั้งใจฟังทำสมาธิไปจนกว่าจะจบแต่ละภูกจะใช้เวลาประมาณบ่เกินชั่วโมงก็โอกาสบัดนี้เป็นกัลสมัยการอันดีแล้วเราจะได้ฟังธรรมการมหาปน80 ประถาโดยท่านเจ้าพระพาดินทรจิตวรสัทโธวัดชัยเกษมเมษศูนย์อำเภอฝางดอกเมืองฝางสีถ้อยก็มีนะยังไม่ได้กินนะข้ามมาสันทรายไปหรอห่างดงให้ก่อนนะเขาไม่ได้ไปกินต้องฝางตั้งอกตั้งใจเนอไผ่เกิดปีม้าบัดใส่กันทำใส่เนอ80 ประถาใส่800เนอจะได้อายุยืน800 ปีนะอันที่ท่านเจ้าครูบาเพิ่นใส่ไว้กับป้องของเพื่อนของเฮาก็ใส่กันเข้าไปวันนี้ก็จะรวดเป็นอาจารย์เมื่อตัวเองมาสันทรายครูบาบุญเนตรว่าใจมันคุ้มคุ้มค่าขอบคุณตัวเนอะวันนี้โอเลดอยเมี่ยงไผ่ข้ารับเมี่ยงมินิเปลือกเนอะแจกไปเลยโอมละ9 บาท9 บาท9 บาทกุ้งปูนลายถุงแล้วน่ะ ตอนนี้ไปเจราธนาธรรมจูเจกะปะปะปาลิปุณนังมาถึงป่าไม้ไผ่โสมาถึงยังอันมหาปนสุมหาปนใหญ่กว้างปางเมื่อผู้พามเท่าได้ไต่เตเดินบานีก็มาเถอมหาปนปากว่างอันว่าเจ้าอจุตะฤาษีเห็นลำดับป่าไม้คือแก่พรามเท่าหนอป่าลาบัดนี้ก็ขอนิมนต์ลูกศิษย์พระสัทธาตนเลิศแล้วคืนนั่งธรรมะเกี่ยวแล้วเตสนาธรรมธรรมังธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอาลาธนังกะโลมาโหนาโตวังลาโยงฟ้าลาสาธาตังลาตังเตขายิ่งใจถลำแล้ว
วเท้าทั้งมุราสถานเป็นเจ้าภาพมาเกโยงตางใจนิ่งดังฟังเฮามาจนใจห้องแต่ยามเมื่อได้ยินเสียงอาจารย์มาลาธนาวอนหวานมาฟังเสียงหวานบทใจน้อยส่วนว่าอาตมามอนนาโนบ่รับรองว่าเสียงดีบ่รับรองแข็งตาว่าเป็นเชื้อไก่จนตีบ่ใจเชื้อไก่จนดีเคยได้จนตีต่อตั้งหากว่าดีเชื้อหากเป็นเชื้อไก่แจ้ย่างโยนลอยการเปิดจนตีหิบมาเอ็ดยังวิ่งออกสังเวียนไปหายซอยซอยซอยไก่แจ้จนลอยอยู่เมืองฝางแคว้นห้องอย่านับนอปากป้องย่างเสียเงินต่อดูได้สถาปีน้องตั้งหลายตั้งยิ่งใจอยู่ผู้จงเอาธรรมะเป็นหลักการเอาเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนโอ้เมื่อยามนอนตานตั้งหลายได้มั่นใจในน้ำธรรมกามมาส
เวลาเข้านอนได้ย่อก่อนขาบไว้ยังพระแก้วแก่นนานอชาดวงเอาเป็นติเปิงอย่าเอาลัทธิอื่นมาสู้ได้ลำเปิงเถิงกองบนที่เราก็ตามมาก่อนกี่อาตมาพอสนตนาเต้าจากเทศเทศนาไปแลเด ขอยกมือ10 นิ้วกราบไหว้สารูปปิมปาพระพุทธเจ้าแล้วขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรทุกท่านทุกองค์ลำดับต่อไปนี้อาตมาภาพจะได้เทศนาธรรมกันทวนเจ็ดมหาจัดเวสสันดรจาดกกันทวนเจ็ดกันมหาปุณอันประดับประดาไปด้วยพระคาถา80 พระคาถาขอพระเมตศรัทธาได้ตั้งจิตตั้งใจฟังเนื้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยันโตสุปาลานตันจุอันตังสังอายุตังนิสังตินตวานาตังพาลานตวันโยสัมมุทิกิสินาสหาสาธโมดุลาสัมโพลิสาตังอาลายิ่งใจน้อยใหญ่ผู้มังไฟตั้งหอมได้นาจำตินต่อบ่อขานคอลับมาส่วนวามพรามปาลาบาไปก่อนบาไม่ดุงดานตามพันธานจีตาบุญจีบอกมันก็เตียวตามขอบหินพาก็ไปลอดศาลาตันเจ้าบุญบ่อเศร้าวันจุดลาสีมันยินดีจืดยาวจริงฟังเป้าไปหาแล้วย่อมือสากุมเก่าไว้ซึ่งเจ้าลัทธิก็ไขบาตีโอกาสเป็นบุญบานกันหาว่ากันจีนุโพโตกุศลลังกันจีโพโตอานามันยังดังนี้ดูลาปปราติไว้สีมันอยู่ดงลีป่าสาวยังสูงตกเล่าสันใดโลกาไพรพัญญาบ่มาปาดในตนสันไพรส่วนป่าไม้บ่มาไกลเปลี่ยนปีเลี้ยงอินทรีบ่ยากจุมหัวจวากหัวมันก็ยังก็สันต่างเขาจะลืมมัน
ตาปรันสางอัญจุนตาสีปังวตีพรำเทายังตอบเล่าใครจ้าจริงเก่ากันทาว่ากุลสัตจีว่ามีพระมีดังนี้เป็นต้นวัตุลาตันครามเรามาอยู่ดงลามป่าไม้บ่เมื่อยใครหนาวในอยลูกาไปน้อยใหญ่บ่แม่จองห้อยกัญญาสัตว์ดงนาลายโหดเมตตาโหดแล้วลวดหนีไปแล่นนาพรำเฮยโดนตันพรามเราอยู่ดงลามป่ากว้างปั๊มเป็นสังตาปาลับมีนับเดือนปียาวนานเราสุบานยิ่งโยดบ่เจ็บป่วยกัญญาจุมพาลามีมากหาบ่ย่างบ่ชอนพรามภายผ่านมาส่วนยังที่อยู่อาสับลมพามผ่านลงมาจอบเรานี่ขอมใจพามตันดันดงลางป่าไม้มาลอดได้คนเดียวท่านจุงเตียวไปสู่ยังที่อยู่อ่างน้ำจอมพำปาตาแล้วมาสู่ศาลาอย่ากันตื้นเนอดูลาตันพามอันนี้มังกับต้องกินป่าตั้งหมากหาซุ่มซอยต้อยหมากเวียนโดยลูกน้อยบ้านหญิงอ้อยเมืองโคนตันเตียวโหนป่าเศร้าเจิญพามเท้ากินตามใจตามปีปานยังอีสั่งดูลาตันพามน้ำนี้ใสเย็นเยินจอยไหลมาแต่ต้องน้อยคอยเที่ยวเราหากเที่ยวไปอามตักแล้วหากนำมาอ่อนปลาลูกไม่กินอิ่มได้ตามใจน้ำเย็นใสมากเตาจนพามเท่าดื่มกินและน้ำมานอนอยู่จะกับพรามจืนจริงยอมือยืนไว้ละสีไข่ปาตีกล่าวทอยว่าข้าแด่เจ้ายอดซอยมุนนาเครื่องปูจาแขกเกี่ยวกันเอาแล้วจำเลินใจมาคานีมาก็แต่เราย้อนใครหันหน้าเจ้าผู้ทอนชื่อว่าเวสันนนบุญใหญ่ลุงเต้าใสสันใจอันเจ้าไตไพรป่าขับเหือพรากนานีมาบวชเป็นตาภาษาอยู่สร้างอยู่ในปากกว้างดงไผ่ต่างจักไปหาเจ้าขอบอกเล่าคราวต่างเดตือตีนอนตาภาษาลันสีจริงเก่าใครว่าตีบอกจริงเฮโลตีต่างไปก็จะใครโอกาสเป็นบทบานกันหาว่านำภาวังเอติปุญตังสีวินลานจันสาตสานังดุลาต้นพรามตอนดันดงลามมาบ่จอบบ่ประกอบกันบุญเต้าวังหันคุณเต้าไทยวังใครใดสิ่งใดเหล่านี้ล้ำเปิงใจรู้ลอดปัดลอยใครใดนางยอดมาหิสีผู้มีวัดดีเลือดแล้วกำตั้งสองนอกแก้วเวสันดอนอันหนึ่งตันจังไปขอบอนนะก้าวถอยขอเอาลูกน้อยสองสัตดีคือจานีน้อยนากับนางแก้วอาจกันหาจังพระราชาเจ้าปาตีต่อหน้าพระราชาตันจุงยังนาป่าไม้ทุกอยากไล่บ่มีสังแดนนาเมื่อนุ่นจูจักพามเท่าจักลายยังเจ้าราศีเป็นกรรมดีวิเศษเพื่อบ่เฮอเกิดเหตุกังขีโกนโกตาเก่ากันหาว่างอางคุณทาดูปังหังโพโตนะหัง
ยาจีมูมังกาโตดังนี้เป็นเก่าวัตุลากันเจ้าสีตนวิเศษเล่าเดินลงไปทุกเมื่อบ่อเต้าเปื้อมาคอขาหากะนิ่งใจขาโคว่าคอยหันนาลานหอดซอยลาจากำบวชลานจาแต่ก่อนจินผู้มอนสอนปันว่าการได้หันผู้มีบุญย่อมเป็นคนอันมากงานนี้หากพระทรงเดินดงมาลอดไฟหันนายอดคุณธรรมอันไพฟ้าจำนี้พรากมือลาจางเสียเมืองบ้านแต่เจ้าสลีเอื้องยังรู้ที่ตนเจ้าอยู่ภาวนาขอเมตตาบอกกล่าวเมื่อได้รู้ข่าวตั้งไปเดชเตอสู่ตันสามอย่านั่งสู่ตัวเยาวจุนตาลันสีได้ยินคำดีพรำกล่าวแก่ว่ากรรมอันนี้มีแต่ดิลีพาลสีปินเจ้าก็เฮือพรำเท่านอนคืนหนึ่งแล้วตาภาษาแก้วละสีนำไปสู่ที่ข้างกูมักกายกมือขวาสู่ศอกอันจังบองจังเตียวในเขาแก้วปูจากข้าพรามปูเทาว่าดูลาต้นพรามโดยดงลามสูงโยดหันแต่โคดหินพาจื้อคันทามาพัฒนาปูนพอหินพากอกองกอนพระจอมควันเมื่อมิ่งอยู่สร้างสิ่งปานมีกตามปฏิบัติดีเลิศแล้วสังนางแก้วลาสิทธินี้คือขอดีเกี่ยวลูกไม้หมวดเก่าไว้เป็นจัดดาเอเตนิลาดูลาสันลามโดยดงลามไล่แหลออกลูกแผ่เหลือตาพองหลุนมาบ่พรพองสุกรกินปูนกินตุกบนดินเลียลาไรนิวานสถานในดงดานเลือบไหลไม้สะเคียนต้นใหญ่บ่แพกไม้แบกหูกวางต้นไม้ยางสูงเป็นจอทางต้นหอดใหญ่ต่างไม้เต็งลังมีกาป่าไม้มากาเต็มดงลุมจอยลงกิ่งอ่อนนะอวนอ่อนนะน้องหันแงมตั้งใจกินเหล้านางล้อมเฝ้ากันที่เดียวนั่นแลอุปาตุนาปาลินีโสสกุณาลูกทั้งหลายมีมากสาสาวหากเหลือใจบินไปมาสิวสอดบนไม้ย่อสูงเลวลองเสียงเซวจูแห่งเหมือนดังเสียงคำตีแต่งปุนกัวโหละดงฟังดังเสียงจืนเท้าเบาตื่นตาตาบินคันฟางกิ่งไม้มีที่ไกลงานนั่นแลมานันพระจีนอามานนอดเต้าเนื้อตัวเต้าทอละนีบวชปินจีจื่นจอยครับด้วยลูกน้อยสองคนตั้งใจโตกันในที่กายนั้นอยู่ภาวนานังเสือนาลายพรองคอยเอามาห่มหอยกัดยาอยู่ปูจาไฟบ่ขาดใจมุ่งมานผ่านถัดนางเอาสัมปัญญูเอิดฟ้าและพรำเฮย
หอมผูนานปันตินทางจานิเยปังกาใบม่วงงามวิเศษจุมพูเตศเลือดลากมากวิทหากเจือจานมากเดือวานแต่เรามีลุงแต่เก่าถึงไปในดวงลายดวงกลอมมีแม่น้ำกินหวานใส่เงาบานเลือดแล้วเหมือนดังแก้ววิตูนมีปลาสูนพุงเต่าลอยเล่นเราไปมากันบ้ามบุงคลดีทาลาย่อยกวางมีที่ข้างอาสัดลมมโนลมเลี้ยงลาบด้านน้ำอาบจินใจจังก่อนเต็มไปดุงกอกูบนดอกเขียวงามเมื่อนาลามแต่ปานทวนนาชื่อว่านันตาวันญาณและนาภูมาวันตันทาปาตุมาวันโดลานตันทามบัวเขางามตั้งหาข่าวดังพากูมาหันเดือตาแต่กาดทั้งดอกบานเพื่อนจังกรทั้งทุกซอนฟังขาบดูเลี้ยงลาบหันตาในดงนาจูกอมข้างแม่น้ำมวนจาลินกุมพิลานจานจังเคแลมปาคามังกรหาไปมามีตังป่าทุงและเต่าน้ำกากำเล่นตามก่อนดูลาต้นทามดอกบัวงามพงคลีหาในตีสุดบอดได้ซ้ำในข้างกำตุ้งไปแม่เพิ่งยายบินมาจอดต่อเต้าลอดในดงมีทุกหงมาปากวางแดนข้างน้ำไม่ประจิตงามมาเป็นอยู่มีใบปุ่มแฝงก่อนไม่มากตันแลมปางกาจานไกเงาวาดเนสันนอนและพรำเคยงานทันตันทาสีหาเพียงกลางจาส่วนบาลาเจ้าสีเลเสโคงเสือเหลืองโกงหลังนอนมีตังปังปนไปเป็นหมูเม็ดยางกูตัวไปว่าอันตรายเห็นเอ็นมีมากเห็นหักมุมเลวแล้วมั่งเตียวเป็นหมู่ปานเรื่องอยู่เรื่องลายเล่นนาสุโดพี่จะมาดำมาดังลังตัวกันตัวข้าวจนห่างเงาหยอกกันย่างมีตังเบลบางนังนี้ตังจุงกันนี้ญาญุนลิงล่อนสูนจากก่อนวางเขาคำอันเป็นข้าเนื้อกว่าจุมกันตั้งมีอันนี้ห่างสันควายเถื่อนดันกอปุงแมวทวนลุงเล่นเล่นหกวิ่งเต้นเป็นหมูอยู่เป็นกูผัวเมียกระต่ายเจียไปเป็นหมูพุงแรงจับอยู่สองขาสัตว์โหนงนาน้อยใหญ่สลายแผ่วไล่เสือป่านกยงนันนามีในเถื่อนทองสีตุดตองปุนปัวสีขาวดีมัวหมดมูดนกกระปูดหางแดงนกกุกแข่งเขาไม่นกยังก่อนอีจิกก่อนลงกลางวันยามเตียงเสียงวิดเวียงฝุ่นฟังมีตังเขียนยุงจังฟอนลองออดอ่อนว่าคลอคลอเสียงดังกนกบีดมีตานกบีดและสานกานกไปเขียวมาในเถื่อนบินลอยเหือนไปมาเลยนะดูลาตันพระแมนเจ้าใจไปตามมาสู่อาสาลมแห่งเต้าอุดมเวสันตะลาลาดก่อนจังกลานกลาเตียวมาเป็นอันสื่อนักหนาบอกคนขอดคนใดไปลอดแก้วผู้ดีเขาบ่มีความอดอยากกินอิ่มปางต่อเต้าตีขาอันมีโลดนานาลาย
ลากบ่ลำบากในใจเจ้าจอมไตหนอเต้าอยู่ด่านดาวดงลีคำเทวีลูกน้อยอยู่เด่นดอยคำมาตานตาลงทำเศษอยู่สร้างเศษเป็นจี้ถือขอลีแต่งบอยเหี่ยวลูกไม้นำแม่ลุงนั่งเสือลาแต่ใส่นอนลุ่มไม้เหนือตินมักใจยินทุกเมื่อใจเจ้าเชื่อนิพพานก็มีหันแหลนาตามทางปากกาเซนโตสันทางอ่างหาอีตังสุโตพระมานามปันทงเงเสงตวาปันตังขีนังดังนี้เป็นเก่าพระพุทธเจ้า กล่าวว่าเพลงเก่าเมนุลาปิโกตังลายฟังนิยายนิโสส่วนว่าโคตรโจรจุกภาพได้ยินคำงามแห่งเจ้าสี่หากบอกกล่าวเมื่อใดลูกเขาตั้งไปมันก็ดีใจบ่น้อย อยู่กำยอดซอยลานสีพรามก็มีใจหุ่มกว่าเดินเข้าป่าดงดำมันก็กระดำปันกินน้ำเวียนลอกไว้นบน้อมเจ้าสียากำนี้บอกเล่าละตันเจ้าตาพันษาก็รีบไกลกาจัดยอยเขาว่าป่ามือ ดงไทยหมายใจไปหลอดสูนน้อยที่อยู่พระเวสสันตนลาดก็มีวานแลอีติโวตาปากาเลนนะก็มีโดยนิยมดังกล่าวมานี้แลมหาวันนาเทตังทิญญาสังวรนาพิเศษยาห้องเหตุมหาโปรอ่อนประดับประดาไปโดยกาลวัดใด80ปกถาก็บังกมสมเด็จสาเดช สาธุสาธุสาธุลำดับพระธรรมเทศนามาถึงกันมหาปนหูกวันที่7ก็เป็นอันปริปุณนังไปแล้วลำดับต่อไปนี้ จะได้เจริญพรเจ้าภาพได้เข้าประเคนทายธรรมทายทานแด่พระคุณเจ้าท่านเจ้าพารินทรทิตวรสัทโธเจ้าอาวาสวัดชัยเกษมตำบลแม่สูนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่วัดเพราะนั้นบอกเมาศรัทธาเฮาวันนี้ได้ยินครบเกือบกู้อำเภอเนอะตั้งแต่เมื่อเจ้ามาสารปีดอยสะเก็ดโอ้เมืองฝางหลายที่หลายทางได้ยินกันวันนี้เพราะนั้นเจริญพรเนอะโยมเข้าประเคนเจริญพรคุณโยมสำรวยพวงคำตื้อได้เข้าประเคนตายธรรมตายทานกันเทศแด่พระคุณเจ้าเป็นลำดับต่อไปเจริญพรเนอะบอกมอกศรัทธาปล่อยแม่เฮาที่อยู่ทางบ้าน
ก็เตรียมน้ำหยาดไม้ตาลเนอะห้าปอนไปพร้อมกันห้าปอนไปพร้อมกันเตรียมน้ำหยาดไม้ตาลปีนี้เป็นชะตาปีเกิดของผู้เกิดปีม้าหรือว่าปีมะเมียปีสังหาทุกพ่อมอกศรัทธาเมื่อเจ้าภาพท่านได้กระเคนกันเต็ดเรียบร้อยแล้วต่อไปจะได้ห้าปอนเป็นลำดับต่อไปขอพระคุณเจ้าท่านได้ฮือปอนเป็นลำดับต่อไปเนอ ลำดับต่อไปให้ได้ตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำรับก่อนยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติอิจิตังปฏิตังทุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติลโสยะถาดีและอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสลีสีสุขภวะมังคละตอนประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามใดตั้งหลายบัดนี้หมายมีเจ้ามุตัสธาหมายมีสำนักเจ้านานขุนคำนำโดยนายสันติพงษ์พวงเร็ว นี่เหรอ อาจารย์โทรมาแล้วเนี่ย ก็เข้าแล้วลูกครับอ๋อเพิ่งมา โอเค กันมหาปน80 พระคาถาโดยท่านเจ้าพระพาดินทรกิตวรสัทโธวัดชัยเกษมตำบลแม่สูนอำเภอฝางจบลงไปอามูแฮก็แฮฮับกันเตดแฮฮับเตดคำเดียวก็จะได้กันต่อไป ญาติโยมจะพักจะพรสักกรรมเนอะเวลาประมาณ5 นาที10 นาทีไปพักผ่อนจะเข้าทำกิจภารกิจส่วนตัวก็เจริญพรเจริญเนอะแล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นมานั่งประจำที่เพราะว่าเวลาเริ่มจะเลทไปแล้วเนอะจากปกติ4 โมงถึง5 โมงประเด็นนี้4 โมง25 นาทีแล้วเลทไปก็เดี๋ยวมันก็จะเลทไปเรื่อยๆจากกำหนดการที่เราจะเทศเสร็จสิ้นประมาณ10 โมงก็จะเป็นกว่าเที่ยงคืนเนอะเพราะมันเลทไปเรื่อยๆเพราะนั้นก็ไปพักผ่อนกันสักกรรมก็เดี๋ยวก็ขึ้นมาเนอะในตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่จะได้สับเปลี่ยนเครื่องเสียงเพราะว่าจะดูอย่างแรก
เพราะฉะนั้นก็ไปพักผ่อนสักกรรมแล้วก็ขึ้นมาเนอะจะได้สับเปลี่ยนเครื่องก็วันนี้ม่วนเนอะองค์ตาลก็จะทยอยกันมาเรื่อยๆวันนี้บุญก็ได้ไส้ก็เต็มอิ่มหนำสำราญอิ่มตึงบุญอิ่มตึงกุศลพี่น้องศรัทธาที่อยู่ทางบ้านทางจองแถวๆใกล้วัดสันทรายใครมาห่วมก็ยังมาตันอยู่เนอะในช่วงเย็นๆบ่ายๆเย็นๆนี้ก็จะเป็นการเอกมหาราชก็จะมีกุมารบทีมหาราชตะกรพวกนี้โดยเฉพาะการมหาราชได้รับเมตตาจากหลวงพ่อท่านพระครูอาทรวิสุทธิคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอห่างดงจะได้มาเป็นองค์เทศนาธรรมมาพบมาปะกับญาติโยมศรัทธานาบุญตัวเนอะเจิญต่างบ้านต่างจองมาตันอยู่มันบักครบ13กันบ่เป็นหยังก็ได้มาฟังกันต่อเนอะบอกหมอกศรัทธาเฮาที่มาถึงแล้วก็ดีตอนนี้ถ้ามาถึงที่วัดแล้วใครที่ยังไม่ได้กินข้าวน้ำข้าวตอนเตื้อก็ดีเจริญพรเนอะเจริญพรโฮงทานวัดสันทรายโฮงทานก๋วยเตี๋ยวโฮงทานขนมมีบริการเพื่อบอกหมอกศรัทธาเฮาจนถึงดึกพุ่นน่ะกะเกียมไว้เอาจนจบงานว่างานนี้หลวงพ่อเพิ่นบอกว่าหลวงพ่อเพิ่นจะช่วยโฮงทานแหมน้อยกันเทศวันนี้เพิ่นมาเอาเนาะ ศรัทธาเฮาเมื่อกำลังมาถึงก็ภายมาได้กินข้าวกินน้ำก็อยากเจริญพรเนอะกินข้าวกินน้ำบอกศรัทธาเฮาหลายท่านบอกว่าสถานีวิทยุบางเตื้อมองกระดับบางเตื้อมองกระติดมันก็คงจะผิดพลาดทางเทคนิคสายอินเทอร์เน็ตมันบางเตื้อมันก็ลุดไปพ่องเสียงก็อาจจะหายไปพ่องเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยบอกศรัทธาเฮาตัวเพราะนั้นอยู่ที่ไหนตั้งใดฟังถ้ามันฟังประชัดก็เข้าพอทางอินเทอร์เน็ตของวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดป่ายหินก็ได้หรือว่าอาจจะฟังทาง Facebook ไลฟ์สดของวัดสันทรายตำบลหนองแก้วอำเภอหางดงก็ได้หรือว่าจะฟังทาง FM 96.0 ของวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพก็ได้แต่ว่าอันใดมันชัดก็ฟังเอาถ้ามันคาดหายก็เป็นอย่างอดฟังเอาเพราะอินเทอร์เน็ตมันให้ทำงานหนักเนอะตั้งเมื่อแต่เจ้าล่ะเข้าก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้กินเพราะฉะนั้นบอกศรัทธาเฮาไผที่เกิดปีแปะเนอะปีแปะลำดับต่อไปจะเป็นการเทศน์กันกุมารบัน100กับแหม1กาถาเมตตาโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์เจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าอารามาธิปติเจ้าวาดวัดวังสิงคำหรือที่ได้ยินกันในวิทยุตุลุงในวังเนี่ยตัวแต่ตะกี้หลายคนมาซุบซิบโอ้เสียงเปิ้นจันเหมาะดะเห็นหรอกำลังมาหันตัวเปิ้นมาเดียวนี่เห็นหรอแนวรายงานตัวฮะขึ้นเวทีถ้าบางคนเพิ่นได้ยินก็เสียงเอาไว้ฮะเนาะโอกาสต่อไปนี้จะหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ศรีละพรเจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าวัดวังสิงคำหลวงพ่อจะได้ขึ้นธรรมาสเมตตาป้อมอศรัทธาวัดสันทรายเฮาให้พ่อให้แม่คนเฒ่าคนแก่หลายคนมารอฟังตุลุงในวังจะคำมาแล้วน่ะ มันว่าจะเอาทองคำอย่างเดียวสตางค์ไม่ต้องการนี่หรอกไปรอพระเจ้าทองคำเพิ่น
เนี่ยบอกเหมาะสถาการฟังธรรมน้ำธรรมคำสอนงานประเพณีตั้งธรรมหลวงเตศมหาจารย์เวสสันดรจาดกที่เราได้ยินกันอยู่ณขณะนี้ เป็นการถ่ายทอดสัญญาณเสียงและก็ภาพจากวัดสันทรายตำบลหนองแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่โดยได้รับความเมตตาจากผอ.สถานีวิทยุทั้งสองสถานีทั้งสถานีแม่ค่ายสถานีแม่ค่ายของวัดฝ่ายหินได้รับความเมตตาจากท่านผอ.ท่านก็บอกว่ามาเป็นยังได้กะด้วยความเมตตาของพระครูสมุวิสุวัตรเพราะฉะนั้นในความเมตตาของผอ.ในครั้งนี้ที่มีต่อวัดสันทรายในคลื่น FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์พร้อมกับนั้นยังมีนะครับความเมตตาจากผอ.สถานีวิทยุ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์พระครูประหลัดสุรเดชศิริสุวรรณโนหรือว่าพระครูบายังกวงผอ.ทั้งสองได้เมตตากับวัดสันทรายลำดับต่อไปอาจจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกันกุมารบันวันนั้นพ่อหมอกสถานที่ไผ่มาถึงแล้วจะร่วมทำบุญสร้างซุ้มประตูกับวัดสันทรายกับเจิญได้เนอะทางด้านทิศเหนือกับเบื้องแผ่นละ19 บาทหรือว่าจะร่วมเป็นเจ้าภาพได้อย่างไรอันลองไปดูร่วมสร้างซุ้มประตูวัดสันทรายประตูทางเข้าประตูทางออกร่วมบุญทางเข้าเงินก็จะไหลเข้ามาทางออกกับปัญหาที่ติดที่คัดอยู่ก็ยังมีทางออกไปเพราะนั้นได้ตึงเข้าได้ตึงออกเนาะหมอสถาเฮาภัยที่เกิดปีแปะเจริญพรเข้ามาในวิหารเนอะเข้ามานั่งในซุ้มโยมเข้ามานั่งในซุ้มกันเนอะจะได้เวลาอาราธนากันกุมารบันเป็นลำดับต่อไปเสียงก็บอกค่อยดีเนาะงั้นนี่ก็หลวงพ่อพระครูวิสิตศิลปรนี่ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์เขานะเป็นครูบาอาจารย์ของทุกเจ้าวัดสันทรายก่อนไปฝากเป็นลูกศิษย์ไปเฮียนเทศธรรมกับเพิ่นไม่ตะก้อนละนี่ขอโอกาสครูบาอาจารย์ได้ราธนาธรรมกันกุมารบันเป็นลำดับต่อไปกูมารบันกใหญ่กวางปางเมื่อพระเจ้าเจ้าออกไปบวชเป็นจีไปทำพรหมจารีศีลเสพสากที่ในป่ากว้างด่านเฮลีสิพระองค์ตานเต้าก็มาบวชเป็นฤาษีอยู่ในดงลีเถื่อนธรรม
ก็มีพราหมณ์เท่าคนหนึ่งงานมาขอเอาสองหนุ่มเนาเป็นตาเวสสันตลาตก็มาตอดพระเนตรเร่งหายังสัพพัญโยตัญญนอันใสผ่องแผ้วจริงได้เหือแล้วยังสองกุมารนอสองกุมารนอก็ไม่ลำวอนขอปู่พามนี่นอก็เขียนตีไปดังอันน่าเอ็นดูและสังเวชสองกุมารน้อยยิ่งถูกพามเท่าลากบบเตไปต่อไปนี้ลูกน้อยจะไปพอหน้าไผ่นะมีแต่กลางป่าดงไผ่เถื่อนท้องตีนสองเราเปียโนก็มาเจ็บหนอมวมปองติจูกะจังโจเป็นตีจำก็จักจำเป็นนอตีปองกะจักปองเป็นเลือดดังอันจากเมไผ่นั้นมาพอเลแลบาดนี้ก็จากขอ
อาราธนายังองค์ท่านพระครูวิสิทธิ์ศิลพรท่านเจ้าใส่กาบมาเก้าแล้วก็ตั้งนะโมไปสาธุสาธุสาธุอามังอนุกรรมปิมังประจังอาราธนังกาโลมา โอนันตุหนโตฟังละจงฟังละสมณะศรัทธาและมหามูลศรัทธาตังตั้งเด็กยิ่งใจหลวงลาใหญ่น้อยที่ได้ประกันแม่ปั๊มเป็นกองกะละมหากุศลนี้ณที่วัดสันไซเฮาดังอันในปารมีธรรมท่านเจ้าอุบาบุญเอตนั้นได้นำพ่อออกแม่ออกศรัทธาเจ้าปากันฟังเล่ายังมหาจาตเวสหดอนในโอกาสการละเดือนสี่มาจุจอดรอนพอออกไม่ออกศรัทธาวันบ้านสันไซน้องเกี่ยวเฮานี้และศรัทธาญาติธรรมจูแห่งห้องกูอาหารนาได้ปากันมาฟังธรรมเทศนานี้ยังมหาจาตเจ้าเวสาดอนก่อนที่จักเทศนาต่อไปนะยังกันทวน8 วันอาตมานิเห็นออกจากพอปาดไล่เคราะห์เจ้ามูลหา
สาธาจะขออวยพรให้ท่านทั้งหลายจงอยู่สุขสบายดีจากปาดเคราะห์ลายยังใหญ่ถอยนี้ขอจะได้มากวนมากีพี่น้องเจ้าบ้านสัพพะเคราะห์ปีเดือนวันนอนขอจุงหนีออกจากเจ้ากู้โหยีใจจากไล่เคราะห์ร้ายหนีไปไกลกลาหาสัพพะจังไรจะได้มาต้องตังเคราะห์ปีแลน้องจะได้มากวนแหลมมาปีขอให้สัตตานีจงอยู่ดีเตียงให้มีความสุขีอยู่ดีกินดีตลาบคุ้มเท้าขอให้มีพละกำลังนานละเก่งกล้าแข็งแห่งมีอนามัยดีเลิศล้ำมานะมีกล้าแข็งจุงให้มีเรียวแรงดังจังสันหานขอให้ศรัทธาตั้งหลายอายุนอนนานร้อยเศร้ากว่าปีบ้านจูโอโหโคคนหวานเล่นาขอยกมือ10 นิ้วกราบนบนอบน้อมยังพระตรีรัตนเกี่ยวเจ้าทั้ง3 ประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่เปิ่งที่เคารพนับถืออันสูงสุดในชีวิตกราบถวายความเคารพปุญญาบารมีธรรมอดีตท่านเจ้าอาวาสวัดสันทรายตลอดจนแสดงความเคารพนับถืออย่างท่านเจ้าพระครูสังฆลักษณ์นนทพัฒน์หรือว่าตุปีครูบาบุญเนตรท่านเจ้าอาวาสวัดสันทรายตำบลหนองแก้วเฮาที่นี้ภิกษุสงฆ์สามเณรจุตนจุองค์ด้วยความเคารพขอความผาสุกความเจริญจงบังเกิดมีกับพอออกไม่ออกศรัทธาบุญ
สันนิบาตตานเข้าจุหนุ่มเท่าใจยิงที่ได้มาร่วมสืบสานประเพณีตลอดจนร่วมจันลงพระพุทธศาสนาในการฟังเทศน์ฟังธรรมมหาจาตุเวสสันดรจาดกในโอกาสประเพณีเดือนสี่เปงเผาข้าวหลามข้าวจีตาลข้าวใหม่ให้ฮีที่วัดสันทรายตำบลหนองแก้วเฮาที่นี่เอาได้ฟังธรรมกันหรือว่าได้ร่วมกันจัดกิจกรรมมาหลายมื้อหลายวันโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะได้หาทุนทรัพย์สมทบในการสร้างซุ้มประตูวัดตั้งแต่หลายวันมาตะวาก็แห่ขวดกินขวดตานแห่ตำนานดอดจนกันทำกันเทศวันนี้ก็มาฟังเทศฟังธรรมกันตั้งแต่เจ้าตลอดจนพอออกไม่ออกศรัทธาญาติธรรมที่ฟังต่างบ้านต่างจองเน้อพระเจ้าได้ประทานขันเข้าขันน้ำตานเข้าใหม่ให้ฮีกัดกินข้าวน้ำจำเข้าง่ายแล้วก็นอนฟังกันพ่องนั่งฟังกันพ่องต่างบ้านเน้อไม่ใช่ที่วัดนี่นะที่วัดนี่นอนบ่ได้หมดจิตนอนแต่มันนอนเมื่อจะเลิกกลางวิหารนี่ด้วยไข้หัวก็แต่ไหนมันต่างบ้านนี่สบายนอนหนุนวิทยุฟังตุลุงตั้งแต่เจ้ามาบอกว่าจะเป็นคลื่น96 เมกะเฮิรตซ์ของวัดประทาดเจ้าดอยสุเทพเนอะตลอดจนตั้ง104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝ่ายหินวันนี้อย่างที่ได้บอกไปวัดสันทรายเหมาถึง2 สถานีตั้งแต่เจ้ามาละตุลุงก็รวดประชาสัมพันธ์ลาตัวนี้เนอะวันนี้เราไม่ได้เจอกันในรายการนานาสาระสปะสปันจากตุลุงเนอะปกติวันเสาร์วันอาทิตย์5 โมง 6 โมงจะปะตุลุงต่างคลื่น96วันนี้มาเทศมหาจาตุทรายเฮแล้วเนอะเบิ้ลมาได้ปะละพอเพิ่นยึดสถานีปุ้นแผ่ว6 โมงเดียวเป็นหยาเดียวครูบาบัวเนตรจะจ่ายฮื้อเนาะเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเป็นนาบุญเนอะกับพี่น้องชาวบ้านเฮาและต้องขออนุโมทนาที่ทุกท่านได้ร่วมบุญกุศลท่านเจ้าครูบาบุญเนตรในฐานะก็เป็นลูกศิษย์ตัวหนึ่งหรือว่าเป็นสหธรรมิกร่วมจัดกันนี้เถอะเป็นผู้ที่มีความคิดมุ่งมั่นพัฒนาดีละที่ศรัทธาสันทรายเขานี่ได้ท่านเจ้ามาช่วยก็ขอฝากไว้ตัวเองช่วยกันทำนุบำรุงไปเนอะเพื่อจะแปลงอะไรก็ห้อมกันไปวัดกับเปิ่งบ้านกับเปิ่งวัดถ้าคัดกันบรรลัยพังถึง2 ข้างช่วยกันยิ่งประเดี๋ยวนี้พระพุทธศาสนาเขามีภัยรอบด้านพระเจ้าพุทธเขายังปล่อยกับคนเท่าสวกเต้าเด้าลมเข้าวัดนี่นะคนหนุ่มคนกำมาเข้ามานะแถมน้อยบ่มีละเพื่อจะไปเป็นที่เลี้ยงควายเลี้ยงงัวหมดเลยพอตั้งใต้ฮะนะอย่างก็ที่เป็นข่าวนะM16ถล่มล่มเรียบร้อย3 ศพ ภัยเข้ามาตีแล้วเขาจะไปเฮะฮ้อกันมาได้ละต้องลุกขึ้นมาจันลงพระพุทธศาสนาของตัวเองจะเงี้ยจะได้คือพระพุทธศาสนาเจริญการกรุงรุ่งเรืองจะไปฟังอย่างน้อยหันข่าวทุเจ้าน่าก็แจ้งหันทุเจ้าน่าก็ด่าลองยิ่งเบียดสมยิ่งยกสังคมก้มแน่หันทุเจ้าเอาละบ่วอกหัวมดมันนี่เอาแหมมะเฮ้ยเนี่ยยังไม่ได้อ่านข่าวนะด่าไปก่อนละสุดท้ายไปสืบมาทุเจ้าปลอมมันมีทุกอย่างในประเดี๋ยวนะเพราะฉะนั้นฝากไว้ตัวเองในก็ในพระนิมนต์เทศ4 โมงประเดี๋ยวนี้4 โมงเกินป่ายล่ะมันตึงเลทเวลากับปล่อยมันเลทไปเตื้อแล้วก็เที่ยงคืนก็เลิกลากันเนาะเป็นอย่างเขาเทศได้เขากับมือล่ะอีแม่เขาได้นั่งไปพวกเที่ยงคืนปะบุญก็ได้ไส้ก็เต็มไม่ต้องเดือดร้อนก็เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็มาอย่างก็มากินเต็มที่เนอะวันนี้ดีใจได้มาพบมาปะนะตะกี้ท่านครูบาเนตรว่าโอ้แฟนครับถามฮาโลโลนี่อย่างพ่อจะตานทองคำกาอีกถามฮาบได้หรอ ดีละได้มาพบมาปะเนอะเอาละมึงเสียเวลาถ้าใครฟังเต็มที่ก็วันหน้ามีงานนิมนต์มาเนอะใกล้นิ่มได้มันใจไก่แค่ตัวบ่แป้งสัก20,000ก็มาละเอาทองบาทเดียวไปได้ ก็เรื่องพระเจ้าทองคำวันนี้ก่อนอื่นขอสุมาเนอะเสียงอาจจะบ่ค่อยดีเท่าที่ควรยอมสีเร็วลาบยกธงขาวยอมการเนอะเสียงวันนี้บ่ม่วนแล้วก็หากว่ามันบ่ม่วนเพราะตั้งบ้านก็ดีเนอะฝ
ฟังเสียงมันบะเป่งป้อยไพเราะจะได้สู่มาอภัยตัววัดเล่นงานมาพยายามประคบดบยามาตลอดเพื่องานนี้โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นผิดพลาดพลั้งประการใดขอสู่มาอภัยตัวเนอทางที่นี่และที่ตะฟังสถานีวิทยุต่างบ้านตัว โอกาสบัดนี้ตั้งอกตั้งใจฟังกันทวน8ชื่อว่ากันกุมมารบันฟังไปถ้าตั้งใจฟังเดี๋ยวน้ำตาจะร่วงโดยไม่รู้สึกตัวที่ให้เจ้าอย่างเนอสดายกันทำ ตอนตั้งกาบป่ายในม้วนเนี่ยมอเอียหมอกเปิงตะวันจะรับเดี่ยมเขาสุเมธเมทรกาบป่ายเป็นถ้ำแต่ว่าเสียงทุเจ้าจะบัถึงม้วนในวันนี้ต้องขอสุมาตัวณโอกาสบัดนี้ตั้งอกตั้งใจฟังแล้วก็จะใส่กาบป่ายไปโดยเนอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยนจังโกปิอาจุนตามปาเสนากาทิตามาเกนากันตวาญาวาจาตุลันสาโบกลนิติรังปัตวาจินเตสิสัทโววังลาโสตุจันนาสะปุริสาตังลาอันสมโมอันวาอาสาโลมแห่งพญาเวสันตัลลาอันไกลมาตัลลาเต่าได้จูจังกับรามมันก็ติวไปโดยหนทางอันไกลอันเจ้าอาจุตาฤาษีอันนักบอกเสียงทุกขอเคียงหนทางเต่านานแล้วมันก็ไปถึงฝั่งแก้วโบกรณีอันมีสีเจงจันทุราชเสมอกันมันก็รำเปิงในใจว่าอัจฉริยวันนี้กองหากเป็นการละวันอันคำตะวันตกต่ำหลับโดยปล่อยแล้วอันว่านั่งเกี่ยวลาจะมาที อันเป็นแม่สองสาลีพี่น้องจังมาสู่ห้องสันลาจะแลมาตุกามโมนามาจืออันว่ามาตุกามผู้หญิงต่างเลยนี่ยอมมีกรรมตัดนี่บองหูจีสลัดตานย่อมบันดาลเหือหาจากลาแห่งยาโจกวาดนิโปกทั้งหลายดันเสวะในวันผูกเจ้านางหนุ่มเนาลาจมาทีอันเป็นแม่สองสาลีกวาดในดาวป่าดงไพรกูเนี่ยไปเข้าสู่ที่อยู่ดาวเวสันดรอยากวิ่งวอนขอเอาลูกแก้วการบัดได้ก็จะรีบด้านนี้แต่อันนางมัทีบ่มารอดนำเจ้ายอดนี่ปัญจันและอาทันสาเวนตุลาโตเมื่อนานพรำจริงขึ้นสู่งำดอยก้อยอยู่พรำเท่าผู้ดานอน
และเห็นบาปอนมามนเป็นที่สนุกอุ่นกลางคืนและนาตั้งปอนนาลอดดิ่งในกลางคืนนอนมารอดนั่งเกี่ยวยอดกันยังนอนในศาลากับลูกน้อยเมื่อยามเดือขาโคกลางคืนนางมาที่ผูกฟันหลากนี่มีนาปูนผู้โกปุริโสนางฝันว่ายังมีใจผู้หนึ่งดามเนื้อมันกำเหมือนมีเข้ามาสู่คนดีกากาดนุ่งผ้าย้อมผ้าซองพื้นหนึ่งนุ่งไปในพื้นสบายปลายดอกถัดดอกไม้แดงส่องหูพอเล็งดูอย่าเปิดดือดาบเลื่อมแกนนาตาเข้ามาสู่ศาลานางแล้วก็มาก้มหลับนั่งแก้วมาทียับเอาเกศีบวชเราจักเอาเจ้าเต้านอนง่ายควักเอาตาแม่นางตั้งกูแล้วตาเนาส่องแขนนั่งแก้วนี่กว่ายกควันพาหัวอกมันก็มาจุกเอาหัวใจนางประเสริฐนางร้องไห้เกิดติ่งตายกันวันถึงเอาว่าทุกทั้งหลายได้แล้วยามเมื่อเลือดนั่งเกี่ยวโปงไหลทุกมันก็แม่ยกเอาแขนนั่งงามติวกว่าเข้าป่ามาไปพรเลนาสาปะพุจิตวานางบาดียังลาบอดดันเจินนางแก้วตื่นกระจังฟันนางบอกเคยฟันหาหลากนางตกใจมากนักหนานางพญากานิ่งใจว่าโอ้ยน้อกำฟันอันนี้นะเป็นอันอย่าเป็นบาปให้นักหนาดังพญากานิ่งใจรู้รอดถึงเต้ายอดโปธาว่ากำฟันอันนี้นะภายพ่อจักมาเกหูอดหิตแก่กูนางนิจาปานดังกูจากรู้รอดภัยปหูเต้ายอดเวสันดอนนางจิกลงจากที่นอนจนมาแล้วห่มผ้าลูกแก้วบัวอ่อนจิงไปสู่พระเวสันดรบะเวียงยามสางเที่ยงกลางคืนนางก็ไปยืนตีต้อยก้อยตีเป็นประตูศาลาเพื่อสัญญาตาเดินเปื่อไข่งูแจงจืนกำฝ่าเล็บมหาสัตโตอ่านว่าพระมหาสัจเจ้าอันยังอยู่เฝ้าภาวนาก็ไม่ได้ยินเสียงประตูศาลา
ดังกาโกกากยินเสียงหลากเทศนักนาพระมหากษัตริย์ตนโยดยิงเต้าจริงพิจารณาดูว่าภัยมาต่อยประตูนี่จะผีว่าผีก็ลังต่อยไปบนกันว่าคนก็ลังต่อยตำกลางจากว่าสัตตะเลเชิญก็ลังต่อยไปตำเจ้าก็พรำหูว่าสิคนดอปัทสะปนจริงตามว่าไปมาต่อยประตูกูเต้าผิดเมื่อเขาดันเมื่อนั้นนางมดีคำตอบว่าข้ามดีมาแลพระเนื้อหัวเมื่อนั้นพระจอมเงาจริงเจียนจ่าจิมเจ้าเทวีว่าพันเตดุลลานางมาที่แต่บันหัวตีตีเฮามาบวชสังพนวดภาวนาผู้ยังหือกรรมกาธิกาทุกสิ่งหือนาง หือนางน้องมิงจำเอาบานี้นุ่งเหล่าป้อยมาสู่ที่อยู่ห้องกูสลามีกาวาดนางมังกำกาติกาเสียแล้วนางแก้วจริงมาเล็ดนานางมาที่จริงไปพระบาทไทยผัวตนว่าข้าเดนอพาทาสะปนเป็นเจ้าข้าน้อยเข้าสู่ศาลาบ่ใจว่าจักมาแปลงตนเอื้อมข้างกับพระเจ้าเจ้าเพื่อตัวงามโดยกิเลสกรรมจองจางแต่ข้าวันไล่นางเกตดิลีข้ามาที่วันดากนิมินากุนาคูจริงมหาพระเนื้อหัวกล่าวเกงหูดีเตส่วนสติข้ามาทีมาผิดเมื่อเพื่อว่าข้าฝันให้เมื่อกลางคืนนี้และนาเตนะหิเมื่อนานพระมหาสัจเจ้าจริงทำว่าแม่นางน้องเนาฝันสันไตเจ้าจุงแก้ไขเตไปนอกที่ข้างขอกศาลาพุ่นเติดนางมาทีจริงเล่านิมิตเก่าอ่านตอนนาฝันเกประนังทำนังกล่าวพระบาทเจ้าฟังดูนั่นแลเหมือนนั้นพระมหาสัจเจ้าจริงเธอเอานิมิตเรากำฟันเจ้าก็หากไปตันหูรอดโดยพญายอดเมธีอ่านวานตานาปานละมีจากบัวละมวนแก่กูตาโอดในดันดาวหิมมาปานนี้เลยวานผูกเจ้าร้อยว่าญาโจกจะเข้ามาสู่ขอเอาลูกแก้วกูตังสองเพิ่งมีจะเลการเต้าแก่กฎหมายหูแล้วตนแก้วจริงคะนิ่งดูว่ากูจางล้มแล้วยังดังหนุ่มเดาลาจะมาที
คืนดีเมื่อก่อนแดวสู่ลูกแก้วกุตางอาสงแห่งนางเตอะพระมหาสัจเจ้าลำเปิงดังนี้แล้วตนแก้วจริงเล่าลมนางว่าดุราเมื่อก่อนนางเคยนอนบนที่นอนอ่านนาสาอาจดูสีวิลาศเรื่องรายเจือไปโดยศาสตร์อ่อนกับตังพาผ่อนโกเจ้าสดีนองแล้วโอดนาดน้องทะรองเครื่องยองยอมจังคานเคยกินอาหารเลยลาบกินป่าหมักนำมาใส่ภาชนะคำแดงเป็นกาบัดนี้นางมาอยู่ในป่าดงแม่ก็มาดะลงดังเสือลายสนดีนอนเรือตีดินได้ตุกเรือเลยเดือดไม่กินลูกไม้ใส่เนื้อตองนอนเนื้อดินได้บอกมีสาบอยไม่ละรอนอนมือต่างหมสอนกล่าวเป็นทุกยิ้มเจ้าจอมพังร้อยวัดท่านนางความเกือกอารมณ์เยือกปุ่นกลัวแม่จะมัวโศกเศร้าจุงไปนอนกับลูกเต่าสองลาเตอพระมหาสัจเจ้าเล่าลมนางดังนี้ก็ทรงนั่งเกี่ยวกับสลาดังเก่าหันแลสาวิภาตาในเมื่อกลางขึ้นนั้นและรุ่งสายฟ้าปุ่งขึ้นมานางพญาก็มากระทำวาดปฏิบัติกวาดผิวอันสมาสารแล้วก็เต่งดามอย่างน้ำกินน้ำใจตั้งไม้10 วันและน้ำตุยนาเฮอพระมหาสัจเจ้าแล้วก็อุ้มเอาลูกเกวหักเลี้ยวดังดวงตาจิงเจียนจากับลูกเต่าพระหม่อมเจ้าแม่ตั้งสองวาสดีบวชตองลูกหักแม่คืนนี้แม่ฝันให้แต่ดีเลยสองสลีลูกเต้าจงอยู่กำพระบาทเจ้าอย่าใจไกลลูกใส่ใจอย่าได้ประมาทจงเล่นอยู่ไกลพระบาทไทยสีเตอะว่าอ่านแล้วก็อุ้มเอาลูกแก้วแห่งตนไปฝากพระตาสาโพเจียงเจ้าอันนั่งอยู่เฝ้าภาวนาจริงจันจาซึ่งพระบาทบาเจ้าอย่าได้ประมาทในลูกสองลาก็นางพญาสั่งแล้วนางแก้วก็ถือเอายังเตรียมกันเล่าปองจอดกับเจ้าสอดด้วยคันลีแล้วก็หนีไปหาลูกใหม่เยร้องไห้ก็เยหนีไปน้ำตาก็มาลอย
จากเบาให้เข้าป่าไม้โดองค์ไพรวันนั้นและทัตตาจูจักโกในการลานนานโจจังกาพรำปู่เท่าตื่นลูกเจ้ากินไงมันก็สบายทงคมเต้าพรำเท่ากว่าลงมานี่จะพาปากทำกินน้ำอิ่มเพียงใจมันก็คันเองในใจรู้ลอดปนางเต้ายอดเทวีเจ้านี่ไปสู่ป่าแล้วละลูกแก้วอยู่สลามันก็เตียวไปด้วยมังกาอันใหญ่ปูพามเท่าก็มาก้อยไตไปตาเข้าสู่ลาป่ามอยปีพระเงาทยอยู่กลางตามทำวันนั้นเลยตั้งสุตัวมหาสัตโตเมื่อนั้นพระมหาสัตเจ้าได้ยินผู้พามเต่าอันเดินข่มเต่าเข้ามาขอดันมีใจบานจอมจื่นใจต้องตื่นยินดีเหมือนดังตานเศรษฐีผู้มีใจศรัทธาใจปฏิฐานตั้งไว้ยังคำปานในมือคนอันถูกไล่กันมันได้ลวดยินดียาวกตาปปากิลีป่ามหาก็มาไหววันสนันกองไปมาพิกาเวดุลาภิกขุต่างหลายในเมื่อพญาเวสันตลลาดเป็นเชื้อชาติราชาได้เงือดานสองกุมาลีกุมาลานนอนเอาผู้พามเท่าก็เอาเครือเขานั้นเล่ามาผูกโดยบ่วงกองเลี้ยวลัดเครือเขามัดสองศอกเท่าหัวงอกก็มานำไปหยาบมือใส่หลังแลนสองเจ้าบอกแวนตั้งติวสองสาลีเลหลังก็อย่าร้องไห้เยี่ยวว่าแม่ออกทายโดนแม่กันแห่ก็แม่ให้เองให้รักแม่มองเถิงเต็มว่าการนิ่งตึงก็หักแล้วมือแก้วลูกน้ำตาตีเงียบลาตางสองที่สุขก็จักสุขเป็นน้องตีปองก็จักมาปองเป็นน้ำตีเจ้าก็จักจำเป็นลือดบ่หัวแห่งเหือนนาสยามพรามก็มาเล่งตีไปใจเต็มบาดลาร้องไห้มันก็บอกวางเต็มวันลาครางมันก็บ่อยากเครือเข้าพาตีไปเงียปากายออกเจ้าเมรามยกโศกเศร้าโศกาหน้าตามองเหลือหลากเพราะว่าลาปีน้องปัดพระไกรตาเมลาจักมาหันสาลาอันเป่าเมลาจักมาแล้วเล่าหนอเลได้แม่จักมาปลายน้ำตาเสียบอกขาดเพราะว่าบ่ได้หันแน่น้องนาดกันแหง
วันนี้ลานิกายตาบทันสั่งบัดนี้เมออกเจ้านางหรือจักนอนสองผู้ทอนให้อ่อนเองให้ลักเมไปมาล้อมไหลหาจะใจเก็บป่าไม้หิมมาป่าอิติวุตาปะกาลินาโดยภากาดังกล่าวมาอีเลเดกูมาราบานกาใหญ่กว่าปางมือพระเจ้าจะก็มายกยืนย่อตันแผ่นดินด้านอ่านนะก็ปอไว้วันก็องว่าก็มารู้วันนาร้องสนั่นเนืองนั้นเวสันตลาตานนาตาโอกมาตอดพระเนตรเลงหาสัพพญูตัญญันอันเลิศเลอก็แม่กำเอาแขนสองลูกเกี้ยวหยาดน้ำมาแล้วย่อเตตันส่วนว่าสองกุมารน้องก็แม่สะอืดอ่อนหายเพราะว่ากูตึงหายังไม่ออกที่ยังอยู่ป่าไม้ไปกันมาเมื่อแม่จักไปป่าไม้แม่ก็มาสั่งไว้ว่าจะได้ลาสาอย่าได้ใกล้กลานี่ไกลตาอยากห้องขอฮือสองพระพี่น้องจุงอยู่กับพ่อพาเนื้อส
ส่วนพ่อก็มารับเอากรรมมาเจอกับแม่มาตีลาว่าดังอีแม่บาดเดียวนี้จะได้ว่าลูกแก้วแก่พระเจ้าส่วนว่าพระปิตาพันแพ้วกันแม่มาตีมารอแล้วขอพระป่อแก้วจุงก้อยบ่อกางามแม่อย่ามีความโศกเศร้าขพ่อแม่เป็นเจ้าจงก้อยอยู่ที่ข้าว่าก้อยอยู่ก่อนเตอเนอป่าไม้ดานดงนาใหญ่จัดทอยมีตังบุพาใหญ่น้อยและหมูแม่อะไร ว่าก้อยอยู่ก่อนเตอเนื้อสลิดสเล่งอุ่นอ่อนหอมกลาสุดับปีใหญ่ไข่กลีกตั้งดอกได้เหินหันฟ้าเลขาโยมบานดอกเป่าดอกเงี้ยกีดเก่าสันทาดอกลากีบานเบ่งโซมีตังจุมปีจุมปากาบย้อยก็แม่หอมตัวนายดงมีตังนกแยกแขกเต้าแหลบเก้าเมื่อมีตังนกปอเฮยตระเวาจุต้นอันเคยมาเก่งลองตามมาสนเมื่อใบไม้หล่อโลมจอยเรียกวันโมโตนนามาญาเมื่อหล่นบายสวยสอย
กะลุยดอยก็แม่ของคอยขอดคองโอเถิดลำมาร้องแจ้งคอยลอยเฮ็ดยังไพรจีจ่อรำลงปุ่นดีตกต้องมองจะเลี้ยวพอไปดังใดก็หันแต่เมื่อหมอกคู่พอไปหาตังพระราชวังควงคุ้มพระบรรณนอสาลาสุริยะเกียวก็มาลงไปแล้วอาวัดเกี้ยวแม่ก็มาอยู่ไกลตาว่ากันหาเฮยกันหามาเวยมาละปีอยู่เพท่าเจ้าข้ามก็ข้ามมานี่แล้วควรจะดีงีบเดนอนอนวงโมลินก็บินเล่นมาต่อปุงบุเหลือบยุงยอมก็บินลามาไกลสุดแต่เมยติข้างอยู่บ่าเฮมาก็เพราะว่าปิวยัวยัวฮาโลองหามมาเป็นทุกขากับผู้พรำธรรมบ่ใจน้อยเหตุบ่ได้ปลดปรากจากพระยอดสวยแม่มาทีลาสองพระพี่น้องก็แม่เนตรน้องน้ำตาก็ยังไกลกระทิตามพามปูเท้าเอินสั่งแล้วติดตามปูพรำไปว่านั้นเล่นากุมาลามปามปังนิตังขีญานกล่าวสังวันนั้นนาจาห้องเหตุยังกุมาลบานอันประดับประดาไปโดยกาเทว่าได้ร้อยหนึ่งพระกฐานิติตาก็บังกมสมเรศ
ในโอกาสวันนี้การเทศน์ทำกุมารบัน100กับแหม1กาถาป้อออกมาออกสถากาถามันนักลำไปพอเงารับรับก่อนรับบ่ได้รับต้องมีสตินะ100กับแหม1กาถาป้อเมาหัวบนเลยนะยังได้แต่ว่ามาถึงวันนี้ป้อหมอกสถาปล่อยแม่ ที่อยู่ทางบ้านฟังบางคนก็ไข้หัวไปตัวม้วนฟังตัวเจ้าว่าสันทรายโอ้ม่วนใจ เป็นอย่างมีโอกาสก็มาแอวหากันเนาะให้ปล่อยแม่เฮาบอกหมอกสถาหลายคนตัวมานะตัวเสียงวิทยุมาวัดสันทรายนะหลายตีลงไปตักตะกี้อันดับต่อไปเพื่อเพื่อเป็นการเสียเวลาหลวงพ่อกันมาที่เยี่ยมมาแต่เนอะก็ว่ามาแล้วกะอยู่ตั้งนอกกะลำดับต่อไปนี้จะได้เจริญพรคุณโยมชุติการสายสุภาได้เข้าประเคนกันเทศน์พร้อมกับโยมคุณโยมชุติการเข้าสายสุภาประเคนแล้วอาตมาจะให้เกณฑ์ให้เปิ้นเกณฑ์ก่อนแล้วก็เกณฑ์ร่วมกันพร้อมกับโยมอันนิชาพร้อมกับคณะเข้าประเคนให้เปิ้นประเคนก่อนเอาไปประเคนจุโยมเข้าประเคนก่อนเลยจิกันคนน้อยเป็นสร้อยเป็นสายตึงยิงตึงใจม่วนกันแต่เล่นมึงมีตึงแต่ตึงเล่นตั้งลุ่มโฮงทานก็มาแล้วพ่อหมอกสถาโฮงทานมื้อแรงนี่ก็มาแล้วช่วงค่ำนี่ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะมาฟังเทศน์มหาจารย์ในค่ำนี้อันนี้เจ้าภาพได้เข้าประเคนการเทศน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปเจริญลำดับต่อไปได้ขอเมตตาหลวงพ่อพ่อครูวิสิตศรีละพรได้เมตตาปั่นตอนปั่นโจกปั่นใจคือคณะศรัทธาวัดสันทรายรวมถึงป้อหมอกศรัทธาป้อยแม่คนเฒ่าคนแก่ที่เพิ่นรอฟังอยู่ทางวิทยุปั่นปอนเพื่อเปิ้นเพื่อได้มีโจกมีใจหลวงพ่อก็ได้ทองนะก็ย้อนว่าปั่นปอนเพื่อเปิ้นดีนั่นเนาะหลวงพ่อท่านบอกปั่นจะบอกใครจะหอมทองมาก่อนได้ปั่นปอนมาลุนเดี๋ยวท่านเจ้าตัวนี้มันลู่ของพดไปโมดวันนี้เอาเตื้อหอมวัดสันทรายก่อนเนอะเดี๋ยวถ้าติดใจสงสัยหรือติดใจในเสียงทองไปเตื้อในวังเนอะวันนี้กุมารเท่าข้าบลอดข้าแม่เต็มปีถ้าลองมาแล้วหากันมาซีพออยู่ตั้งลุ่มรอนอนฟังรับก็รับได้ยิ้มแล้วบอกโหเวลามันเลทไปเอาละตั้งอกตั้งใจฟังเนอะขับมาเริ่มตื่นมาตีละก็เดียวก็ต้องห้องหยอกบัดอีบัดเธอแล้วใครอยากกี่เข้าเลยมันตั้งใจฟังธรรมเนอะตั้งใจฟังธรรมงงแล้วนะเริ่มเบอร์แล้วเนอะขับพรนะโอกาสบัดนี้ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนัสโสยะถามณิโชติละโสยะถาแม่นกรรมกัมภาธนาท่านเจ้าสะมนัสศรัทธามูลศรัทธาพอออกไม่ออกศรัทธานาบุญทั้งหลายทั้งที่นี่ก็ดีที่ฟังอยู่ทางวิทยุทางบ้านก็ดีพอผสมพิธีตามกรรมกัมภาธนาไปอ้างไปจุญญจุประการบุญกินบุญทานได้พิบาลปกห่มท่านเจ้าทั้งหลายได้อยู่เย็นเป็นสุขเมื่อได้ประกอบไปด้วยอายุวันนะสุขะพละไปจุญญจุประการนั้นจุงจังมีวิรุลหาพุทธศาสเนโรคาสุกิตาโหทะสหสเปหิยติภิสัพพิติโยวิจันตุสปะโลโกวินาสันตุมเตภวะจวนตรโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาตานสิริสนิจังบุตธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัตันติอยุวันโนสุขังภลาสาธุสาธุสาธุอนุโมตาเมบัดนี้การเทศน์กันกุมารบัน100กับ1คาถาป้อหมอกศรัทธา
ปอนก็ได้ฮับแล้ว ฟังเทศน์ก็ฟังไปแล้วป้นไปแล้ว8 กันตอนนี้ป้องหมอกศรัทธา8 กันนี่ป้นไปแล้วประเดี๋ยวนี้เวลาก็5:41 นาทีเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เป็นกันเอกเนอะถ้าเป็นมวยก็เป็นมวยกู้เอกละกันมาทีกันต่อไปนี้เป็นกันมาทีได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ไกรสอนกิตติเวทีวัดตาไคร้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ผู้ที่เกิดปีวอกหรือว่าปีลิงมนปีวอกหรือว่าปีลิงเนอะได้เข้ามาสู่ซุ้มกลางสืบชะตาป้องหมอกศรัทธาบุญก็เอากันแล้วต่อไปก็เป็นปีวอกหรือว่าปีลิงใครที่เกิดปีวอกปีลิงเนอะได้เข้ามาทางกลางสืบชะตาบ้องหมอกศรัทธาเฮากันต่อไปเป็นกันมาที90 พระคาถา90 พระคาถาหลังจากเทศน์มาทีเสร็จก็จะเป็นการมหาราชเนอะตัดเข้ามาที่การมหาราชของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอหางดงหลวงพ่อเมตตาอย่ามาเทศน์กันมหาราชต่อจากกันมาทีสลับกันนิดหน่อยเพราะว่าหลวงพ่อมีติดภารกิจที่ไปเทศน์ตั้งทำลายที่อยู่เพราะว่าได้ซับเปลี่ยนกันเพราะฉะนั้นหลังจากจบกันมาทีแล้วป้องหมอสะทายป้อยแม่คนเฒ่าคนแก่เฮาที่ฮับฟังทางรายการวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์และ FM 96.0เพราะฉะนั้นจะได้ฟังต่อจากนี้เป็นกันมาทีต่อจากมาทีก็จะเป็นกันมหาราชบ่อหมอกศรัทธาขนาดนี้ขออนุโมทนากับหอมเมียงเนอะเมียงแม่ไพลีนบ้านถวายแม่ไพลีนบ้านถวายเพื่อเอามาให้มาหอมถึงแม่คำปีกละกาอย่าคำปีกละกาปีกเนี่ยเนาะสู้ตายเนาะวันนี้เนาะอันนี้ก็อนุโมทนากับพ่อแม่ศรัทธาโฮงทานของแม่ยุพินของแม่ยุพินของลูกบ่าวไอติมแล้วก็ของน้องเต้ยแล้วก็ของแม่แสงจันทร์ของพ่อสีทวนโฮงทานแกงเขียวหวานแล้วก็น้ำมันหลายอย่างหลายอันหลายอย่างหลายอันโฮงทานแมลงนี้โดยเฉพาะโฮงทานกลุ่มสตรีแม่บ้านบวกก็ได้แฝงแกงอ้อมเนอะเอามาหอมแมลงนี้เพื่อเอามาเลี้ยงบอกหมอกศรัทธาปล่อยแม่เอาแต่ช่วงค่ำนี่ก็ยังหลายอยู่เนอะบอกหมอกศรัทธาไม่ใช่ว่านบ่อี้นะในวิหารนี่เก้าอี้ตึงแบบว่างกันแล้วยอมรับว่าหลายวันนี้คนหลายในพระวิหารในเต็มตลอดเพราะนั้นบ่หมอกศรัทธาที่อยู่ทางบ้านก็ดีที่รับฟังการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์โดยความเมตตาของท่านผอ.สถานีท่านพระครูสมุวิทย์สุวัฒน์และก็ผอ.สถานีวิทยุ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ของพระธาตุเจ้าดอยสุเทพผอ.ท่านพระครูประหลัดสุรเดชสิริสุวรรณโนพระครูบายังกวางได้เมตตากับวัดสันทรายได้มาถ่ายทอดสดทั้งภาพทั้งเสียงในการตั้งธรรมหลวงเทศน์มหาจารย์เวสสันดรจาดกในวันนี้หลวงพ่อพระเดชคุณหลวงพ่อพระครูวิสิตศรีละพรเจ้าคณะตำบลประแดกได้เดินทางกลับวังปีกวังละหลวงพ่อจะปีกวังละ
กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพ่อนักครับครับผมพ่อหมอสาเนี่ยฟังเทศรายเทศรายกันพ่อหมอสรายบ่อยแม่เฮาสถาญาติโยมที่เฮาฟังอยู่ทางบ้านก็ดีได้ยินเสียงนักเทศแต่ละอุ่นแต่ละองค์แต่ละตนฟังแล้วเป็นจะได้กันพ่องม่วนก็ว่าบ่ม่วนเดี๋ยวรอวันจัดรายการวันจันทร์ทุ่มเกิงถึง2 ทุ่มจะถามพ่อหมอสถาเฮาฟังเทศแล้วม่วนก็เป็นจะได้พ่องไข้หูไข้หูว่าฟังวิทยุกันแล้วเป็นจะได้ฟังเปิ้นเทศมหาจารย์แล้วเป็นอย่างไรไข้หัวโดยเปิ้นก็ มีความสุขวันนี้นะจะบ่ลืมกินข้าวงายข้าวตอนมองสดาเข้าบ่ลงตองดูเจ้าสักเม็ดกินก้านลมมันค่ำเพื่อมันเพื่อเป็นการเสียเวลาต่อไปจะได้อาราธนากันมัททีเป็นลำดับต่อไปเนอะพ่อมอสถาสำหรับพ่อมอสถาที่กำลังมาฝ่ายจะร่วมเป็นเจ้าภาพการเทศก็เจริญพรเนอะบ่มอสถานที่กำลังมาไผ่ที่มาได้กินข้าวกินน้ำก็จะเดินพรกินข้าวกินน้ำกันเนอะไผ่ที่จะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพกันเทศก็เจริญพรที่หน้าพระวิหารหรือทางด้านทิศเหนือที่เต็นท์ทางคณะกรรมการบริการท่านอยู่สำหรับป้องมอสถานที่เกิดปีวอกหรือปีลิงเข้ามาในวิหารเนอะเข้ามานั่งในซุ้มจะได้อาราธนากันมาทีได้อาราธนาธรรมเป็นลำดับต่อไปวันนี้กับวันค่ำเนอะใจเสียงนะถ้าเสียงซุ่มเสียงบดีบอกหมอกสถาที่อยู่ทางบ้านถ้าฟังแล้วเสียงมันบ่ม่วนหูก็ขออภัยมาณที่นี้เนอะเพราะว่าใจเสียงวันค่ำแล้วกูมาลาบากทวนแปดก็มาสมเร็จแล้วแขกโกดมาบาดนี้ก็มาถึงมาที่สมใจโศกเศร้าอันว่าเสือคงเท่ากับมาอืดนาคิดข้างกับมาเกิหนตังเฝ้าอยู่มีตังเสือเหลืองและหมูลาดจะสีนางก็มาถาลงแสนสอกเกมาดไม่กลางป่า
ลำวานโกลาหลจูสันทานไว้เดือดดุงสุด เลี้ยวพอไปต่างแดนเกือบบ่มีแสตะวันปอแหลงลงแหลงลำห้วยตกต่ำมาคุยก็ปอมืดข้ามอยู่หัวโวยโวยบ้านกับแม่ขอตนตั้นเจ้าพระอาจารย์ไกรสอนเฮาเนียนใส่กาบมาเกาแล้วเตดเตสันธรรมธรรมังธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอนาถหันังกะโลมา โอ้ท่านสถาญาติโยมตุเจ้าลูกแม่ลิมมาเตศสันทรายห่างดง
มาฟังเสียงท่านอาจารย์นั่นแหละธนาธรรมฟังไปฟังไปมันยอดลักสลักใจซองอีไม่เคยบัลลังก์ตัวเจ้าแม่ลิมจะมักการเสียงท่านอาจารย์ให้เด็กค่ะวันนี้ โสอันโตโต ฟังแล้วจงฟังแล้วมาหามลสถานลตัง เดยิ่งใจถ้าลำแล้วแผ่วเท่าที่ได้ปากันมานั่งฟังธรรมหาจารย์ดีเลียมมาลอยจงก้อยอดใจเล่าฟังไปเทวดาตั้งหลายเฮ้มวนโม หานตั้งนาอยู่โกวีมาบน
กษายังจาฟ้าแห่งห้องและภายสรักษาเมืองคนมนุษย์แห่งห้องรักษายังเมืองเจียงใหม่สยามเต้นนาตวัดสันทรายแห่งห้องนอลำขอจูงมาโลมาโลหอมติตากุศลบุญตานสถานใดสร้างตานธรรมวิสันดรเจ้ามหาจารย์ตามากันลายยิ่งใจนำนามานั่งฟังธรรมหาจารย์แก้วเป็นเตียแล้วกุศลบุญตานมาตั้งโลกน้อยห้องก็ปาลานมันย่อมือต่ำฟังธรรมพระเจ้ารวมสืบ
ยตานาตามปีเกินเนข้ามมาทีการนานี้มีเก้าสิมประกาศโหติเกิดปีสันนั้นนาวอกลิงเนื้อเจ้าโพได้ฟังแล้วมีลูกเต้าโบติเลนลาก็จังฟังกำอยู่ท้อยเป็นคนดีเลวมาจูขอนคนว่าเล่นนะขอยกมือ10 นิ้วไหวสายังพุทธปิมปาสารูปเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าอันเป็นสรณะที่เปิ่งสูงสุดของโมเฮาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายขอยกมือสาธุการในบุญปรมีธรรมท่านอาจารย์เจ้าครูบาเนตรพร้อมด้วยครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ภิกษุสามเณรเพ็ญเจ้าจุตนจุองค์ด้วยความเคารพอย่างสูงขอความผาสุกในธรรมจุงบังเกิดมีแก่พระเมตศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนผู้ใฝ่ธรรมทุกคนทุกท่านที่ได้น้อมจิตน้อมใจได้ตั้งจิตมาแต่ไกลได้ตั้งใจมาแต่บ้านปางกันมาร่วมสร้างกุศลฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรจาดกในวันนี้ซึ่งวันนี้นั้นอาตมาภาพก็ได้รับนิมนต์จากท่านอาจารย์ท่านพระอาจารย์เนตรได้นิมนต์ตนตัวแห่งอาตมาภาพมาเป็นองค์เทศน์เนื้อธรรมมหาจารย์
เวสสันดรจาดกกันทวนเก้ากันมาทีซึ่งก่อนที่ธรรมภาพจะเตศนั้นขอเมตตาญาติโยมอีปล่อยแม่เอามือลงอย่ากำแม่เฮยซึ่งหลายคนหลายท่านนั้นฟังธรรมมากันตั้งแต่กันทศปรหิมปานตันนักกันวันนี้วันค่ำฟังธรรมมหาจารย์เอาบุญใหญ่บุญหลวงตัวกันนั่งฟังไว้แต่เจ้าตั้งแต่กินข้าวงายเป็นต้นมาจนถึงกันนี้นั้นเป็นกันทวนเก้าชื่อว่าธรรมทีเป็นธรรมสืบโหราจตาผู้เกิดปีวอกภัยเกิดปีวอกยกมือขึ้นแม่มีก็แม่หาเอาวอกมีตังหลังบุญนักเนาะแม่เนาะวอกบะอีลิงอีแม่เฮยตะกี้นั้นตุเจ้าไปเตะวัดหัวฝายในเวียงอีแม่เฮยถามว่าโอ้ไผเกิดปีวอกเขาเต็มวิหารวะเอาก็มาตองใจก้อยโอ้วอกวัดหัวฝายนักอีแม่เฮยวันนี้มาเตะสันทรายหนองแก้วหางดงโอ้มาพออีป้อยแม่เขาปีวอกบ้านเฮาบอกให้นักวันนี้นั้นญาติโยมดีอกดีใจที่ได้มาพบศรัทธาสาธุชนพี่น้องเพราะว่าบ้านสันทรายหนองแก้วนี้บ่ได้มีโอกาสมาเตะสักกำเตือวันนี้มีบุญได้มาเตะโพดภายในบุญญาติโยมฟังวันนี้เปิ้นถึงบอกว่าใครงามเพื่อไปแม่สวยใครรวยเพื่อไปอยู่เมืองแม่สายใครสบายเพื่อมาอยู่เจียงใหม่ใครได้ผ้าใหม่ความใหม่เพื่อไปอยู่ลับปูนใครได้บุญเพื่อมากินมาตานกับพี่น้องพี่น้องศรัทธาสันทรายห่างดงอีแม่เฮยตุเจ้ามาลักพอกันเตะวันนี้แม่เฮยบัดเจธรรมดานะแม่เนอมีตึงใบแดง3 ยอดก่อนบัดเจเรื่องบะให้บดีวันนี้นั้นหมู่เฮาสาธุชนพี่น้องเปิ้นบอกว่าบุคคลใดก็ตามฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรจาดกกันว่าคนใดหาวเกิดมาจัดหน้าจันใดจังได้เป็นตกโตอีไว้ไม่เคยก่อนว่าคนใดขี้อู้ขี้โวกันลักจิขี้ข้างกันเป็นเตื้อเกิดมาเห็นจันนั้นจักได้เป็นคางคกคางขาตุเจ้าลักตองใจพออีปล่อยแม่เขาอยู่ตังบนนี่พ่อคนใดก็หาวพ่อจันหน้าจันใดตุ่มคือตุ่มเปบ้านเฮาตกโตจะนักเหมือนแม่เด้อพ่อคนใดก็หาวแหมมดเหี่ยเสียงตะกี้นั้นอาตมาภาพมาถึงวัดเฮานั่น ก็เตียวเลาะข้างวิหารมาหันอีปล่อยแม่อันที่ก้าวขนมเส้นก็ก้าวอีแม่เฮยอันที่กินก๋วยเตี๋ยวก็กินเอาเขาปอบอินดูตู้เจ้าเตียวมาคนตัวคนขับรถ2 คนอันที่กินก็เร็วเพราะหน้าตู้เจ้าหมักอีวะเขาก็ยังมาเกิดในใจเขาบะอินดูตู้เจ้าตัวนี้กาว่าเปิ้นก็ขยากยังอีปล่อยแม่ตู้เจ้าตัวนี้มีหัวใจกาฉะนั้นวันนี้หมู่เฮาท่านทั้งหลายอันที่กินก็กินไปเตอะตุเจ้าบอกว่าอันที่ฟังก็สาธุอนุโมทนาซึ่งมาถึงบัดนี้นั่นมาถึงกันทวนเก้ากันมาทีซึ่งวันนี้ตุเจ้าลุกจากบัดตะไคร้แม่ริมมาเตดโพดภายในบุญญาติโยมฟังบุญ2 เบื้องเฟื่องฝ่ายตกลงในวัดสันทรายที่นี่เพภายในบุญไปหาเทพบุตรเทวดาเสื้อวัดเสื้อวาเป็นพระอานิสงส์บุญกินบุญตานปกปักรักษาพี่น้องศรัทธาเฮาเอาละญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายค่ำก็มาไวๆแล้วลำดับต่อจากนี้ไปอันที่ขึ้นมาบัดเดียวมูนี่อิ่มหมดแล้วนะแม่เนาะบรรโลกาเอาอีแม่7 น้ำลายสุมาเตอะกลางย้อยเตยแม่7 ปาก7 คอฟังไม่เคยเอาละวัดแต่พ่องเล่นพ่องบ่อู้เล่นบ่ม่วนบ่มีขวนบ่มีตีไว้ครัววันไหนสถานาบุญบ่ได้ไข้หัวก็มีความสุขลำดับต่อจากนี้ไปจะได้เตะธรรมมหาจารย์กันทวนเก้ากันมาทีเจิญสถานาบุญทุกท่านทุกคนเปิดเครื่องรับปิดเครื่องส่งฟังธรรมมหาจารย์กันทวนเก้าสืบต่อไปเน้อนะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเสียงเฮาดีเขาแม่แอนเลยเสียงเฮาดีมดีบอกว่าวันนี้แม่เฮยตะกี้ตุเจ้าเต้นในเวียงนะโมนะโหใบซาวหล่นมาหาตุเจ้าวุ่นวันวุ่นวันให้แม่มาวันนี้น้องแก้วพ่อให้แม่เฮยดักปิ้งเหมือนกันนะแม่นะดาญาปานาตังรัญญามหาปันทวีอุนันติตวาพระมานันสาปิญญาปุนเตสุทินเนสุญญาวาภามาโลกาเองกังโกระหันลังจาตังอโหสิลัมดำธรรมันติสันหามาเถิงมันนี่แม่ให้ไปบุรเตอมันทิ้งกันทวนเก่าอันพาปุนทางเจ้าแห่งติสานามาส่วนว่าปัญญาสัมปัญญูตัญญาอันใดอันพาเสดอันพาโพธิสัญญาโตลนตนตลำเลยลูกคอยังไม่เลยแห่งท่านท่านาเอาปิญญาปนเตสุในเมื่อว่าพัญญาวิสันตลาโตปันเพวหันปัสสานเฮลูกแก้วเป็นตานแก่พระมานาจารผู้เท่าอันโหมเท่าข้าวมาเลติวัดดาตั้งหลายมวลโมทวนนาโยหิมมาปานได้ยินเสียงสารแห่ไพแห่งแก้วแก่นไทยแม่สองสาอันพาบุมตีจำฝ่าเข้าป่าไม้ดงดานติวันดามีหัวใจปันดังจังแต่งหอนลายเล่กังวลเป็นโกราโอมีมาจริงออกปากเจียนจาที่ว่านางมันที่ลมเนาเข้าสู่ศาลาเมื่อยามวานลอนบ่หันสองโซพันพี่น้องใน
แห่งห้องศาลานางพัญญาจะให้ถามหาเราคันนางรู้ข่าวว่าพัญญาเจ้าลูกเต้าเป็นตาก็จังเล่นไปตามลอยตีนั้นใหญ่น้อยข้าคอยเล่นไปหานางพันยางก่อนจังลำบากสาเวยเฮ้ยป่อเอาสะลุงไปตั้งลุ่มพ่องเตือนางพันยาก็จังลำบากสะเวยใจเทวดาพาสะไหลกันดังนี้แล้วว่าจึงบังคำฮือตีว่าบนสามมาโตวิเศษวัสสุเจ้าจงไปกากำปิดเป็นเนื้อเนตรสามโตไปบุญละไปมีลูกเปิงกว่าครึ่งขาบหญ้าเป็นดังจังกันกาแต่เดียลีตนหนึ่งเป็นดังราชสีมีอำนาจตนหนึ่งเป็นดังเสือโคร่งอาจเอาคนและตนหนึ่งเป็นดังเสือเหลืองจนเป่าปามตัวกายามเลือเลืองไปนอนเนืองไขว่คาตันทีหลังนางมันที่จังดันคิลีเตียวต้องอย่าหืนางเท้ายองต้องเตียวมาเด่นเตออาทัตติตัญโยเมื่อนั้นพามาหาสันเจ้าก็คันนิ่งนายใจว่านางมันที่สันลีนอนเนาหังลงเต่าเรือคันนานจังตันขาดโศกาอันหยาบจังกำลาบนางพญาหายสิเนหาอันใหญ่จริงตันถอยใส่ลายกำว่านานนามันที่วาลาโลหาลันจาปุนติยัสสาสินีดังนี้ว่าโดลาลาจามาทีถ้าลงสมดีสังสวรรค์เป็นลุงเต้าลาลือจานางนีไปป่าแต่นเจ้าเตียวไตเต้าลาตนเดียวมึงจึงเตียวมาค่ำตาวันตกต่ำปนเวลาดังปี้จังปิ้นจลนาโด
นี้โสดจังเป็นโตดแก่กูลือวันจังได้แก่มึงนางอ่านจังเดินนาตามกังปากกวางกลางปาติตั้งดงดอนมีตึงติมผ่านยาทอนและลือเสียจอนพันป่าลอยนางไปเล่นจุลามานยา ลอยว่านางบ่อเนงนาคืนลอดจงใจจอดอันใดลูกใส่ใจลวดลืมคืนหูมัวไปเล่นนาจูลวดลืมโพพิงกาเวโดกาลาพิงโคตา จังฟังนิยายอันเก่าอันจังเล่าห้องแห่งนางมันทีแก่นทางลองล้ำให้พอเล็งหาก็บอกหันสองพุทธาปีน้องในแห่งห้องอาสาลมนางยอมมือปานนมพระบาทมรณะติงตายดินสาสายยันตากุมปันเป็นพียามนั้นพาลือสีสายสันใจเจ้าปันไปมานางน้องแก้วเต้ามรณะจารณีน้ำตาต้องจะสู้ส่วนพระเวสสารดอนตันเตาเจ้าก่อนลิมทุนลุงไปย่อหัวนางผ่านยาขึ้นปาดไว้เหนือตั้งให้ลำล้างเมียมีเกินโกสิงทนอมาจว่าขอน้อมที่กูนี้นาตายเสียแต่เลนอ ว่าอันมาตายลาปีไว้นี้จากกันนางเมื่อตายในนกรนาหลวงใหญ่กว้าง กูปี้จังฮือสังวิมานปราสาทงามมีล้านเบาบอนแต่งแม่เลือนนอนเนื้อแผ่นเต็มต้องเต้นปันทวีป่องโลจีสานหลอดใส่ตรงสอนคันขวางเจือเป็นวางตั้งหินงามปานิสุวรรณข่าวบานใบขันแนวนี้จางฮือจังขีนลายลวงลายดอกดวงเกี่ยวกอดบีเบอร์สอดบินนาทอง เศร้าขอมประดับโดยแก้ว
ำแล้วโดยคำแดงผ่องภายแสงโดยโกนงามสละโลลังสีเป็นประมาณดังนี้แล้วโกปีจังแต่งไฟมาแก้วเล่นตามดินพองป่าบินเลี้ยวเล่นบอกไฟลมจังแสนเสียงครางบอกไฟลูบมาลูบกวางเล่นเป็นสายบอกไฟลูบงัวพระพายเสียงทรงบอกไฟลูบควายจงจับโบบอกไฟลูบเล่นโยนเป่าเปิบเล่นพาเพิบโตเล่นปองมาโคนงานเป็นดังสายฟ้าฟาดทอรณีโอนพองทนลีมืดกุมอากาศนากุมนอไปบนโกปิยังแต่งไปยนต์หงโตมีปีขึ้นฟอนฟีกันลงลือตัวโคงปราสานแก้วจ่อเล้วเล่นลงมาโดยประการดังนี้แล้วฝ่ายมาแก้วแยกเป็นเปียวความฟ้าเขียวติดจอฟ้ามานกาดังจางบีบนโลกมาทีเหี่ยว คิว
ฝันเก่าปานดังจางยกเอาหอพระศาสเจ้าหอพระศาสนาคแม่เหาะเหินนะมือบนนาคาทำการฉันนี้เลวจริงจังเป็นโบราณนั้นทรงสาการนางพัญญามาแต่ก่อนแลยนะว่า32นาควรมาทีโนนจานาโนว่าลูกก็ลูกมาเตือนยอดสิเนหาเตรียมมาเท้ามาเป็นตีโนน้องนาวชื่นเจยใจลูกมันเตอแม่สาลีนงคันนมนาวรานาที่นี่บอดใจเป็นตีเจ้าแม่เมื่อมอนลูกมาเตอแม่ผิวอ่อนพี่เฮยแม่คอตรงปองเต็มว่านางแม่บอกยองก็ห่างดูงามตันตีนนี้เป็นกลางพงรามป่าไม้บ่ใจเป็นตีแก้วแก่นไทยแม่กวนดีตายมีแต่ซองรานได้อยู่กลางเถื่อนจังมีภัยมาเป็นเพื่อนปึงเป่ายังมีภัยมาช่วยโกปีเอานางอาบน้ำภัยจังมาช่วยกามสลัสสาภัยจักมาวิพมแม่หมวดเป็นเก่าภัยจังมาเป็นเพื่อนเฝ้าแม่จอมสาลีในกาลนั้นนางมันทีสาลีเกื้อเนียงเกียงอ่อนสมสารนางสายุมตายไปหน่อยหนึ่งแล้วนางแก้วก็ได้สติตื่นจื้นขึ้นมาพัญญา
กลัวเป็นบาปโดยบ่สุภาพควรละอายจึงขมาไว้โนมพำบาทไทยราชโธ ตามพลานชัดเจ้าหากโอยตามอีโอตามนะประกาเลนะก็มีโดยภาคกาดังกล่าวมานี้แลเตโตดุราสาธาตั้งหลายตั้งเดยินใจถ้าลามแล้วแผ่วเท่าที่ได้ปากันมานั่งฟังธรรมตั้งแต่ตัดเจ้าเพื่อวัดยังได้กุศลตาบุญนี่ทรงทำโดอยากได้กำจูโหดโน
งินคามมั่งมูลกำจูไปหน้าปอลุงสาธาปาจุงได้มียุเตียงมันหนอยาวนั้นวันเลนามันที่ปัมปังนี้ที่ตังขีญาสังวันลานาวิเศษจาห้องเห็นยังมันที่กันทวนเก่าอันผ่านดำผ่านตาไปโดยกาทาว่าใดเก้าสิบประการก็บังกมสมเลสเดชสาธุสาธุสาธุบอกหมอกศรัทธานะครับฟังอย่างพระธรรมเทศนากันมาทีเป็นที่ละเมาเอาใจอันนี้มันเหลือยอดลักสลักใจกันเนอะบอกหมอกศรัทธาเอาไว้นานบอกหมอกศรัทธาที่ห้าฟังต่างวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ฟังแล้วเป็นจะได้พ่องแต่เจ้าฟังแล้วเนี่ยใบซาวบ่ปิวนะมาถึงกันมาทีนี่ใบซาวใบแดงเปิงเปิ้นว่าแต่บอกหมอกศรัทธาเปิ้นถึงว่ายามถึงตะวันลงแรงเปิ้นว่าไก่แม่แดงสันทรายจะออกเล่านะหมู่แห่ก็เดี๋ยวจะได้เจริญพรเจ้าภาพเข้าเกณฑ์กันเทศกันมาทีแด่พระอาจารย์ไกรสอนกิติเวทีวัดตาไคร้มะริมในโอกาสนี้เพื่อเป็นเกียรติอันนี้ขอเจริญพรครอบครัวถาคำติ๊บครอบครัวม่อนคำดีเข้าประเคนกันเทศด้วยกันเนอะอนุญาตเข้าประเคนแม่เกียงคำป่ออินถาตังบ้านเต้าบุญเรืองเราจะได้มาห่วมกินห่วมตาลด้วยกันแฮมเจริญพรเอาเลยเนอะมันต้องเก่งใจมาเลยเนอะเดี๋ยวปีใหม่นี่เดี๋ยวอย่าไปเอาเสวียนแฮมเสวียนที่ทรายปีแล้วนะไปเอาล้านนู่นมีสตางค์สักบาทเอามาก่อนเนาะโทรหาแม่เกียงคำเอาแม่เกียงคำเป็นประกันไว้ สถาบอกหมอกสถาเอาหน่อยอู้กันเอาม่วนเมื่อนั้นบอกหมอกสถากันมาที่จบไปต่อไปจะเป็นกันสักกบัน43พระกาถาตอนนี้กำลังรอเจ้าภาพเข้าประเคนกันเทศวัตถุตยทานแด่องค์เทศเอาเลยเนอร์แม่เข้าไปประเคนด้วยกันเพื่อจะได้มาห่วมกินห่วมตานด้วยกันเนาะประตูวัดสันทรายมันจะได้แล้วโวย
ช่วยกันคน10คนชาวเดียวกันแล้วละแตะกันเนอะบอกหมอกศรัทธาที่อยู่ทางบ้านใครที่เกิดปีวอกปีลิงหรือว่าปีคนเท่าบะเก่าว่าปีสันปีสันปีลิงก็เตรียมน้ำหยาดหมายตาลเนอะเพราะว่าคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์นี่นะบอกหมอกศรัทธาคลื่นวิทยุวัดขวายหินนี่นะดังไปแถวเจียงไฮ้วะเนอะข้ามไปแถวพะเยาวะนะคลื่นนี่นะตั้งหางดงเฮานี่ไม่ค่อยได้ยินแต่คลื่น104เนี่ย104.50เนี่ยไปตังพะเยาไปตังเจียงไฮ้เพราะนั้นป้องหมอกศรัทธาที่อยู่เจียงไฮ้ก็ดีเจียงใหม่ก็ดีพะเยาก็ดีได้รับฟังการตั้งธรรมหลวงเทศมหาจารย์เวสสันดรจาดกของวัดสันทรายตำบลหนองแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เพิ่นบอกว่าเนี่ยไปเทศเมืองน่านเพิ่นบอกว่าเอาตู้เจ้าเชียงใหม่ไปเทศเมืองน่านหน้าหนาวเนี่ยบอกหมอกศรัทธาขอการขอกำเนอะอาจารย์ไปเทศเมืองน่านบอกหมอกศรัทธาบอกว่าไปเทศหน้าหนาวมันหนาวคนเท่าเมืองหนาวเพิ่นก็คนเท่าเมืองน่านเพิ่นก็ตุ้มผ้าฟังเทศมาถึงกันมาทีเนี่ยบอกว่าพอมาจักกันมาทีตู้เจ้าเชียงใหม่ไปโชว์เมืองน่านใหม่จักเต็มที่จักเต็มที่เพิ่นว่าคนเท่าเมืองน่านเพิ่นบ่เคยได้ฟังทำนองเชียงใหม่โอ้ยหนาวก็หนาวตู้เจ้ามาคางอยู่บนเวทีเนี่ยเนี่ยหมอกศรัทธาเอามาอู้ฟังบ่ได้พอได้แค่หัวเมตตาอาจารย์ไกรสอนกิติเวทีได้เมตตาปั่นปอนให้พ่อหมอกศรัทธาวัดสันทรายพร้อมกับพ่อหมอกศรัทธาที่รับฟังทางวิทยุสถานีวิทยุ FM 104.0 เมกะเฮิรตซ์เป็นลำดับต่อไปยะถาวาลิวะหาปุราปาริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเพตานังอุปกัมปติอิชิตังปฏิดังตุมหังคิปะเมวัสสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโจติละโสยะถาเอวังหนตุดีละอาจารย์ในวันนี้ก็หากว่าเป็นวันดีเป็นวันสลีสีสุภามังกละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยำตั้งหลายบัดนี้ไม่มีท่านเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตึงสองเบื้องเฟื่องไฟตั้งไปในและไปนอกตั้งไปในไม่มีท่านเจ้าอธิการสมปานธนาจารย์บุญเนตรพร้อมด้วยภิกขุสามเณรเถรเจ้าวัดสันทรายตำบลหนองแก้วอำเภอหางดงจุตนจุองค์ตั้งไปนอกไม่มีศรัทธาในสันติพงษ์ปวงคำตื้อและญาติกาพี่น้องตลอดจนถึงญาติโยมผู้รู้อุปถัมภ์อุปถากสันนิบาตตันเข้าจุหนุ่มเท่าใจยิงก็ได้ปากันสนงคงควายตกแต่งเป็นพร้อมน้อมนำมายังกันตยวัตถุตานตั้งหลายพร้อมโดยจตุปัจจัยตยตานมวลโผงนี้เพื่อจักมาทัปนาถวายเป็นทานปูจาลดพระธรรมเทศนามหาจารย์เวสสันดรจารย์ดกกันทวนเก่ากันมาทีมี90ประกาถาบุญญะ104ที่เฮาได้กระทำปั่มเป่งสร้างบุญญาตานะปาลมีศีลปาลมีในวันนี้จงได้เป็นเตจะจงได้เป็นบารมีให้กับตัวกับตนครอบครัวศรัทธาพี่น้องจุผู้จุคนให้ได้อยู่ดีมีสุขเฮ้ได้กำจูระพระพุทธศาสนาเฮ้ได้ครบ5,000 พระวสาไปใจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแม้นบักกรรมกรรมพาธนามีด้วยภาการสันใดก็ขอเฮ้ได้ปันสมสละบุธิจุยังจุภาการไปใจนั่นจุงจะมีพุทธังโหมธรรมังโหมสังฆังล้อมันตรยาวินาสันติสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวะตวนตรโยสุขีตีคาโยโกภวะอภิวาตนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุอนุโมตามิ
ศรัทธาวันนี้การเทศน์ทำกันมาทีถ้าเป็นมวยมันก็ฮ้องว่ามวยคู่เอกวันนี้ได้ปริปุนังแล้วป้องบอกศรัทธาเฮาพักไปกินข้าวกินน้ำเนอะพักไปกินข้าวกินน้ำสัก5 นาที10 นาทีต่อไปจะได้เจริญพรทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองแก้วได้เข้ามาทางในพระวิหารการเทศน์ต่อไปจะเป็นการเทศน์สักกบัน43พระกาถาเทศนาโดยท่านอาจารย์พระปลัดพระจตะเขมาพินันโดวัดพุทธิราชบ้านป้อนลูกศิษย์หลวงปู่ครูบาหม่อนเจ้าดวงดีหรือว่าท่านจิมได้ขึ้นเทศน์กันสักกบันต่อจากกันนี้ในนั้นพ่อหมอกศรัทธาเฮาโอดใจรอฟังแหมสัก10 นาทีพักกินข้าวน้ำข้าวแรงกันก่อนพ่อหมอกศรัทธาเฮารู้อยู่ต่างบ้านแมลงนี่ยังกินกันฮะกินข้าวน้ำข้าวแรงกับอย่างกันฮะกินข้าวน้ำข้าวแรงกับอย่างกันจ้าแมลงนี้กินข้าวน้ำข้าวแรงกันแล้วก็จะไปฟังบิดขึ้นวิทยุหนีเนอะก็ฟังกันก่อนฟังเทศมหาญาติคือครบ13กันวันนี้ครบ13กันเบิ้ลบอกว่าอานิสงส์นั้นถ้าเฮาเกิดมาหรือว่าเฮาตายไปก็ดีเฮาก็ได้พบกับพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ประกอบไปด้วยสติปัญญาเพราะฉะนั้นการฟังธรรมเทศมหาญาติ13กันเนี่ยบอกศรัทธามาเจ้ของน้อยๆที่จะมานั่งเอาสังขารดอกเก่ามานั่งในวิหารว่าแสนทรายวันค่ำบอกมาจะตั้งแต่ตะวามาแล้วตะวานี่ก็มาไล่เก้ามาไล่ฝายนี่สงเวทสันตละกาถาปันแล้วก็เตี้ยงคืนบอกหมอกซาตะวานี่วันนี้ก็เหมือนกันมาถึงกันวันที่9กำลังจะเข้ากันที่10กันสักกบันพ่อหมอกศรัทธากันสักกบันนี้เพื่อนบอกว่าหลังจากที่ได้นางมัทีเนี่ยได้บริจาคกันหาจารีให้เป็นตาแล้วทั้งสองกษัตริย์ก็มีความยินดีในการปั้มเป่งในการฮื้อตาลในครั้งนี้เมื่อพระอินทร์เก่งว่าจะมีไขมาขอพระนางมาซีแหมก็จึงจะก่อให้เกิดอุปสรรคในการปั้มเป่งบารมีของพระเวสสันดรน่ะพระเวสสันดรตั้งแต่เฮาฟังมาแต่เจ้าเนี่ยพ่อหมอกศรัทธาพระเวสสันดรไผมาขออย่างฮื้อหมดยกฮื้อหมดแม้แต่ว่าจ้างเกิดมาพร้อมกันเป็นคู่บารมีเนี่ยพระเวสสันดรก็ยังตานได้จนถึงพระเจ้ากรุงสนใจเนี่ยถูกได้ขับไล่ในประเทศออกจากเมืองเพราะอย่างพระเจ้าบ้านเจ้าเมืองบ่พอใจที่ว่าพระเวสสันดรฮื้อตานจ้างกู้บารมีเนี่ยความยิ่งใหญ่ของการตั้งธรรมหลวงเนื่อได้รู้ลึกซึ้งของพระพุทธเจ้าเนี่ยป้องหมอกศรัทธาเป็นความยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าในการบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยมาใจธรรมดาเหมือนเขามานั่งฟังเทศเนี่ยโอ้เกิดความซาบซึ้งบางคนนั่งฟังแล้วตั้งแต่เจ้าเนี่ยน้ำตาไหลเนี่ยพระเวสสันดรเนี่ยสักกะแปลว่า10สักกบันเนี่ยภายหลังพระอินทร์ได้รู้แล้วทราบแล้วก็เลยถวายนางมาคีให้อยู่หับใจต่อพระเวสสันดรก็เลยขอพร8ข้อจากพระอินทร์แหมสักกบันพระเวสสันดรจึงทูลขอพร8ประการจากพระอินทร์แหมขอข้อ1ขอให้พระเจ้ากรุงสนใจเนี่ยผู้เป็นพ่อของพระเวสสันดรเนี่ยมีความยินดียกโทษให้พระเวสสันดรปิกเข้าสู่เมืองและขอให้นางมัทีเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจเพราะนั้นอันนี้ล่ะเป็นการบำเพ็ญบารมีของพระเวสสันดรตอนนี้ขออนุโมทนากับคณะชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองแก้วนำโดยพ่อกำนันสุทัศน์
ยาลังชัยที่มาพ่อกำนันสุทัศน์ชัยที่มาพร้อมด้วยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านได้มากันวันนี้ที่ได้ยินมาเดียวเองนะออกวิทยุไปเชียงรายไปพะเยาพุ่นเนาะถ่ายทอดสดเสียงไปเพราะฉะนั้นขออนุโมทนามาณโอกาสนี้ตัวเพราะฉะนั้นหมอกศรัทธาที่ได้ยินแล้วก็ดีพร้อมกันนี้ขออนุโมทนากับโครงการโครงการที่ปอกมาออกศรัทธาเราให้หอมกันมาแม่คำแปงแก่นสารโครงทานแม่แรงนี้ขออนุโมทนาโครงการแม่คำแปงแก่นสารเข้ากำหนึ่งแม่แสงจันทร์พร้อมด้วยครอบครัวแกงเขียวหวานแม่ยุพินเดือนแก้วพร้อมด้วยบูธพร้อมด้วยน้องเต้ยพร้อมด้วยญาติพี่น้องแกงบะฟักมนเนี่ยนั่นมาเจ้าแต่นั้นในรอบค่ำนี้ก็ยังมีขนมถังทองเจ้าภาพอาตมาสวดทุเจ้าบุญเนตรหรือทุเจ้าวัดสันทรายพร้อมกับแม่แสงจันทร์แม่ยุพินเป็นเจ้าภาพขนมถังทอง3 กิโลเลี้ยงมาตั้งเมื่อแต่เจ้า3 กิโลนี่กิโล100กิโลละปัน3 กิโล3 ปันเพื่อนใจดีลดเหลือ2,500ห่วมบุญโดย500อันนี้ก็เป็นอนุโมทนาบุญกับเปิ้นตัวตอนบ่ายก็มีไอศกรีมตอนบ่ายลืมประชาสัมพันธ์ไปขออนุโมทนากับไอติมน้ำหวานไอแก่นปีพัดพร้อมด้วยญาติพี่น้องอันนี้ก็ขออนุโมทนาพร้อมกับโรงทานแม่แรงนี้ขออนุโมทนากับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอหางดงเอาโรงทานมีพัดมาพร้อมกันนั้นขออนุโมทนากับกลุ่มสตรีแม่บ้านหมู่5บ้านร้องแยงได้นำแกงอ้อมมาเลี้ยงในค่ำวันนี้พร้อมกับนั้นรอบดึกยังมีเจ้าภาพน้ำเต้าหู้ผู้ช่วยอานนท์พันธวงศ์พร้อมกับด้วยโยมไพวันโยมนัชวันศรีวิไลพร้อมครอบครัวอันนี้ห้าเป็นเจ้าภาพน้ำเต้าหู้แฮมเมาล้านมาเลยหมอกศรัทธาต้องยังผู้ช่วยอานนท์กับโยมไพวันโยมนาชวันก็เป็นเจ้าภาพน้ำเต้าหู้เมามาแปลงกันสดๆหมอกศรัทธาปลาท่องโกก็มาทอดสดๆเพราะนั้นอยู่เชียงรายนี่มาบัดได้ก็บอกเป็นอย่างอยู่เชียงรายอยู่พะเยาอยู่ลำปางได้ยินฟังผ่านคลื่นวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝ่ายหินในความเมตตาของผู้อำนวยการผอ.สถานีวิทยุท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์ให้เมตตาได้นำรถถ่ายทอดสัญญาณทั้งภาพทั้งเสียงป้องมอศรัทธาสามารถที่รับชมได้ทางเฟซบุ๊กไลฟ์สดของวัดฝ่ายหินพิมพ์เข้าไปว่าวัดฝ่ายหินเชียงใหม่หรือว่าพิมพ์เข้าไปผ่าน YouTube คำว่าฝ่ายหินกยปะกยหันการตั้งธรรมหลวงเตชมหาจารย์ในครั้งนี้เพราะนั้นต้องขออนุโมทนาขอบคุณทางท่านผอ.สถานีวิทยุที่ได้มีความเมตตาต่อวัดสันทรายก็แม่เจ้าก็มีการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานี FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ของวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพตัวเพราะนั้นในความเมตตาของผอ.สถานีวิทยุทั้ง2แห่งวัดสันทรายพร้อมกับคณะกรรมการก็ขออนุโมทนาขอบคุณมาณที่นี้ตัวที่ถ่ายทอดทั้งภาพทั้งเสียงให้ป้องหมอกศรัทธาได้ฟังได้ยินได้ฟังก็เป็นบุญหูได้ดูได้พอทาง YouTube ทาง Facebook ไลฟ์ก็เป็นบุญตาเนี่ยเป็นถึงว่าบุญเกิดขึ้นตลอดเวลาถ้าเฮาฮู้จักเอาป้องหมอกศรัทธาอนุโมทนาโฮงทานก็ยังบ่จบอนุโมทนาโฮงทานน้ำเต้าหู้กลุ่มสตรีโฮงทานน้ำเต้าหู้นี่ของผู้ช่วยอานนท์พันธวงศ์กับโยมโรดโยมเกตเอามาเหมามาเอาคืนนี้ถึงในถึงกันบัดดี1บัดย่างไอ้หรอขออนุโมทนาครับโฮงทานขนมเส้นน้ำเงี้ยวขนมเส้นเป็นภาษาไทยเพราะภาษาเมืองกำเมืองเขาเนี่ยขนมเส้นเนาะเป็นเส้นเป็นสายคนไทยเพิ่งว่าไทยกลางว่าขนมจีนดอกลูกเมืองจีนบุนามานะภ
ฝ่ายประปดน้ำเงี้ยวนะไม่ใช่บ้านเฮาสักทีอ่ะฟังจื่อนะของกลุ่มสตรีแม่บ้านหมู่เก้าพร้อมกับขนมไทยกลุ่มสตรีแม่บ้านหมู่ที่3อันนี้ขออนุโมทนา ต่อไปอาจจะเป็นการฟังพระธรรมเทศนากันสักกบันจะได้ให้ท่านอาจารย์ได้อาราธนาธรรมกันสักกบันเป็นลำดับต่อไปมัดเทียมปาปาปริปุณณาสุเสียงบ่เสร็จบัดนี้ก็มาเธอ กบานาการวิเศษปางเมื่อเต้าเตดหนออินตาก็มากาก็เป็นนาเป็นพาได้เข้ามาขอเอานางนงคานมาทีหนุ่มเนากับพญาเวสันตาลาเต้าแก่พไปแต่ก็แม่เอาแนมต้นกันที่แม่โหและหล่อองค์มือหนอจิมพาอินตาทิลาดาตาก็ได้คืนนางนอนเนาเพื่อแก่ตันตาเวสาโดนบัดนี้ก็แม่ขออาราธนานิมนต์ลูกศิษย์พระผู้ทอนตนผ่านเผาคืนนั่งธรรมาแก้วแล้วเตสนาอันธรรมไปสัก2 3 4 5บังอีกในก้อยอัญญาปวดตั้งนะโม
ไปสาธุสาธุธรรมังอนุกรรมปิมังปัจจังอาราธนังกะโลมาอะหังวัตตะเมโภคะ ขอไว้โกปฏิษอะไรสิ่งสามโออาเธอแล้วดังประสงค์ขอสัทธาหยุดยืนเจยบานบัดนี้บัดธรรมเทศนาก็ได้มาถึงกันสักกะบันนี้อันท่านเก่าจีเป็นธรรมยตาปีผลเกิดปีละกาหรือว่าปีเล่าและนาบางเมื่อนอพาเทวายได้สละโลกทายเป็นตานไปโดยบ่มีใจอะไรปองบัดนั้นพญาสหัสเนตพญาอินาโตเป็นใหญ่แก่สวรรค์บนก็มีหละไทยกูว่าพระเวสสันดรอย่าเฮินนางเมียนาฏวทีนางเป็นตาเต้าเจงแสลงเนรมิตเป็ดจากเมืองบนนะเป็นพระมาโตมาตมเต้ามาขอเต้าก็สละจากข้าเป็นตานไป
เพื่อหวังเอาโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าสัพพัญโยตัญญันไปแน่แล้วปัญญาเจ้าฟ้าก็ถวายคืนนางแล้วก็ปั่นปอนใจก็ทานมี43คาถาขอพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลายยิ่งใจละใหญ่น้อยน้อยแปลงใจนิ่มเรียบร้อยก้อยฟังธรรมกันสักกะบันทวน10และนายดังตนอาตมามอนนั้นน้อยเจ้าแต่สนาธรรมก่อนวัดนี้แหละนะ10 นิ้วขอกับเคารพบูชาคุณพระแก้วเจ้า3ประการพระพุทธรูปปิมปาสารูปเจ้าอันทปนาตั้งในห่วงแก้วอารามพัทสีมาวัดสันทรายที่นี่ถวายความเคารพท่านพระอาจารย์บุญญเนตรพร้อมกับทั้งครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์สามเณรเจ้าเจริญพรอีกบ่อยแม่คณะสัทธาตายกตายิกาวันนี้อาตมาภาพนั้นได้รับอาราธนานิมนต์จากพระอาจารย์บุญญเนตรมาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนากันสักบันในการตั้งธรรมมหาญาติเวสสันดรจาดกกันสักบันนี้ต่อจากธรรมกันมัสีซึ่งกันมัสีนั้นเป็นกันที่9กันสักบันเป็นกันทวน10เพราะในกฎหมายเอาบาทคาถามี43พระคาถาโพบางอาจารย์เจ้าก็ได้ทำกันสักบันเป็นธรรมเจ้าตาโคนเปื้องเล้าหรือว่าปีละกาปีไก่สำหรับธรรมเทศนากันสักบันนี้เป็นธรรมที่ขสั้นล้ำไปบรรยาวล้ำไปวันนี้เพื่อเป็นการเสียกาลเวลาจึงได้นำเอาธรรมฉบับจริยาหมกม่วนจะได้ว่าท้าวสหัสเนตรปันตาหรือพญาอินทร์อันอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าพ่อแม่ศรัทธาท่านทั้งหลายเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรลงมาจากสวรรค์ชั้นฟ้าหันพระเวสสันดรตั้งใจปรารถนาหวังเอาไปเป็นพระโพธิญาณคือพระพุทธเจ้าในชาติหน้ามีอย่างกสละจาคะเป็นตาลแม้กระทั่งกันหาจารีลูกเต้าอันเป็นเกี้ยวแก่นตาพญาอินตาธิราชก็โกขนาดว่าพญาอินว่าท้าวพระเวสสันดรนี้จะสละเอานางมัทธีหรือว่าเมียของท่านสละจาคะเป็นตาลต้องมีแน่คนมาขอบวันนี้ก็วันหน้าบัดจ้าหรือเร็วเมื่อมาขอพระเวสสันดรเตี้ยงจากเฮือนางมัทธีท้าวสหัสเนตรปันตาหรือพญาอินตาเอนโดพระเวสสันดรบอกว่าเฮือพระนางมัทธีเป็นตาลไปแล้วจะไม่มีใครปฏิบัติวัดโห1เข้าเป่าไฟหาลูกไม้หัวมันปฏิบัติสามิกาพระองค์กิ่งเนรมิตรแสลงเพศยากสวรรค์ชั้นฟ้าลงแหล่งล่าเมืองคนเป็นพราหมณ์เข้ามาข่มเต้ามาขอพระนางมัทธีกับพระเวสสันดร
พระเวสสันดรก็ฮือแต่บ่ฮือแต่แล้วเมื่อความสุดท้ายเมื่อสละจากขะหยาดน้ำลงเหนือมือปุพามมันเป็นพระอินทร์แปลงกายมาแล้ว พระอินทร์เมื่อผลสุดท้ายการฮือตานั่นบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วพระองค์จึงคืนนางแก้วบัดทีให้พระเวสสันดรอย่างเก่าพร้อมกับปั่นปอนใจให้8 ข้อด้วยกันเพราะนั้นธรรมนี้เป็นธรรมที่อุดมไปด้วยพรตึง8 ข้อด้วยกันในปล่อยแม่ศรัทธาที่ตั้งใจฟังให้ได้พร8 ประการด้วยกันเพราะนั้นต่อไปนี้พระสงฆ์ของเจ้าองค์เทศเพื่อเป็นการเสียเวลาจะได้แสดงธรรมกันสักบันอันเป็นธรรมมหาจารย์เวสสันดรกันที่10ประดับประดาด้วย43 พระคาถาเป็นธรรมจัตตาคนเพิ่งเล่าหรือว่าปีไก่ณโอกาสต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวัมเมเอวันเตสุอัญญามันยังสัมโมทนิยังกันทังกันเทนะเตโสลำดำธรรมเตสนามาโลดกันสังกัมบันทวนซื้อแผ่นกฎหมายลำเลิศกันปันเสดตันบารมีแต่สู้เท่าวิ่งสู้ขันติเยสู้ในเมื่อกันสันเจ้าละสีทั้ง2 องค์ปงเจียนจานสารตุกันจมจุนตันกันไปแม่ดังอันในกาลและนั้นพัญญาอินตนวิเศษจริงรู้เห็นหอละไทยก็กันนิ่งในใจอันยังเวสันตันโลรัญจาวันในตะวันเนโสตาวผู้มีใจบานสันโดษสั่งสมบันคือพระผู้บันเวสันตละลาเธอ2 น้อยนาฏปุมานแก้พรหมนาจันโดยง่ายเหินลูกน้อยใหญ่เป็นตันแผ่นดินดานไว้วันลองสันอันถึงพรมอีฐานนี้ในการลามบัดนี้ก็จะมีใจโผล่นึ่งมีเจือญาติอันถอยจ้าเข้าสู่ป่าเวสสันดรก็เอานางบางอ้อนมาทียังยอดดันฟ้าลำมีอันเต้าเจ้าขิงเอาแล้วกูก็บอกนางแก้วลาดนงการเป็นสถานแก่ใจผู้ใดโผนึ่งแล้วจังคืนนางแก้วมาทีงูแก้มผ่านล้านเสดังเก่าเงียคืนเล่าโศสะวันกวนจะแลก็มีบัดนั้นแหละนามเจ้าพญาอินตารำเปิงสันนี้แล้วจริงลงโศกแก้วดงลำติสะอารามพามบาทยามวาดลันสัมเมสุริยะรังสีเหลืองรอดบงกดยอดยุคันทอนตามาทังปากกาเส้นตอนยามลอยทีคนนั้นลุ่งสายฟ้าปุ้งคนมาสู่เลียาผายพันคนเหลืองเลือปืนสะกอนพญาอินตนวิเศษก็มันละมิดเป็นพรามสู่สาลังหำเจ้าฟ้าโยสองแน่ป้นหันแก่น2 จอมทำแก่นไทยเจ้ามาไก่บ้านถมยำกันอื่นสังกำพำยนโยนแล้ว2 แน่พระนอกแก้วทั้ง 2
จะป้องขอเอานางงามเปื้อนป้องก็บอกเหมือนแห่งห้องปู่จูยกคำเจ้าก็เอากำงำมาเก่าทำข่าวเต้าถ้าหลงทำมาหาบาพิษเหยตีไวทำข่าวถอยละสีสันสดีบ่มีขาดตกไม่มาทันหาบ่ได้ก็ยังมีแก่นเต่าไทยจะลือเจ้ายังเลี้ยงตนตัวโดยหาลูกไม้หัวมันได้พอฉันเลยหรือว่ายุงหินบินควักไปยังบ่มาต้มไตตัวตนงูสิงสนในป่าใหญ่น้อยล่าบนเวียนในป่าอันอาเกียนเต็มไปโดยเนื้อขันนองของปางแห่งจังล่าเสื่อมมีราชันสี่โคตรเสือคงโหดบกตำโตดแก่เจ้าอันอยู่เฝ้าพาวันนานเอวังบุตเตในมือพญาอินตาสักกับพรำว่าดังนั้นมหาสันเจ้าจริงจานดูแลผู้พำเฮามาอยู่ป่างอารามสุขยิ่งตึงบอกก่อนขิงโลกหาเราก็หาเลี้ยงชีวิตในป่าอันสะแหวงหามูลพาลามีมากหัวมันหัวจ้าก็พอชานสักตัวอันน้อยกูเหลือพินยุงจากแคบแมงป่องมาก็มีฉันน้อยมันตึงบ่มาตอมตนงูสิงสนในป่าแห่งจางละดงหลีตั้งเสือมีเนื้อกาเขาตึงบ่มาละเบียนขวีก็โดยไม่ตีก็เกลือหมูนกเนื้อถึงบ่เบียนเฮาปุกพำเฮยมาอ่านสัจเจ้าจีว่ากถาวาสตุโนมาเสวสัตถังดังนี้ดูแลตันความเฮยเฮามาอยู่ป่าได้7 เดือนนี้เสียเดือนมาอยู่ป่าตรงอันนี้หลายกว่าจุอานแต่ว่านี้เฮาได้หันปุกพำโผนึ่งแล้ววันนี้สมังหันแขกแก้วทวนสองซอยใหญ่ยองเพิดแผ่วงามเงื่อนแก้วปิ่มปางหัตถาเธอไม่เต้างามใหม่เหมือนข้าตุ่มควายสุกเหลืองดังเสือเหลืองพังพ้อยดันเอาห่มหอยดูงามเต็นตุกกานีปิญาลามีมาหาสันเจ้าต้นก็เอาลูกไม้ตั้งลายมายังย้ายส่องนาอินตาเจ้าฝ่าสังกับความจากำงำที่ถอยก้าวจะจ่อยเจิญกินพระเมดุราตันพำตันจงกินตามเปิงใจอย่าเลือกกินตั้งเปลือกมาก็เป็นยาน้ำอันนี้นาใสเย็นจิ้วจิ้วอันนางมาทีไปติ้วแต่ตาน้ำมามหาสัจเจ้าจึงเจียนจะปกพำเต้านั้นแล้วเต้าตนแก้วจึงทำเหตุอันมาดูแลปกพำเอ่ยต้นอาศัยอันใดเป็นเหตุแสงเดินเตะกระเตียวมาถึงศาลาเล่าอยู่ตันเข้าสู่ดีงามเฮาขอทำต้นจงเก่าเฮลูกเขานิเตออัฏฐานสังโกเมื่อนั้นพญาอินอันแถลงตนมาจะขอนางงามนอนเนายอดสันธาเล่าโดยไปจริงจังจะใครข้าแต่เจ้าฤาษี
อุปมาเดเพียบไว้คือแม่น้ำใหญ่หาสายมือน้ำลายโจมเมื่อน้ำน้อยเมื่อไหลมาเกิดน้ำคงคาสางอาจยมุนาวตีฟองอาเจลวดีนองทุทังสลโพลังไหลลอมมาเคือจอมไหลกว่าจังดาวปางหิมแบบฟันเป็นสายตานตากวางตึงบางหังคนใส่ป่าไม้เพียบไว้เกิดสันทาเต้าไทยตนบนเล่งอันกลอันกว้างอย่าจกอังมังหาตุคานี่นะเข้ามาหยักไรดันป่าไม้ดงดอนโอ้เตียวจอนมาลอดเพื่อขอเอานางยอดมาทีผู้มีวัดดีบอดเศร้าไปเป็นกู้เฝ้าเจยจมขอเจ้าอุดมบุญใหญ่ตันนางไทยโสภาแก่คนอันนาถาถอยยาอันกลมหน้ามาขอแด่เตอเอวังบุตรแต่ในเมื่อนั้นปุพามมาขอนางงามดังอันจริงเก่าเป็นการทาตันตาเมนาวิกัมปามียังมังจายาเสพรามนาดังนี้ดูแลดันพามตันมาขอนางราชมาทีผู้ใดดีงามแง่โกก็จังนางผู้นั้นเป็นตันไปเข้าของอันใดมาก็มีน้อยแม่ก็บอนหลับเล็กหากจักอามยอมกะตำทำโจเมื่อมีใจเชื่อกองทำบัดนั้นมหาสันเจ้าก่าวเต้านั้นแล้วต้นเต้าเกี้ยวก็เปียเอาน้ำตนกันตีอันเต็มดีโดยกันโทษกะพระเวสสันดรก็มาหยาดน้ำตกเหนือปุพามไปแล้วก็เหินนางราชมาทีเป็นตันแกงกินสังกับพามวันนั้นแหละนาน้อยขันนายำนั้นอันสันจันเกิดกองแผ่นดินร้องชื่นชมตันก็มีสามาธินางมัททีสีวิโรธก็ตึงบักเกียดโกดทานางเต้ามีน้ำตาไหลอาบนาตึงบ่มีใจจ้าอาวรเต้าเล็งพอนาพระเวสสันดรตึงบ่ปากนางแก้วหาขนิ่งใจว่าพอกุนียังมามีหัวใจส่องแจ้งลำยิ่งก็มาหุ่มตานยิ่งกว่ามีตอนอันผ่านลำผลอันบันเสดแล้วจริงหูเมียแก้วเป็นตานอัฏฐาในกาลนั้นพระเวสสันดรจึงเจียนจ่าทรงโปมพำเท่าว่าอันนางมาทีเมียมึงมาก็เป็นตีหักยิ่งของเฮาโตว่าพัญญาสัมปัญโยตัญญาณเป็นพระพุทธเจ้าอันนำสาเข้าโสเนลปานบนสงสารลายยิ่งเฮาหักยิ่งกว่านางมาทีกว่า100 แสนตีหมื่นโกดเฮายอมยินดีตานนำไม่ตานอันเนจุงเป็นปนิสัยจังรอดพญาแก้วยอดสัมปัญโยบัดนั้นมหาสันเจ้าเก่าเท่านี้แล้วก็เฮือนนางแก้วจายาแก้พญา
อินตาสักกะพรำก็มีวันนั้นแหละนะเฮ้ยเมื่อนั้นพระโพมบันอินสารเล่นก่อนทอนผ่านเนตรเล่งแลแปลดูยังนาแก้วยอดฟ้ามาทีเพื่อหูว่านังใจเด้อโศกเศร้าแห่งเมียเก้าเทวีเมื่อนั้นนางมาทีจริงว่าเทวาขานแด่พระพันฟ้าป้องเล่งพอนาข้าสันได้จานางก็กล่าวกามองค์อาจจึงบอกเก่งคำอันจากไปตามปุพำเท่าเจ้าจริงว่าพระบพิษเฮยข้าแต่กาเจ้าตนผัวส่วนตัวข้ามาเตนี่นาแต่เมื่อยังน้อยเป็นสาวสมเปิงเป่าใหม่มาปันเสดนาสอปอข้ากบตันปองโหโลตีแจ้งจอดนอกกานาคอนปล่อยลูกหอนจมเป็ดไปลูกเหตุการณ์สาเนชื่อว่าอันผิดอันจอบดันเลวรอบเจิงใจจริงจังได้สิมปลายปีปลายถึงเท่าชื่อว่าการเป็นเบาเป็นสาวการเปิ้งเป่าเจิงจูก็ไปรู้สักอ่านหล่อนได้พรมพระจอมทำเจ้าฟ้าแต่เมื่อคางอายุ10 ปีไปประสมสายก็เป็นบ่าวพอถึงเท่าทรงดีบอดนี้จะคือข้าแก่คนใดรู้จังขายคือพายก็ตามใจพระบาทเจ้าน้องหน้าเจ้าก็จักไปตามพรำเหตุเจ้าเหิดดานเมียมิ่งเลิศลำยิ่งแสนตานอย่าประมันเต่านั้นโสดแม่นประโยชน์เข้าคองและจังป้องไข่คาเพื่อประโยชน์โดยเจนและตับปอดเลือนใส่ลอดหูตาต่างหันยังกาตกสิ่งทาหน่อยมิ่งถึงบอกกลัวผ่านเหนือหัวนั่งเก่าพระเป็นเจ้าย่อมจมใจอาทานสังโกส่วนอันพัญญาอินตามีพัญญาโลแล้วใจนอกแก้วสององเต้าก็ปรงไขเก่าเฮินโลกข่าวกองดีว่าข้าแด่พระลาเสเป็นเจ้าโยดตัวเต้า4 ปีข้าศึกมีหลายแหล่มีดาวแต่กาญาอันหนึ่งชื่อโลภะมีหลายหลากอันจักงามสมบัติหากเมืองสวรรค์อาคันสันตุอันหนึ่งก็เจอมัดเฉละธรรมกรรมท่านนี่มีเหลือแหล่จังหำสมบัติแก่เมืองคนเต้าพระจนมาแล้วด้วยซองนอกแก้วเป็นตาลแผ่นดินดันวันไหวสันนันกองขึ้นไปมาเทวดาสองหมู่นำไปสู่โมตนาพระอินตาเจ้าฟ้ายิ่งไหวนาเจียนจาข้าแด่เจ้าต้นปราสาเงาไทยพาตื้อไว้ทะลงธรรมอันวัฏนกรรมอันใดยากอันมหาราชกตรรมมันก็เป็นกรรมปฏิอันกตรรมยากนักหนาคนใจปาละถอยไรตึงบาอาจใดกะตำทำกรรมอันใดทำยากก็คือมือเมตตาภาวันแนอันมหาราชจะโพธิสันเจ้าปั๊มเป่งมาก็มีวันนั้นแหละนาบทนี้เจ้าอยู่ดงเล็ป่าไม้ปล่อยมาบ้านสัตว์ใดเป็นต้านส่องกุมารลูกแก้วตันแล้วตึงบักกินแหนงกับเมียแปลงหนุ่มเนาตันส่องเต้าศรัทธาย่อมเป็นการประเสริฐนำเจ้าเกิดเมืองสวรรค์
ข้าแด่มหาราชเจ้าข้าตึงปัจจัยพำเท่าสามานโตข้านี่เป็นพญาอิตาลงแหล่งลานอมาจูองค์นาเจียนจากัปมหาโพธิละเต่าสยองขึ้นอากาศกลางหาวอันโดเปล่างามแง่ลันสมัยก็มาแผ่ดูดีดังลาสามีอาทิตย์ดียามเจ้างามบ่เศร้าก็มีบัดนั้นแหละนะบัดนั้นอินทพรามนันก็สาธุการโมทนาบุญอันมหาสันเจ้าประสาทนางมาทีนุจนาถเป็นตานไปด้วยหัวใจหอละทายหวังเป็นพระพุทธเจ้าโพธิโลกนันโลกาตอนน้ำสันตามนโมคำพ้นส่วนแนลาปานก็มีวันนั้นแหละนาธรรมเทศนากันสักบันวันสิบมันเป็นธรรมชะตาคนเกิดปีเล่าละกาวานอันมีกถาบ่เศร้าได้43กถานาลาวก็ปลีบุญนังบัวละมวนเต้านี้ขอฝันปอนดีแก่พ่อแม่ศรัทธาหลวงหลายใหญ่น้อยตั้งอาจารย์ป้อนนานป้อนที่แป่งใจนิ่มเรียบร้อยตั้งใจนอฟังธรรมขอปนอยากขอและเวนกรรมเวนกรรมมาว่าเป็นข้อจูอัน13นำ15ขอถอยจากกาเลก็ที่บันบดีก็อย่าได้ลาวีถูกต้องขอศรัทธาพ่อแม่
เป็นน้องนี่สุขสามประการบอกว่าเป็นสุขเมืองพรและเมืองฟ้าสองแหล่งลามหาเนละปัญเจ้าก็เทวดาจุดโตนมากดลายหมายน้ำพ่อแม่ศรัทธายิ่งใจหนุ่มเท่าสอยไว้หน่อยสุวรรณปัตตาลาบคำนี้แล้วพอได้เป็นลมเป็นเงาติดตามตนชาตินี้และชาติหน้าได้ไปบูชาพระธาตุเจ้าจุฬามณีปนธรรมเทศนากันสักบันก็มีโดยประการอันอาตมามอนนาน้อยมอนนาน้อยได้แต่สนามณีก็มีแลเนติตังเขญะสังวรณาเวเตยังองเอธรรมเทศนากันว่าอาญาติเวสันดรกันสักกำบันโภกทวนสิบเมสี13วกถาก็บังกอมสมเลสาลาเย็นสาธุสาธุสาธุลำดับธรรมันเตสันนามาถึงเป็นจะได้พ่องปอกหมอกศรัทธาที่ฟังอยู่ทางบ้านกันจักกบันโดยท่านอาจารย์พระประหลัดพัชตะเขมาพินันโดวัดวุฒิราชบ้านฟ่อนศิษย์เอกครูบาหลวงปู่ครูบาหม่อนเจ้าดวงดียติโก104 ปีหลวงปู่ครูบาหม่อนได้เมตตามาเทศนาให้ปอกหมอกศรัทธาได้รับฟังกันมาจนถึงเวลานี้ก็ทุ่มกับ50 นาทีไม่นานลำดับต่อไปนี้อาจจะได้เจริญพรเรียนเชิญพ่อกำนันสุทัศน์ใจที่มาเป็นตัวแทนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านถ้าออกไปได้ก็ช่วยกันได้ประเคนขันเทศกันชักกระบันกันนี้ขอเจริญพรเนอะพ่อกำนันสุทัศน์ใจที่มาเป็นตัวแทนกำนันชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองแก้วอำเภอห่างดงจังหวัดเชียงใหม่เราเข้าประเคนกันเทศศรัทธาปอกหมอกศรัทธาพ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านก็เตรียมน้ำยาตัวเนอเตรียมน้ำยาตัวเอาปอนตัวกันกันชักกระบันผู้ที่เกิดปีละกาหรือว่าปีไก่คนเมืองเหนือเฮาฮ้องว่าปีเล่าปีเล่าเตรียมน้ำยาหมายตาลแล้วต่อไปเคยได้ท่านอาจารย์พระประหลัดพัชตะเขมาพินันโดได้
เมตตาปั่นปอนให้พี่น้องศรัทธาเป็นลำดับต่อไป ยะถาวาลิวหาปุราปาลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาดีและอาจจะในวันนี้ก็หากว่าเป็นวันดีพอออกแม่ออกคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกภายในไม่มีท่านเจ้าพระธิการสุปานเจ้าอาวาสวัดสันทรายตตินีพร้อมโดยพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าสามเณรจุตนจุองค์หนภายนอกไม่มีพอออกแม่ออกคณะศรัทธาสารดิบานตันเข้าจุหนุ่มเท่าใจยิงและสำนักของเจ้าหนานขุนคำนายสันติพงษ์พวงคำตื้อพร้อมด้วยญาติกาพี่น้องคณะชมรมกำนันนัดผู้ใจบ้านในตำบลหนองแก้วตะตินนี้ยุปูจุคนอีป่ออีแม่ศรัทธายิงใจหนุ่มเท่าได้พร้อมใจกันตกแต่งมายังบุพาลจาดวงดอกเอาดอกไม้ปูจากันเตศกันทำกันซักกะบันนั้นเป็นธรรมจตาคนเกิดปีละกาปีเล่าบัดนี้พระสงฆ์องค์เจ้าอาตมาภาพก็ได้มีธรรมเมตตาปฏิกหะรับเอาแล้วแม่นว่ากรรมกรรมภาตนาของพ่อแม่ศรัทธามีด้วยประการสะใดสมิจจันตุจงได้ปันอุดมสมสิริบุตริจุนอย่างจุภการแม้นว่าพระบุญกินบุญทานอย่างนี้ที่ได้กระทำฝังเพ่งจักได้อุติสนาบุญไปหลอดไปถึงเทวบุตรวดารักษาความเกี้ยวพัทสีมาวัดสันทรายที่นี้เชื่อวัดเชื่อว่าแม่นางธรณีเจ้าตีเจ้าดินสลีโกตะอมาตนจำบุญจำบาปตนจำน้ำหยาดหมายตานเทวบุตรเวบดารักษากัญญาตนตัวศรัทธาสาธุจนาญาติโยมทั้งหลายได้จักได้แผ่บุญตานี้ไปถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรพ่อเกิดแม่เกิดปิตามันตาอีป่ออีแม่ทั้งวงศาญาติกาพี่น้องพ่ออุ้ยแม่มอนคัตติญะขบุญที่ได้มรณาดับจิตตายไปสู่ปรโลกไปหน้าก็ของเขาเจ้าตั้นทั้งหลายได้โมทนาสาธุการบุญกินบุญตาในกะละบัดนี้ตั้งแต่นี้ไปหน้าขอละธนาเอาคุณพระแก้วรัตนะสามประการมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าตลอดศีลธรรมกรรมฐานพ่อแม่ครูบาอาจารย์จุตนจุองค์เตพรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ปฏิบาลปกปักรักษาสมณศรัทธามูลศรัทธาที่ปากันมาสดับรับฟังพระธรรมเทศนานี้ได้ปาการปราศจากยังสัพพะเคราะห์สัพพะภัยสัพพะจังไรสัพพะอุบาทสัพพะพญาโลกาข้อผีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อเจ็บข้อไหม้ข้อไข้ข้อหนาวข้อทางใต้จะได้มาเจือข้อทางเหนือจะได้มาปอกข้อทางวันออกจะได้มาปกข้อทางวันตกจะได้มาใกล้ทางดีไปขอศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมีโชคมีลาภประกอบไปโดยอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามจะตาปีจะตาเดือนจะตาวันจะตายามอยู่ได้มีใจไปก็มีโชคมีลาภมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงหิมากาขึ้นได้กินได้ทานกำจูวพุทธศาสนาแห่งองค์พระตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจุ่มจักมีตั้งแต่ดีหลีสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพโลโภวินาสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติกายุโภภวะอาภิวาตานสีลิสานิจังบุทาปจายิโนจตารโลธรรมาปทันติอายุวันโนสุขังพลังภวันตุสัพพมังกลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังกลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังกลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตสาธุสาธุสาธุอนุโมทาเมปฏิการแสดงพระธรรมเทศนากันสักกบันก็เป็นอันบัวละมวลเรียบร้อยไปแล้วก็ยังเหลือแฮมสามกันเนอะบอกมาออกสตายังเหลือมหาราชสักกติแล้วก็กันละกรแฮมสามกันครบสามกันแล้วฝนห้าแก้วก็จะตกละฝนห้าแก้วก็จะตกให้นั้นบอกหมอกศรัทธาเฮาขออนุโมทนากับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเนอะที่ได้
ปากันมาร่วมในกิจกรรมตั้งธรรมหลวงเตศมหาจาตุเวสสันดรจาดกวัดสันทรายตำบลหนองแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอแม่บ้านเนอะได้เข้ามาดูความเรียบร้อยทางในพระวิหารเนอะเป็นน้ำหยาดเป็นขวดเป็นแก้วได้เมตตาเข้ามาดูทางในกับเนอะบอกศรัทธาฟังธรรมแล้วเป็นจะได้พ้องถึงถามบอกมาออกแต่ที่พ่อไอ้แม่เฮาตลอดเวลาว่าฟังธรรมแล้วเป็นจะได้พ้องฟังธรรมแล้วม่วนอกม่วนใจก่อนฟังธรรมแล้วเกิดความปิติใจก่อนได้ฟังครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าปากันมาใส่กาบปลายกาบเก้ามาเล่าธรรมเพื่อบอกศรัทธาฟังเป็นจะได้พ้องม่วนอกม่วนใจกินได้นอนหลับอยู่ในก็ยิ้มม่วนอกม่วนใจก่อนนี่ล่ะถ้าเขาเป็นนี่แสดงว่าบุญเข้ามาในหัวใจเขาเต็มเม็ดเต็มหน่วยบอกศรัทธาดังนั้นบอกศรัทธาที่อยู่ในวัดสันทรายตอนนี้ไผที่ยังไม่ได้กินข้าวแรงเนอะไผที่ยังไม่ได้กินข้าวแรงก็ไปที่โรงทานได้เนอะโรงทานก็มีหลายอย่างหลายอันขอเดี๋ยวก็เข้ามาเนอะคนที่เกิดปีต่อไปขอเคลียร์ทางในก่อนน้ำหยาดน้ำอย่างเดี๋ยวมันคว่ำมันอย่างมันเปียกมาเรื่องเนี่ยได้เจ็ดเหี่ยก่อนเป็นแก้วเป็นอย่างรับบอกศรัทธาที่มาจากต่างบ้านก็ดีต่างหมู่บ้านต่างอำเภอใครที่มาถึงแล้วจะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาซุ้มประตูมหาลาภมหาชัยมงคลมหาลาภของวัดสันทรายเจริญพรเรียนเชิญเนอะไปร่วมเป็นเจ้าภาพกระเบื้องได้แผ่นละ19 บาทหรือใครอยากได้ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณของวัดสันทรายรุ่นแรกสามารถที่ไปบูชาได้หรือใครจะบูชาปฏิปันดวงเพื่อเป็นการบูชาไฟในการมาฟังธรรมอานิสงส์ปางปฏิชุดอ่างกับชุดละ50 บาทบูชาไฟเพื่อเอาความสว่างไสวเข้าสู่ชีวิตของเฮาบอกศรัทธาบุญเฮาทำเฮาได้เฮาอนุโมเฮาได้เฮาอนุโมทนาสาธุการเฮาก็ได้ในบุญนั้นบุญกุศลอยู่ที่เฮาหมดยกมือ10 นิ้วสาธุสาธุสาธุเมื่อเฮาฟังธรรมจบก็ได้บุญกุศลเฮาสาธุสาธุเกิดความปิติขึ้นในอกในใจเฮาขนลุกขนพองสยองเก้าขนลุกขนพองสยองเก้าขนหัวลุกสู้ซ่าบอกซะนี่แหละเพิ่นฮ้องว่าปิติมันเกิดในจิตในใจของเฮาวันนี้เฮามาทำบุญมาฟังเทศอานิสงส์เวสสันดรจาดกหรือว่าตั้งธรรมหลวงม่วนอกม่วนใจม่วนอกม่วนใจในที่นี้มันได้หมายถึงว่าเฮานี่เกิดฟังแล้วเกิดความเพลิดเพลินกับใจม่วนอกม่วนใจฟังแล้วมันอิ่มอกอิ่มใจเหมือนกันมานั่งฟังธรรมบางเรื่องกันลืมกินข้าวเหมือนตู้เจ้าเฮาเหมือนกันเมากะการกะงานจนพอลืมกินข้าวน้ำเข้างายเข้าตอนเพราะนั้นก็อยู่เป็นกู้เป็นกิมบอกศรัทธาเฮาที่ห้ามฟังรายการต่างขึ้นสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝ่ายหินและ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ของวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพเนี่ยบอกศรัทธาเปิ้นถึงบอกว่าบุญนั้นเป็นที่พึ่งของเฮาบุญนั้นเป็นสิ่งที่เฮาจะต้องขวนขวายเพราะว่าบุญเท่าอันที่จะเป็นที่พึ่งของเฮาทั้งในภพนี้ภพหน้าเฮาเกิดมาในชาตินี้มีอวัยวะครบ32ประการก็ย้อนว่าบุญกุศลที่เฮาได้ทำมานั้นเนาะบอกศรัทธาถ้าเฮาบ่มีบุญเฮาก็บ่ได้มาเกิดถ้าเฮาบ่มีบุญอวัยวะก็บ่ครบ32ประการเพราะฉะนั้นเฮาเป็นบุญนักที่เฮาเกิดมาแล้วมีอวัยวะครบ32ประการ
มีหูมีตามีหน้ามีดังมีอวัยวะที่สมบูรณ์อันนี้เรียกว่าเฮาได้บุญเต็มเฮามีบุญเต็มที่เฮาเกิดมาในชาตินี้เฮาเกิดมาแล้วเฮาจะกินบุญเก่าก็บ่ได้บอกหมอสดาเพราะนั้นเฮาจะกินบุญเก่ามาเฮาก็ทั้งทำบุญใหม่เพิ่มเข้าไปเหมือนกันเฮามีทรัพย์อยู่แล้วแต่เฮามาหาทรัพย์เพิ่มทรัพย์นั้นใจไปกับหมดไปแต่เฮาหามาเพิ่มเนี่ยเฮาหามาด้วยความสุจริตธรรมหามาด้วยความถูกต้องถูกกฎหมายบ้านเมืองบ่ผิดศีลผิดธรรมบ่ผิดกฎหมายบ้านเมืองนี่แหละเพิ่นฮ้องว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่เกิดที่เฮาต้องแสวงหาเพื่อต่อทุนบุญกุศลที่อยู่ในตัวของเราบ่หมดศรัทธาบัดนี้การฟังพระธรรมเทศนาเนี่ยก็ผ่านไปแล้ว10กันด้วยกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้รับนั่นก็คือความอิ่มเอมใจที่เราได้มาฟังธรรมกันวันนี้เนี่ยถ้าเราบัดได้ขอบคุณผอ.สถานีวิทยุถึง2 สถานีนี่นะในความเมตตาของท่านเจ้าถ้าเราบัดได้รับความเมตตาจากผอ.เนี่ยปอกนอกศรัทธาที่พ่อแม่คนเฒ่าคนแก่ก็บ่สามารถที่จะรับฟังได้ก็บ่ฮู้ได้ซ้ำไปว่าเพิ่นมีการตั้งธรรมหลวงเดือน4เพ็งเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณผอ.สถานีวิทยุFM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินท่านพระครูสมุวิทย์สุวัฒน์นี่แหละความเมตตาเพิ่นฮ้องว่าอยู่ในพรหมวิหาร4ที่มีความเมตตาต่อกันเนี่ยอาจารย์ท่านแสดงเห็นบอกศรัทธารวมถึงท่านผู้อำนวยการหรือผอ.สถานีวิทยุพระธาตุดอยสุเทพ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยบอกศรัทธาเนี่ยบอกศรัทธาต้องขอบคุณอนุโมทนากับบอกศรัทธาและก็ขอบคุณผอ.เขาขอบคุณมาแล้วผอ.สถานีวิทยุ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ของพระธาตุเจ้าดอยสุเทพท่านพระครูปลัดสุรเดชศิริสุวรรณโนพระครูบายังกวางเนี่ยเมตตาต่อเฮาเพื่อบอกศรัทธาเฮาได้หูได้หันได้ยินได้ฟังนักเทศน์ครูบาอาจารย์แต่ละตนแต่ละองค์ก็มีซุ้มเสียงทำนองเสียงการเดินธรรมมาเต้ากันเพราะนั้นเฮาจะต้องขอบคุณและอนุโมทนาท่านผอ.ทั้ง2 สถานีวิทยุที่ถ่ายทอดสดถึงเฮาเจ้าข้าได้หันณขณะนี้พร้อมกันนั้นต้องขอบคุณและอนุโมทนาท่านอาจารย์นนท์ท่านอาจารย์นนท์วัดสันทรายนี่นะเพื่อนได้โต๊ะแต่งสถานที่หมอสดาเนี่ยเขาต้องขอบคุณทุกฝ่ายโต๊ะแต่งสถานที่รวมกันนั้นขอบคุณไปถึงคณะกรรมการวัดสันทรายทุกคนทุกท่านขอบคุณไปถึงแม่บ้านขอบคุณไปถึงพี่น้องชาวบ้านวัดสันทรายรวมถึงพ่อออกศรัทธาทุกท่านที่มาร่วมฟังเทศน์มหาจารย์ในวันนี้นะหลายคนหลายท่านมันหนีไปไหนบอกศรัทธาใครฮื้อมาหันเต็มวิหารตั้งลุ่มก็เต็มหมดโรงทานมีเต้าใดบ่เสี่ยงบ่ซ้ำมีตึงเจ้าตึงบ่ายตึงแรงเฮาก็สรรหาขอโรงทานมาไปพอโรงทานอันใดก็บ่เคินบ่เหลือหมดลึงคนก็เต็มพระวิหารเนี่ยมาแจ้ว่าเอานะพอการถ่ายทอดสดท่านเถอะบอกศรัทธาคนนักคนหลายนักแต่ในเต็นท์ก็ยังมาห่างเนี่ยเพราะทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนั่นก็คือมาเอาบุญคือบุญคือความสุขที่เกิดขึ้นทางใจหมอศรัทธาที่รับฟังรายการตั้งสถานีวิทยุทั้ง2 สถานีทั้งของวัดฝ่ายหินและของวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพเนี่ยเขาฟังแล้วเขาเกิดความปิติอิ่มเอมใจแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าท่านจะเน้นเลยท่านก็บ่ยอมบ่ย่อท้อในการที่จะเผยแพร่ธรรมเหมือนอาตมาสวดทุเจ้าวัดสันทรายหรือเจ้ามุเนตเนี่ยอยู่เนี่ยวันค่ำบอกหมอสาบางคนก็บอกโง่ว่าจะกล้าละ
อู้อยู่ห้านน่ะตัวเจ้านี่ เอาโหว่าจะเป็นอย่างใดบางคนก็อู้แล้วม่วนดีบางคนก็อู้แล้วมันบ่ไข่ม่วนเท่าใดอันนี้ก็เฮากันแล้วแต่จริตนิสัยของไผของมันออกไม่ออกศรัทธาเหมือนที่บอกไปนั่นแหละพอลดพระธรรมเนี่ยมันจะเข้าไปในจิตใจของเฮามันต้องเลือกเอาธรรมะบทใดข้อใดครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าองค์ใดท่านมีธรรมะของท่านเอาออกมาจากหัวจิตหัวใจของท่านเอามาฮื้อบอกหมอกศรัทธาเฮาได้รู้ได้หันได้ยินได้ฟังธรรมะนั้นท่านได้มาจากจิตจากใจของท่านจากการประพฤติปฏิบัติศีลธรรมกรรมฐานของท่านเนี่ยนั่งสมาธิภาวนาท่านก็เอาธรรมะคำสั่งสอนเหล่านี้เนี่ยมาสอนปอกมาออกศรัทธาเนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลนะถึงเฮาได้มาปะกันเหมือนกับว่าสันทรายจัดงานในวันนี้ปอกมาออกศรัทธาโอ้บอกมาออกศรัทธาพี่น้องชาวบ้านหลายบ้านหลายที่หลายทางปากันมาฟังเทศน์มหาจารย์เมื่อเฮาเทศน์จบหมดแล้วนะที่บอกมาออกศรัทธาหันนะกองพักกองไม้ที่กองหน้าพระวิหารหน้าธรรมะนี่นะเขาจะแจกหมดเรื่องเนี่ยคืนนี้นะมือเหลือสักอย่างมันมีเท่าใดแจกหมดเรื่องแต่วันพูกนะฟังเนอะศรัทธาวันพูกเมื่อคืนนี้ได้กระลำไปแล้วนะได้บะเขือไปแล้วนะวันพูกนี่จะไปพัดมาส่งด้วยเจ้าเนอะกินอยู่บ้านพูดของติ๊บลูกของไผ่ของมันแบ่งกันไปได้ กันลำกับพัดกินอยู่บ้านบนเอามาแจกหมดเพราะว่าอย่างกันลำนะบอกมอสดาได้มา2 ลำรถเนี่ยความเมตตานะว่าสันซานได้ซื้อสักบาทกันลำ2 ลำรถต่างมาถ้าไผ่ขยากเมื่อคืนนี่ไผ่บะถอยนะได้อย่าพัดเพื่อกินเขาอย่าเป็นเจ้าภาพไข่ก็ได้พัดใส่ไข่ปอดโรมีเป็นหมูกี่เข่งมั้งในห้องขวาน่ะยังหมดต้องแจกคืนนี้คือหมดเนาะเอามาไว้ฮื้อตู้ก็มาได้เฮาเนี่ยกินมาจ้างหมอก็แจกสถานะเอาแจกกันไปกิน อันนี้แจกของติบปองหมอกสถาเฮาอู้กันไปนี่เฮาก็รอองค์เตศถ้าว่าท่านอาจารย์ทีทเนศจิระวัฒนเมธีวัดช่างเขียนกันสักกติถ้ามาถึงแล้วเมตตาเข้ามาในวิหารเลยเนอะท่านอาจารย์ทีทเนศก็จะได้ขึ้นเตศเลยเพราะว่าหลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอหางดงหลวงพ่อติดงานเดี๋ยวหลวงพ่อจะตุยมาเพราะนั้นก็เพื่อเป็นการเสียเวลาช่วงนี้ถ้าบ่มีหยังมูแห่ก่อนก็ได้งานในงานไปก่อนอันมันจะเงียบมันจะเหงาเฮาก็อู้ไปตัวเพื่อที่ว่าปองหมอกศรัทธาที่เปิ้นฟังทางสถานีวิทยุเข้าใจเรื่องกันติขออภัยปองหมอกศรัทธาเนี่ยที่อู้อยู่นี่นะเหมือนใจอย่างนะจัดไข่ยางอู้จัดไข่ยางอู้เดี๋ยววิทยุไม่จะดับเนี่ยแต่นะถ้าเขาบอกอู้ในวิทยุดับเดี๋ยวเพื่อนจะโจมมือผอพูดอย่างดับปิ้งแต่เจ้าโทรมาเปิ่นมาตัวบอกแบบวัดไปวิทยุสถานี96เนี่ยมาดับปิ้งว่าฟังอยู่ดีๆมาจบกันวิทยุดับไปเนี่ยเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นอย่างสัญญาณมันหมูมีคือมัดห้อยขึ้นสูงแถมน้อยคือมันเสาะหาสัญญาณคนเดียวมันเอาออกไม่ออกศรัทธางานที่ฟัง อยู่ณขณะนี้กันต่อไปเดี๋ยวเราจะรอนักเทศครูบาอาจารย์กันต่อไปนี่จะลัดถ้ากันสักกติมาจะคือกันสักกติขึ้นก่อนภัยที่มาป้องหมอกศรัทธาที่กำลังมายังไม่ได้ทำบุญเตี้ยก็เจริญพรเนอะได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกันเทศที่หน้าพระวิหารรวมถึงจะเป็นเจ้าภาพกับเบื้องก็ดีร่วมสร้างซุ้มประตูวัดสันทรายก็ดี
ก็เป็นมงคลกับตนกับตัวของเราเป็นมงคลได้บ่หมดนะประตูเนี่ยมีทั้งเข้าทั้งออกคนผ่านเข้าผ่านออกการเข้ามานั่นก็หมายถึงทำเมื่อเรามีเข้าของเงินทองทรัพย์สินสมบัติเงินทองเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆทางออกก็มีทางออกชีวิตของเราประสบปัญหาชีวิตเราทำบุญไปเรื่อยตามกำลังศรัทธาเราชีวิตของเขาก็มีทางออกอธิษฐานเอาทำบุญก็คืออธิษฐานทำทานก็คือปรารถนาอธิษฐานเอาขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้ข้าพเจ้ามีสติปัญญานี่คือการอธิษฐานทำทานคือปรารถนาเกิดมาจากหน้าของข้าพุทธเจ้าได้พบกับพระพุทธศาสนาเนี่ยอย่างต้องคือพบกับพระพุทธศาสนาเพราะเขายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่เขารู้ตัวเขาไว้นะแต่เมื่อเขาได้กิเลสความโกรธความโลภความหลงเขามีอยู่เนี่ยเขาก็ต้องวางแผนชีวิตของเขาพ่อหมอสถาเขาจะต้องรู้ตัวเขาบำเพ็ญมาถึงไหนเขาฮื้อทานอย่างเดียวก็ไม่ได้ไม่ต้องทำทั้งสามอย่างทานศีลภาวนาเพราะนั้นต้องภาวนาเป็นยอดมอนแห่งการที่เขาเห็นดับความทุกข์ทั้งหลายพระพุทธเจ้าบอกว่าความทุกข์นั้นเป็นเหตุทำให้เกิดความเศร้าหมองความทุกข์นั้นเป็นเหตุทำให้เกิดความเศร้าหมองอย่างไรเมื่อเขาทำอย่างไปกระจ่างแม้แต่ว่าเขาบ่มีฮิริและโอตปะนั้นน่ะจิตเขาก็เป็นความทุกข์เป็นความเสื่อมที่เกิดขึ้นกับตัวเขาที่เกิดขึ้นกับจิตเขาถึงคนอื่นบอกโง่แต่ตัวเขาก็ยังห้ามหูอยู่นะเพราะฉะนั้นก็มองศรัทธาเขาห้ามฟังอยู่ฟังกันวันค่ำจะไปฟังใกล้กันแต่เเมินเขาได้มาปะมาอู้กันว่าตู้เจ้าสันทายอู้นักอู้วันค่ำเอากำอู้ที่ไหนมาอู้เพราะนั้นเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดบอกศรัทธาเนี่ยเขาทำหน้าที่ของเขาบักก้าวกายหน้าที่กันงานนั้นก็จะสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีเพราะเขาแบ่งหน้าที่กันทำแล้วเนี่ยเหมือนคืนนี้ก็เหมือนกันเขาเต้ทำเสร็จเนี่ยวันพุธเนี่ยเขาต้องเคลียร์พื้นที่เก็บเต็นท์เก็บเก้าอี้โอ้สารพัดหลายอย่างหลายอันเพราะนั้นต้องช่วยกันการช่วยกันนี่ถ้าบอกเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับอีทแหมป้อมอสนาเพื่อนนึงบอกว่าเนี่ยการคนเดียวเนี่ยอีทเหมือนตายเนี่ยการคนหลายเนี่ยม่วนเหมือนเล่นเนี่ยการคนเดียวเนี่ยนึกอีทนิ่มตายเนี่ยการคนหลายเนี่ยกำเดียวกันแล้วละเหมือนเล่นบุบปับช่วยกันคนนั้นหน่อยคนนี้หน่อยกำเดียวกันแล้วเนี่ยเพื่อนนึงบอกว่ากรรมเก่าเนี่ยตึงหนีบ่พ้นปอกเมาสถาเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ที่เกิดมาแล้วบ่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงกรรมก็คือการใช้ชีวิตของเราไปได้กรรมโอ้นี่ขออนุโมทนาแม่ติ๊บกันทมาพร้อมลูกหลานบ้านต้นงิ้วแม่แก้วลูนบ้านต้นงิ้วอันนี้หอมแปลงซุ้มประตูขออนุโมทนากับแม่บุญกินบุญตานปกปังรักษาอยู่ดีมีสุขได้มาห่วมกินห่วมตานกันแหมเมินวัดสันทรายมีการมีงานกับมาห่วมแหมอนุโมทนาบาดเจ็บบาดไข้บาดป่วยร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรง100 ก็ยังเตียวได้ยี่อยู่ขออนุโมทนาบุญกุศลบอกหมอสถาพร้อมกันมาจะประกาศยอดมันก็มาได้เดี๋ยวเพื่อนจะว่าประกาศออกทางสถานีวิทยุมันเหมาะพร้อมมาแล้วก็เป็นดีละเนี่ยบุญกุศลปากเป็นทรัพย์วะเนี่ยปากเป็นทรัพย์งอกหมอสถาอู้หนึ่งเรื่องปากเขาจะอู้ให้คนจังก็ได้เขาจะอู้ให้คนฮักก็ได้เนี่ยป้อมอสนามันอยู่ที่กรรมอู้ของเขาจะอู้ไปในทางใดเนี่ยเป็นธรรมะมันอยู่รอบร่างกายของคนเฮาเนี่ยป้อมอสนาธรรมะไม่ได้อยู่ไกลไปจากร่างกายของเฮาเลยเพราะนั้นยกไอ้อย่างมาก็เป็นธรรมะได้หมดเนี่ยเหมือนกรรมอู้กรรมจาของเฮาเนี่ยเหมือนกับปากเนี่ยเพื่อนถึงบอกว่า
เงินที่อู้ไปเฮาอู้เปิ่นฮักก็ได้อู้เปิ่นจังก็ได้อู้จะได้ก็ได้มันอยู่ที่ตัวของเฮาเพราะฉะนั้นทุกอย่างคำว่ากรรมเนี่ยสรุปลงแล้วมันอยู่ที่การกระทำมันอยู่ที่ตัวของเฮามันอยู่ที่ตัวของเฮาบุญกุศลก็อยู่ที่ตัวของเฮาใครทำกรรมดีก็ได้ดีใครทำกรรมชั่วก็ได้ชั่วเหมือนหลักคำสอนพระโอวาทปาติโมกข์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าหลักของพระพุทธศาสนามันมีอย่างมี3อย่างเท่านั้นทำจิตให้ผ่องใสทำใจให้สบายเว้นจากทำจิตให้ผ่องใสเนาะทำจิตให้ผ่องใสและนี่แหละเป็นหลักหัวใจของดังพระพุทธศาสนาเพื่อนถึงบอกไว้หลักของพระพุทธศาสนาแล้วถ้าเฮาจิตเฮาดีใจเฮาดีวาจาเฮาก็ดีโดยบอกสถาถ้าร่างกายเนี่ยมันมาจากจิตใจร่างกายนี่เป็นส่วนประกอบของธาตุ4ดินน้ำลมไฟประกอบกันขึ้นมาบอกสถาดินน้ำลมไฟเป็นการประกอบขึ้นมามีหูมีตามีแข้งมีขาก็ประกอบขึ้นมาจากธาตุทั้ง4ธาตุ4นี้ได้แก่อย่างดินน้ำลมไฟนี่แหละถ้าร่างกายของเขาบ่มีดินน้ำลมไฟก็บ่สามารถที่มานั่งก็บอกสถาได้หรือบอกสถาก็บ่สามารถที่จะฟังตู้เจ้าได้ดินน้ำลมไฟนี่ประกอบกันขึ้นมาบอกสถาถ้าวันใดวันหนึ่งธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเนี่ยมันเสมอกันอย่างวันเนี้ยถ้าธาตุไฟมันอ่อนเขาก็หนาวบ่สามารถที่จะมาร่วมงานได้ถ้ามันหนาวเป็นเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะอย่างเพราะธาตุทั้ง4บ่เสมอกันเหมือนห่อน้ำเหมือนเปรียบง่ายๆร่างกายเขานี่แหละถ้าว่าธาตุทั้ง4นี่บ่เสมอกันเนี่ยก็เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยอย่างเขามีความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เพราะว่าธาตุ4ขันธ์5เนี่ยมันบ่เสมอกันมันบ่แน่นอนมันบ่เที่ยงเบิ่งบอกว่ามันเป็นของบ่เที่ยงสู้กฎพระไตรลักษณ์กฎพระไตรลักษณ์คืออย่างมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปได้บอกสดาเหมือนกับเส้นผมอยู่บนหัวเฮาเส้นผมเนี่ยอยู่บนหัวของเฮาบอกสดาเมื่อเฮายังหนุ่มยังน้อยมันก็ดำเงางามเนี่ยเส้นผมอยู่บนหัวเนี่ยแต่พอเฮามีอายุขึ้นมาแล้วผมเส้นดำเนี่ยกลับเป็นสีขาวแล้วเป็นยังไงเกิดการล่วงหล่นเนี่ยล่วงหล่นไปจากดำเป็นขาวจากขาวเป็นล่วงหล่นอย่างแต่เฮามองมาเห็นภัยในวัฏสงสารยังหลงว่าเป็นของสวยของงามก็ยังซื้อสีมาย้อมเนี่ยย้อมไปได้เดือนก็เก่ามันก็ขึ้นมาหาใหม่ขาวหามะอดมาได้ซื้อสีมาย้อมผมเนี่ยเป็นวัฏจักรไปอย่างนี้ทั้งที่มันเตือนเขาว่าสังขารร่างกายคนเฮานี้มันแก่แล้วเนอะเนี่ยดูเนี่ยผมงอกแล้วเนี่ยมันเตือนเฮาเนื้อหนังมังสังเมื่อเฮาหนุ่มเฮาน้อยมันก็ยังเต่งมันก็ยังตึงเฮามีอายุขึ้นมาแล้วเนื้อหนังมังสังที่ว่ามันเหี่ยวที่ว่ามันเต่งมันตึงมันก็ย่อนก็ยานลงไปตามอายุสังขารมอสนะเปรียบเหมือนเครื่องยนต์เครื่องจักรกลทำงานมอสนะไปเปรียบอย่างนั้นเปรียบเหมือนรถที่เฮาใจเปรียบเหมือนรถถีบเอาหันง่ายดิรถถีบเฮาใจไปเมื่อเฮาซื้อมาใหม่ๆนี่โซ่มันหาจับพอดีกับการปั่นนะโซ่มันพอดีหรือว่าใจไปโซ่มันก็ยานน่ะโซ่ยานแล้วเป็นไงปั่นไปปั่นมาเข้าโค้งหน่อยก็โซ่รุดละเนี่ยสังขารร่างกายของคนเฮาก็เหมือนกันใจไปกับย่อมมีการเสื่อมมีการชำรุดทรุดโทรมเนี่ยไปถึงความแก่เพราะนั้นเบิ่งถึงบอกว่าเฮาเนี่ยเกิดมาเนี่ยอยู่ในกฎของพระไตรลักษณ์เฮาทำวัดสวดมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์เพิ่นกับปาสวดถึงวันเพื่ออย่างเพื่อเฮารำนึกถึงความแก่ความเจ็บพยาธิมรณะความตายความพัดภาคจากของรักของห่วงสิ่งของเราสิ่งเหล่านี้นี่เป็นความทุกข์ทางนั้นมองสถา
การพลาดพลาดจากของฮักของห่วงก็ตุกย่าเฮือตุกใจการพลาดพลาดชราพยาธิมรณะชราเขามีความแก่เป็นธรรมดาไผก็บ่ล่วงพ้นไปได้แม้แต่ตู้เจ้าอู้อยู่นี่ก็บ่สามารถที่ล่วงพ้นไปได้ในความแก่ในความชราสังขารร่างกายวันเวลาหมุนไปหมุนไปเนี่ยหมุนไปหาความตายทั้งนั้นพ่อหมอสถาหมุนไปหาความเสื่อมของร่างกายพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยมีอยู่ในสังขารร่างกายเฮาตลอดเวลาเหมือนกันสังขารร่างกายนี่เป็นเรื้อรังของโลกวันนี้เฮาบ่ได้กินข้าวนะวันพุกนี่เป็นโรคกระเพาะละแสบต้องเจ็บต้องเนี่ยคืนนี้อากาศเย็นบ่ได้ใส่หมวกบ่ได้ห่มผ้าเป็นไข้เป็นหวัดขี้มูกขี้มูกไหลเนี่ยเกิดพยาธิพยาธิเกิดขึ้นมาในตัวของเราเพราะอย่างเพราะสังขารร่างกายของเรามันเป็นอย่างนี้ถ้าเราเข้าใจมันเมื่อแก่ไปได้ถึงที่แล้วก็เกิดความมรณะความมรณะคือความตายทุกคนบ่สามารถที่หลีกพ้นไปได้นี่เราอู้ถึงเรื่องสังขารร่างกายของเรามองมาย้อนเข้ามากับการทำบุญสูญตานก็มองสถาการทำบุญสูญตานของเราเนี่ยการกินการทานนี่มันมีไผที่สามารถทำได้เฮามีกำลังเขาก็ทำของเฮาไปเรื่อยๆตามกำลังศรัทธาเฮามีนักเขาก็ทำนักมีน้อยเขาก็ทำน้อยไปตามกำลังศรัทธาของเราเฮาบ่สามารถที่จะไปทำแข่งกันได้ถ้าเฮาทำแข่งกันก็เป็นกิเลสฮะหมอกิเลสฮะหมอเป็นกิเลสความอวดกันก็บ่ได้บุญฮะหมอเพราะนั้นเฮาต้องทำตามกำลังศรัทธาของเฮาป้องหมอศรัทธาเหมือนเฮามาร่วมฟังเทศน์มหาญาติวัดสันทรายเนี่ยเฮาทำตามกำลังศรัทธาเฮาได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยมาวันนี้เนี่ยบุญก็ได้ไส้ก็เต็มป้องออกศรัทธาโฮงทานก็มีกินน้ำก็มีดื่มไผก็ถึงสู้บ่ถอย13กันจะนั่งฟังจนครบหมดเนี่ยเพราะมันม่วนเข้ามาสู่กวางแก้วอารามแล้วมันเย็นอกเย็นใจเนี่ยเป็นผลบุญเป็นกุศลที่เกิดกับตัวเราเหมือนที่บอกไปนะว่าเปลี่ยนจากถ้าเราอยากมีทรัพย์อยากมีทรัพย์สินเงินทองนักเรียกว่าโภคทรัพย์ถ้าเราอยากมีโภคทรัพย์นักเราต้องสร้างอริยทรัพย์สร้างอริยทรัพย์ในจิตในใจของเรานั่นก็คือเราต้องทำบุญสูญทานเมื่อเราทำบุญแล้วเมื่อเราทำบุญกุศลนี่ก็จะส่งผลมาให้เราเป็นโภคทรัพย์เนี่ยมันย้อนกันไปย้อนกันมาบอกหมอสดาบุญกุศลนี่มันเป็นนี่ถ้าเราทำบุญกุศลนี่ก็ย้อนมาหาตัวของเราเพราะฉะนั้นการทำบุญนั้นการให้ทานนั้นเพิ่นถึงบอกว่าเป็นทานอันยิ่งใหญ่แต่ว่าทานนั้นเราต้องรู้จักให้เหมือนการหว่านกล้าลงในนาถ้าว่าผืนนามีความอุดมสมบูรณ์ผืนนาดีการหว่านกล้านั้นก็เกิดความเจริญงอกงามเข้ากล้าในนาก็งามแต่ถ้าเราได้นาบ่ดีเราไปหว่านกล้าเข้าในนาก็ออกปะล่อนพรแผ่นออกปุ้นก่อเพ่ก่อก็เกิดความงามเปรียบเหมือนกันการทำบุญเหมือนเราฟังทำตั้งทำหลวงเทศมหาญาติเนี่ยบุญนั้นที่ส่งมันใหญ่หลวงอย่างใดแม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยเขาเทศกันมาเป็น9กัน10กันเนี่ยเขาจะหันได้ว่าพระเวสสันดรเสวยพระเจ้าเป็นพระเวสสันดรตาลตึงลูกตาลตึงจ้างไผมาขอเมียกับตาลเมียแหมพระเวสสันดรท่านฮื้อทานแต่ถ้าว่าบ่มีไผมาห้ามไว้เนี่ยตาลมดมีอย่างไงยกตาลมดเพื่ออย่างเพื่อที่จะได้บำเพ็ญบารมีนั้นเพื่อถึงที่สุดเนี่ยการสร้างทานนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพราะนั้นป้อหมอสนาเราทำบุญกุศลเนี่ยก็หวังเอาบุญกับตัวกับตนของเราเอาไว้กับตนกับตัวของเราเพราะฉะนั้นเรามาปะกันเรามาอู้กันเรามาได้ยินได้ฟังกันนี่ก็เป็นบุญมาหูว่าไผอยู่ที่ไหนทางใดสุดท้ายเราก็มาปะจุดเดียวกันคือวัดสันทรายจัดงานตั้งรำหลวง
เฮาบ่เคยอู้กันเฮาบ่ได้เป็นพี่เป็นน้องกันแต่วันนี้เฮามาได้ยินได้ฟังได้มาร่วมงานกันล้วนแต่เป็นพี่น้องกันหมดเป็นสายธรรมเดียวกันหมดเนี่ยมันเป็นความอัศจรรย์ของบุญกุศลเพราะฉะนั้นบุญกุศลเนี่ยถ้าเฮาทำในทางดีมันก็จะดึงดูดเข้าหากันเหมือนแม่เหล็กปอกหมอกสระแม่เหล็กเนี่ยถ้ามันขั้วเดียวกันมันก็ดูดเข้าหากันถ้ามันคนละขั้วมันบ่เข้ากันก็พักออกไปมันการเข้ามาทำบุญกินทานนี่ก็เหมือนกันเฮาไฟในทางบุญเหมือนกันมันจึงผลแรงบุญนี่มันจึงพักเข้ามาเพื่อตัวของเขาเนี่ยไม่มาปะกันเหมือนบอกมอสถาฟังสถานีวิทยุเนี่ยได้ยินเสียงเลยเฮาบ่ฮู้จักกันแต่เฮามาเมาเสียงตัวเจ้านะมาเมาเสียงตัวเจ้าโอ้ตัวเจ้าตัวนี้ดีแต่ดีว่าทั้งเมื่อแต่เจ้าเรื่องธรรมะมันม่วนอกม่วนใจเนี่ยบางคนมันถูกจริตมันเกิดความม่วนอกม่วนใจเนี่ยจากที่เฮาบ่ฮู้จักกันเฮาก็เป็นมิตรกันได้เป็นมิตรจากการที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยเมื่อนึงบอกว่าบุญมันเกิดได้ทุกขณะบอกหมอกศรัทธาเอาละเฮามากันนักรอพระนักเทศข้างนำสามกันตอนนี้บอกว่านักเทศบอกว่าถึงไหนตอนนี้กันสักกติมาถึงแล้วกันสักกติมาถึงแล้วออกมาศรัทธาต่อไปก็จะได้อาราธนาธรรมกันสักกติเป็นลำดับต่อไปบัดนี้องค์เทศท่านอาจารย์พระทีทเนศจิระวัฒนเมธีสำนักวัดช่างเขี้ยนตำบลจ้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่กันสักกตินี่ผดาไปด้วยคาถา36พระคาถากันสักกติภัยเกิดปีหมูขึ้นมาหมูปีหมูหมูอูดน่ะภัยเกิดปีหมูขึ้นมาภัยเกิดปีหมูขึ้นมาก่อนจะได้เทศกับนิมนต์ขึ้นบ่อหมอกศรัทธาเฮาบ่อยแม่ที่อยู่ทางบ้านก็เตรียมน้ำหยาดหมายตาลไว้ตัวกันสักกติปีหมูปีกุลคนเมืองเฮาฮ้องว่าปีไก่หรือว่าปีจางบ่องหมอกศรัทธากลัวจะได้ยางนะใครขึ้นมาแต่เจ้าละนักเทศนี่นะเนี่ยปากบ่แห้งบ่ละมันได้กินอย่างวันค่ำเนี่ยคือคนติดนี่นะยากนะมองมาละเนี่ยผ่านวิทยุเนี่ยพอเปิ้นตวยมานะตวยวิทยุมาน่ะมาเต็มวัดน่ะได้ยินผ่านวิทยุก็เลยมาใครมาหันตัวเต้นะมันจะเป็นตัวอย่างไรจะต่ำจะสูงจะขาวจะดำโอ้โหเนี่ยเปิ้นตวยวิทยุมาฟังเพราะฉะนั้นอันนี้แหละก็เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาของเราปอกหมอกศรัทธาพร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วก็ศรัทธาเขาเงียบมาเดียวนี่มันถึงอย่างนกเอี้ยงเขาหางเนี่ยเจ้ายังเนี่ยก่อนตัวเจ้ามาละอายให้ตัวเจ้านะเฮาฝึกแล้วลูกบอกละตัวเจ้าไปนั่งพอเดือดเช้าลูกเพราะฉะนั้นเฮาได้เริ่มเทศกันสักกติ36พระคาถาเพื่อมาเพื่อเป็นการเสียเวลาจะได้อาราธนาทำกันสักกติวันนี้วันค่ำนะก็เดี๋ยวอย่าถอดคามละจะอาราธนากันสุดท้ายละเสียงน้อยนี่นะเอาเรื่องนั้นมาแล้วเดี๋ยวบอกหมอกศรัทธาเดี๋ยวจะได้อาราธนาธรรมกันสักกติ
เป็นลำดับต่อไปเกิดปีหมูขึ้นมาเกิดปีหมูขึ้นมาสาคติกาลุงเรืองไรรังสีใสบ่เศร้าปางเมื่อหกตาเจ้าก็มาเต้ากองกะในหิมะวันป่าไม้สลบเต้าตีไกพระปันสาลาขุนอินตากำมหอนตีนังก็ฝนหาแก้วลาหังลงแม่ในหิมวาป่าตกเต้าราดนะในสเตจืนคืนมาที่นั้นปัญญาสีสันใจเจ้าตนป้อก่อนนิมนต์ลูกแก้วนอมืสีบุญเรืองวิสันตลลาดก็ปาหักเจียนจาว่าเตปอปัญญานิมนต์เข้าเมืองสาเวยราชเป็นเจ้าอาวาสเมืองศรีเปเมนป้อพัญญาวาดี
ก็กลัวสิปีว่าหายดังเอิญขอป้อพะเนเอาลิปนกับมือสาวเวยลาดเต้าห้าน้อยก็หากอยู่ตามเวลาเมื่อนะพัญญาสีสันใจก่อนนิมนต์แถมเล่าซ้ำลูกเก่าหัวสองหัวส่วนวันนอต้นสะปนสะเลลูกแก้วกะลับนิมนต์แล้วกะจิ้งคืนสู่เมืองก็ไม่ว่าเล่นธรรมังธรรมังอนุกรรมปิมังปัจจังอาราธนังกาโลนะโตพอโตฟังลาสัทธาโจฟังลาเตได้ปากันวันนังฟังธรรมมหาจาตเวสสันดรจาโดปินเนจงอดสาลาวฟ้า
ดาเจ้าโจตนตไปบนผลอากาศกว้างไปใต้ล่างนั้นเถิงพระแม่เจ้าตอนเนเตวดาเจ้าหันรักษาบ้านเมืองฝ่ายให้นากามเขตเสียงจุติรักษาหายวัดสันทรายหนองแก้วห่างดงเจียงใหม่ตะตินเนจุตนตเตวดาเจ้าอันรักษาตนตัวเจ้าภาพเจ้าสถากันเตศประธานอำนวยการจัดงานเทวดาอันรักษาสำนักเจ้านานคุณคำสันปตันเตวดาอันรักษาคุ้มขวังเสขอจงมาห่วมฟังธรรมสิเป็นเนื้อตานเข้ามาก็ได้มาจุจอดห่มทองอันเป็นขันหลงฮีดหอยพี่น้องล้านนาไทยเนอเจ้าช่วยกันอนุรักษ์รักษาประเพณีอันดีงามนี้นานอยากได้เป็นมหาพลานิสงส์ดีงามในธรรมสกติกันนี้เป็นธรรมสืบจะแต่ปีเกิดโอ้ติเกิดปีกุลปีโม
พัดดาพัดดาประกาศหาวัดได้36ประกาศหาสัทธาผู้ใดได้ปุจจาก็จักได้มีพละกำลังมีแห่งขึ้นมาบัดน้อยดูจัดดังเหมือนกำลังของจังสานไปกันเนจุงก้อยตั้งใจฟังไปและนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจาเลกุมาโลปิมนจาเลนทาสานาติเลขันตาวันลังเนวาสะเปตวาจุนทาสัลลาทาสาสะเนอังกาตมะกาเปโมคาเนวาทาเปตวาตัสสะมิงปะเตเสสิงหัมพัญญังคาติเปคะคาเตสุลังคังสุสังวเตลำดับธรรมมัตเตสันนามาส่วนว่าเจ้าจะเลสเลหนุ่มเนาอันเป็นเจ้านำโปนำเข้าสู่ไพรสนปากกวังจึงหือตังทันทีขังมุนจะเล่นทาสานาสัมปัตตาเครื่องพร้อมนาหนุ่มน้อมดุงงามเมื่อยามโลดยังฟังไหวนาลูกเจ้าฟ้าห่างแต่งมากกวันลดทั้งวันมี14,000 เล่มกอกหือใบหน้าสะพอซึ่งมักกาเธอโกนหักษาโยบาขาดเพื่อป้องกันเนื้อลายลาจาสิสิงฝุ่งกาติงและจ้างเสือคงอาจกินคนบอกเธอกระตำลายแก่ลิปนวันหมู่คนนำเขาได้อยู่ทรงสัมไปอันว่าเสียงแห่งลีโปนทั้งหลายเกิดกองนั้นตัวต้องหิมมาปันแผ่นดินด้านจากแอนเป็นต้นว่าจังลอนเซนสาลาเคียนละตัวนาเล็กนาเวียนสัญญาตั้งมาเนกากอันคำสองมือกำหิแห่นจังแก้วแก่นทรงคำพลไหลตำจูจอดบังพองกอดกำกูปละแองห้อยบาลงสัสวาจูโคนนำจังมาโซนปันไปคืดเสียงรถนั้นตัวตรงเลปูนพองตุเลมืดโกหากาศนาคูนอปะหาบนจอตุงโซน
นลายสัมมีพร้อมพรำลายสีก็มีหันแลเมื่อนั้นพระมหาสัจเจ้าได้ยินเสียงกึนเก้าลิบปนฝูงหมู่คนโอลังเสียงสัดนั่นกองเต็มพรายเจ้าตกใจเรือลาเกิดว่าข้าซึกมากเรือลายใดข้าตายเสียแล้วยังตนแก้วสีสนใจแล้วพร้อมใจกันตั้งหมู่ปากันเข้าสู่ศาลาเพื่อจักฆ่าสองลาพี่น้องในแห่งห้องดงเลพาลาสีเวสันตาลาจึงจวนปรางอังกานาดลงลาวขึ้นโซจอมเขาสูงใหญ่ส่องเจ้าก้อยไตละบนละดอยนะแล้วจวนนางมาที่ลิงพอลิปนพระเจ้าป้อแห่งตนก็มีแลส่วนพระเวสสันตาลาจะได้ยินเสียงโยตาทึบแทบลงให้แหบกังวลมีตัวตนอันสั่นลงให้ปั่นกวดตายเหตุว่าตัวเดียวได้ไล่หมู่ให้สัสสูจันจากันบางทัญญาจะเจ้าว่าดูรานังแก้วราชามาเกพูดทันลงชมดีลำเลิศหันว่าเสียงเกิดกองกลลานิปนนาเนืดปุ่นดิ้งเงืดดีกว่าฝุ่นพงมัวมืดฟ้าดังคนจังมาลังกันมาบ่อาจการนานับได้เหมือนดังป่าไม้จะเกินจักปางจอดตรงยังใหญ่ยืนสองเต็มจุห้องหิมมาปานมิกาสังกาเนโลตกาดูลานางลุงขันเจ้าปีเฮาตั้งสองนี้เหมือนเนื้อได้ดงอันรานป่าจงใจจอดหือมอยมอดบ้านลานนาล้อมกันมาทุกจ้องเพื่อตกป่องหูคุมแล้วก็ลุมกันแต่งด้วยหอกเกียนกาฟันด้วยแพ้ยังคมเนื้อเจวิจมมอยมอดมองหือลอดตั้งใจเจ้าเมืองตั้งหลายปองกาดำโต้นเขาคิ้วโคตรว่างเฮาบดดีครับส่งเรานี่มาอยู่ป่านังก็เอวลาสะแวงหายังพันลาลูกไม้การแม่เล็บได้ก็ป่ามาเลี้ยงส่งลาตั้งกูปีนี้อยู่สบายกูตีนี้ก็แห่กำลังบดได้แถมอดเลยหมู่โยธาบัดนี้นะส่งลาปีน้องจังหงตองอนตามใดจะขาดใจใจในป่าบ่อนลังว่าจักใดขึ้นเมืองจะแลส่วนนางลาจะบัดเดในเย็นละสีกล่าวดังอันนังก่อนเล็งกีสันโมเสนานิปนโยตามีบันน้อยยายเป็นหอยดงงามนังก็หูความว่าเสนาตนแต่ก่อนจักเล่าลมพระหม่อมจมหัวมองหืดทุกใจกลัวสัตว์ดูจิตแตกฟุ้งเวทนาจึงกล่าวว่าข้าแด่พระเนื้อหัวจมไตเจ้าอย่าได้สัตว์หลังในป่าละมีตนเจ้าตรัสซอยสีสับปัญญูญาณบ่พรากจักนำสัตว์ข้ามพ้นออกส่งสารเสียแล้วเข้าสู่เวียงแก้วนี้ละปังขาสักได้เป็นมันลายก็จักการไปป่าลำนี้จะแลพระมหาสันตาลเสฟังนางมัตติเก่าแก่เจ้าก็ว่ากำนอนมีแต่บ่อพิษมวลจึงจวนนางขึ้นสู่ที่บรรณาศาลาหือหาตัญญาหือมันเตียงบอกคอนำยังเก่งคำก็มีวันนั้นแล
เมื่อนอนพระผู้บันสนใจพันแถวก็จะกับโดยนางแก้วราชาพุทธเดวกูปี้จักพันภัยเข้าไปก่อนเจ้าผ่อนโดยไปส่วนลานหักนงไว้ดังกูก้อยเข้าสู่ไปลังจึงรีบไผ่พันเข้าสู่ยังที่อยู่ประเวสสันตาลาสีแล้วยศมีดังเก่าเป็นเต้าเหล่าปอสองมหาสัตโตพระมหาสัจเจ้ากับนางโนเนาราชมัดเฮลัมเพิ่งเดกึดหลอดว่าพ่อเจ้ายอดสนใจจักกาไกมาสู่ในแก้วกูสันดาหันพระพิตาเตลาดหยัวละญาเตียวมาก็ยกมือไว้สาเตปัตตาจึงจันจาต่อเสียงหวานว่าข้าแด่พระผู้บ้านเจ้าคอยข้าน้อยเจอมัดตีตะลังเกศีหมวดเก่าขอไว้ตีนพ่อเจ้าจอบจำกองพระทั้งสองน้ำตาน้องไหลต่อลูกฮักปอสินเนหาต้นแก้วพ่อพัญญาจะผ่าลาสไลเสิงลูกเต้าว่าดูราเจ้าตั้งสองปีน้องเจ้ายังบาดโศกเศร้าอันใดบ่มีภัยอันใดอาพาธบ่มีพัญญาอันใดจะลือข้าแต่พ่อเป็นเจ้าเพื่อข้าลูกเต้ามีกรรมหาตันนาใครใดคือไม่ไต้แก่โลกาเมพัญญาอันโอยิ่งงูจุดสิ่งในธรรมข้ากัดตำเจ้าจะเลและกันหาเป็นปาลำนี้บุแขกแลกเอาพัญญาสัพปัญโยลูกค้านอนเป็นใสสืบเชื่อเป็นตีเอื้อเพื่อใจตมบ่ได้เถิงปุถาพิเศษอาติเลกลาจะทำปาลาน้ำกว่าตีแล้วดำจำไปตีลังใสจำแลมเหมือนดังใจน้อยแกว่นตีหัวนั้นจะข้าแต่พ่อพัญญาเป็นเจ้ายังหูลูกเต่าหลอดเมืองใดส่องใส่ใจตั้งกูพิกว่าปองหูเข่าส่องเสจุงเอาเข่าสานนี้มาเล่าได้หูลูกเต่าสับปานนอนแดดเตอหมดนันเต้าบารมสนใจจักไข่เข้าสามเฮือแจงพระจึงแสงเก่าว่าดูลาลูกฮักแก่ปออันว่าลูกน้อยดอส่องเครือพรามน้ำเมื่อดอดเลี้ยวลันปลูกแก้วถึงเมืองป้อบอกฮือเครื่องใจเจ้าลวดไทยลูกเต้าออกเป็นไทยของอันใหญ่ปะน้อยน้ำฮัลลาลอยนาไทยกุลมานดำดังเจ้าสั่งไว้ปัดนี้พ่อก็ได้หลานตั้งสองอันบาจอมาลังกูพ่อจันจังเข้าล้อสลานี่แลตั้งสุดแวมหาสัตโตพระมหาสอเจ้าได้หูข่าวนิรันดร์ลูกตนโป้นเป็นข้าไว้หน้าเป็นไทยมีใจจมจืนแล้วตนจังเจนจากับโดยปัญญาพ่อแห่งตนว่าข้าแต่พ่อพระญาเป็นเจ้าโยดตัวเต้า10 ปีพ่อยังก้อยตีอยู่บักไข่ปอนแต่ละทรงละต้องการได้ยังสุขใจละปอมปรำบ่ลำบางกันได้ส่วนนางสลีนงไว้ตนแม่บ่เท่าแก่ปันใดตายังใส่ไว้ยิงงามไว้สิ่งเสมอนี้จะเดือปัญญาสอนใจตนเป็นเจ้าก็เก่าเซิงลูกเต้าสับปันว่าดูราจะ
จ้าลุงหังแก่ปอเป็นเต้านอ10 ปีลดยังมีไหลซ้ำบลูครามสักอันจ้างไปสานตัวใหญ่มาตัวใสอันคำยังไปจำนำเด็ดทันทีเงือป้อขี่เตียวไปไพร่ไตก่อสุขแม่เข้าคงแห่งละเจือจนฝนตกดีบัดจ้าไพรฟ้าอยู่ดีมากนักแลส่วนนางแก้วลาจ้าพุทธเดจึงใจมีกุดลอดถึงเต้ายอดทั้งสามว่าบาดนี้กวนโกข้าวไปสู่ลูกแก้วโกแห่งตแควดปดไม่หูดังนี้แล้วนางแก้วลาดโพธสเดก็เข้าไปสู่สำนักโลกกันยอบหนมใส่เก้านางก็มีน้ำตาแอบหน้าหันลูกกำหาทนอมตาส่วนลูกแก้วจะเลละกันนะเตียวมามีเด็กน้อยเป็นปาลิวันเข้ามาสู่หาลำตนแม่สองพระนอเจ้ากันโลนข้าวไปหาตนแม่มาตีแม่ก็มีน้ำตาลามาลาลามาลาน้ำตาแม่ก็ลาบไหลปานใส่ใจขาดเดินปางเมื่อตา
หกษัตริย์ได้มาปะปบจำหมายขาดเด่นตีหาสรมนอพระเวทสาดอนอ่านว่าหัวใจบ้านห้องแพ้วสยบตาออกกองกาหาสองจมหำบาดตั้งตนหยุดได้ก็ห้องหายสยบตายให้กองนี้และพัญญาเห็นตาในเต็บแต่เต้าไทยเวทเวตันควันโกอินตาฮดลองหือฝนตกลงแล้วต่อเส้นนากับตั้งพัญญานอเต้าหือตัวเต้าอาสะลมเลลามิดฝนลงมาสอดสอดนึกเป็นโบกลพัดตกลงมาจูเดายังเตพระจุมนุมเต้าคันเตญาลาดหงพระองค์ในเมื่อฝนตกลงถูกต้องในแห่งห้องอาสะลมอันว่าเต้าคาเตญาลาดตั้งหกตนเกิดพญญาสนใจตนป้อนนางลานอปุนสเตเวสันตลาลสีจึงเจ้านั่งหนุ่มเนาเมมัตเตจเลสเลงามแงดังแก้วแก่กันหามาจุ่มนุมกันในศาลากูแก้วเมโยนแล้วยำใดก็อ่านจุเลพ่อพระญาเจ้าสนใจเตลาดพระบาทเต้าบุญเรืองและนางเมืองแม่จ้าเจิญเสด็จปอกนาตาโอนอเมืองก็มีโนนายยาภกาแก้วมาเนละนะฟ้าสถานโยบัดนี้การเทศนาธรรมสักกะเตก็ได้มาปะลิโยสานโสนาโสอาตมามนน้อยจักได้ขอเลิกอาปา
ขอลาพระแก้วเจ้าอันงดงามมาข่าวสขอกราบอำลาตานพระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์ตนรักษาการเจ้าอาวาสมีนามชื่อว่าพระครูสังฆรักษ์โนนทพัฒสิรินทโรตนได้งามข่าวสารอันเป็นสาธุเจ้าหลวงวัดสันทรายหนองแก้วแห่งดงเต้นนี้ขอลาพระสงฆ์องค์เนว่าขอเลิกลาไปศรัทธาเจ้าภาพก็นึกว่าอยู่เป็นว่าครอบครัวตายก็มาเป็นเจ้าภาพเพื่อเฮาดังเปิ้นอยู่ขวังสิงหิมจังเขียนเป็นเนหวังใจว่าเจ้าภาพจะเป็นคนห่างดงนาอนุโมทนากับเจ้าสำนักนานคุณคามเมษตันก็ได้ดาการทำจัดงามมัดไว้ตานดังเจ้าสำนักเปิ้นมีชื่อว่าปีสันติพงษ์ปวงคำตื้นเปิ้นก็ได้มาเป็นเจ้าเก่าเจ้ากันจัดงานลาสถานพี่น้องเจ้าสันทรายและแฟนลายลาตันผู้ฟังที่ได้ฟังวิทยุฝ่ายหินและดอยสุเทพว่าหากว่าติดใจในน้ำเสียงอาตมาภาพเนยก็ไปเอวหาที่จังเขียนในเวียง
นายมานั่งเทศนาธรรมจะเมื่อตราเจ้ายังบ่มีศรัทธาคนใดลูกเอาแบ่งแดงแบ่งเทามาเติมกันเต้แต่นอกำเดียวก็เลี้ยงอเนกตายและแม่เลี้ยงเจ้าก็จักมาแทงแหม200ว่าเดียวตั้งปีสันติพงษ์ปวงคำตื้อก็จักเตือมแหม2ลอยนานก็จักได้เป็นกาน้ำมันในศรัทธาคนเฒ่าตินนั่งฟังอยู่ตินนี้ก็ขัดใจขาใจวันนี้ตั้งใจจะติดประจำวงแห่เจ้าสิ่งด้านสัก300ว่าเอ็นดูสลาแห่เป่าแน่แก้มจนปอพูดปอเป่าโหนาสลาละนาเอกก็เก่งแขนก็จะหลุดออกจากเบ้าเนื้อนายศรัทธาอยู่จังลุ่มก็ขจายขาดใจปักต้นสตังเต็มหน้าวิหารนอนไหนการเทศในนี้ก็ยังเป่าอยู่เนอเจ้าเดียวพระอาจารย์การเทศโดนต่อไปเปิ้นก็ถ้าจะมาแล้วกินเวลาเปิ้นมาก็มือนาน3 ทุ่มกับแหม20 นาทีก็มากินเวลาเปิ้นนักปอแผ่มาเอ็นดูเจ้าภาพการเทศเปิ้นนั่งเหมือนกว่าเปิ้นอยากกินข้าวว่าเลวพอหน้าศรัทธาก็เป็นดีม่วนดีงานดีนั้นขนาดพระเสนายังนอนเฝ้านาหารตึงบังได้ลงธรรมาสลงบัดใดเนินนายมันกดอยู่บนธรรมาสนี่นาสายไล่ไปไหนมันก็ถ้าจากบอกไปบ่เนใส่กาบเสียงปองบ่มีมันก็ยังบรรลุกหนีเตื้อศรัทธาตันเจ้าหันไล่ถ้าจะได้เอาน้ำฮ้อนสวาดใส่มันสักกำเดนา
ห้องเฮินลูกจะได้ตึงบัดเดินนาแม้นว่าศรัทธาเจ้าต่างนาลายิ่งใจที่ได้มาร่วมทำบุญเตือมกันเต้เต้เนขอปานให้ได้เป็นเจ้าเงินเจ้าคำให้ได้เป็นมหาเศรษฐีปามได้มีจิตใจจ้อยบานบัดสาวมั่งมูลต้นนาตาโดยการโจคนและนาสังกติญาปะปังเดชตังเขญาสังวันนานาวิเศษจาห้องเอ็ดญาสังการเตปะเศร้าการลุ่งดวงไรอันผ่านดับผัดดาไปโดยพระคาถาวัดได้36 พระคาถาสืบจัตตาโพธิเกิดตีหมู่เพิ่งติกูลก็บังโกมสมเลศสเดสาธุสาธุสาธุจบไปแล้วกันสักกติใช้เอากับใบเขียวเนอตาลนะใบแดงเขาเอาหื้อเนนนี่สถานีวิทยุเพิ่นมาเมื่อเจ้าไม่ได้สักบาทนี่นานเอากับใบเขียวน่ะใบแดงเอาไว้นี่เนาะสถาว่าไร จบไปแล้วปอกหมอกศรัทธากันสักกติเป็นที่ละเมาเอาใจปอกหมอกศรัทธาเนอะก็ยินดีอนุโมทนากับปอกหมอกศรัทธาเฮากู้คนกู้ท่านที่ได้มานั่งฟังธรรมแล้วก็อยู่ที่บ้านฟังผ่านทางสถานีวิทยุบอกหมอกศรัทธาปะกันวันค่ำคืนหุ่งก็อย่าเข้าคืนนั่นเนี่ย3 ทุ่มเกิงเพราะนั้นยังเหลือ52กันลำดับต่อไปจะได้เจริญพรเจ้าภาพได้เข้าประเคนกันเทศกันสักกติผู้ที่เกิดปีหมู36 พระกาถาปีหมูหรือว่าปีไก่นี่แหละหมูแต่เอาพานไปกำเดียวมาได้ใบแดงมันนักแตะนักหว่าจึงบอกว่าเอากับใบชาวไปจานใบแดงเอาไว้นี้เนาะพอเน้นอยากกินลูกจิ้นหมูน่ะได้สักบาทมาแล้วเมื่อแต่เจ้าล่ะเฮาไม่ยอมเนาะเน้นเนาะก็ได้เฮาเอาเสือหลุงไปเก็บเป็นการลดปีกเนาะลดถ่ายทอดโซสถานีนะลำดับต่อไปเจริญพรโยมอเนกตาอ้ายคุ้มสิงขวังสิงเป็นเจ้าภาพเข้าประเคนกันเทศวัตถุทายธรรมเป็นลำดับต่อไปเนี่ยบอกมาออกสถาบันเล่นกับมาม่วนนะเนาะพอได้แค่หัวสถาเฮาบอกมาออกสถาที่อยู่ทางบ้านเตรียมน้ำหยาดไม้ตาลเฮาจะห้าปอนกันสักกติไปพร้อมกันนะบัดนี้ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ
อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมินจันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโตปนรโสยถามณิโจติรโสยถาบัดนี้นาหมายมีปัทมมุลลสัทธาคุณโยมอเนกคุณโยมกรองทองแต่ไอพร้อมกับตังครอบครัวเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาคุ้มสิ่งความสิงอำเภอเมืองเชียงใหม่จุปูจุโอนทัศนาหมายมีมูลละศรัทธาคุณโยมสันติพงษ์พวงคำตื้อพร้อมกับจังบรรดาเหล่าลูกศิษย์ลูกหาสำนักเจ้าพินานคุณคำสันปัตตันหางดงก็ได้เป็นเจ้าเก่าเงามูลละศรัทธาพร้อมกับจังมูลละศรัทธาคณะศรัทธาวัดสันทรายตำบลหนองแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่จุใหญ่น้อยใจหญิงศรัทธาที่ได้ติดตามรับฟังอยู่ในคลื่น FM สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและจริยธรรมตั้งขึ้น 96.0 และขึ้น 103ว่าสันนี้จุบูนายโคนต่างคนบางคนก็นั่งฟังเสร็จแล้วดังอักดีบางคนกำลังเปิดฟังอยู่ในที่นอนตุ้มพัดตัวฟังอยู่ในดังอันก็ดีจุบูนายโคนก็ได้มีเอกสันตาภาโมจิตใจบะเศร้าโอยตานได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังโอตนาภิกหาลัตนังได้มีจตุปัจจัยตัญญวัตถุทานนำไม้ได้มาถวายเป็นทานรับฟังพระธรรมเทศนาเนื้อมหาเจ้าเวสสันดรจาดกเนื่องในประเวณีเดือน4เป็งเหนือตั้งเข้าจีเข้าหลามผู้เจ้าหลวงหิงไฟพระเจ้าวัสนิแต่ดีกุศลพิสันตาระไวถีอันเกิดจากการรับฟังพระธรรมเทศนาก็ขอจุงให้ได้ไปปกปักรักษาคือศรัทธาเจ้าทั้งหลายอยู่ดีมีสุขอยู่ให้มีใจไปให้มีโจกมีลาภผ่าแปะกระซึกสัทธรูนึกคิดสิ่งหนึ่งสิ่งไหนสมดังมโนในไฟอ้างอยากให้ได้ลงข้องข้างจุเยี่ยงจุประการนั่นจุงจักมีชื่อเสียงโด่งดังไกลทั่วโลกแคว้นแดนพระธรณินปัตวีแดนดังถึงลุ่มฟ้าดังถึงหึงไปลุ่มไปบนดังถึง16จันทร์ฟ้าดังไปถึง15จันทร์ดินและขอชื่อเสียงและพลาอานิสงส์พลาอำนาจอันบุญลศรัทธาเจ้าพึงสมปรารถนาในตีกากลวันนี้เสแลดังอันกดีพรันสำเร็จพันสำเร็จจุเยี่ยงจุประการนั้นจงจักมีสัพปีติโยวิวาจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตะรโยสุขีตีกายุโกอาภิวาตานะสีนิสะนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุอนุโมตามิพระธรรมเทศนาไม่ชื่อว่าสักกติมัดนี้ก็ปริปุณังไปแล้วปอกหมอกศรัทธาได้ดีสาระธรรมะข้อในพ่องฟังธรรมสักกติแล้วนอนอยู่ที่บ้านฟังนั่งอยู่ที่บ้านฟังเป็นจะได้พ่องยังเหลือหำซองกันปอกหมอกศรัทธาซองกันสุดท้ายกับฝน5 แก้วก็จะตกละเนี่ยบะแตงพริกบะเขือเนี่ยอย่าเอาจ่งไปทางนี้นะหน้าวิหารเนี่ยฝน5 แก้วบอกหมอกศรัทธากันสุดท้ายกันละกรนี้เขาจะแจกพืชผักผลไม้หน้าธรรมาสนี่เนอะเอาไว้เป็นของมงคลเอาไปไว้ประกอบอาหารที่บ้านเอาเป็นเชื้อเอาเป็นของมงคลไว้กับกินเข้าไปเป็นของมงคลโมดทุกอย่าง13กันนั่งหลังพดหลังแข่งเพราะนั้นเมื่อเทศจบครบถึง13กันก็จะได้แจกพืชผักผลไม้เพื่อบอกหมอกศรัทธาเฮาส่วนสำหรับบอกหมอกศรัทธาที่อยู่ทางบ้านก็บ่ต้องเสียใจเนอะเพิ่นแจกกันอยู่ที่วัดแค่ได้บะแตงแค่ได้กะลำนะบ่เป็นหยัง
ได้บุญได้กุศลก็ดีแล้วมอกศรัทธาดังนั้นเฮาฟังกันมาตั้งแต่9 โมงแม่เจ้าถ่ายทอดสดมาจนถึงขนาดนี้ถึง3 ทุ่มครึ่งมอกศรัทธาเนี่ยถ้าบัดใจความเมตตาของผอ.สถานีวิทยุวัดป่ายหินนะบ่มีโอกาสได้ฟังเนอะถึงแม้จะจัดงานออกมาดีจังใดก็จ้างเด้อจัดงานออกมางามอย่างใดก็จ้างเด้อปอกเมาสะทายพ่อแม่เฮาตึงบ่ได้ยินเนอะตึงบ่ได้หันตุขอบคุณจะนักเนอะขอบคุณจะนักเป็นหยังเนี่ยบอกเมาสาบ่จบนี่แหละความเมตตาของผอ.สถานีวิทยุวัดป่ายหินเนี่ยถึงบอกว่าเฮาจัดงานดีอย่างใดก็จ้างงามอย่างใดก็จ้างถ้าเฮาบ่ได้ยินเสียงกันนี่นะมันมีทางบอกเมาสะทาที่เฮาอยากได้มาปะกันที่เฮาอยากได้มาได้ยินเสียงกันถ่ายทอดสดวันค่ำคืนหุ่งนี่นะไม่ใช่ของง่ายๆนะบอกเมาสะทาเพราะนั้นบอกเมาสะทาเฮาที่อยู่นี่นะกันสุดท้ายนะก็ได้เอาสลุงไปเฮ้อเนอะเนนมันก็อยากกินลูกจิ้นนะก้าน้ำมันรถตู้ปิกก็มีนะเพราะนั้นต้องช่วยก้าน้ำมันรถตู้เนอะยังเหลือการมหาราชการมหาราชคนได้เกิดปีจอหรือว่าปีหมาหรือว่าพลเมืองเขาว่าปีเซตเตศโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอหางดงเจ้าวาดวัดหนองตองการมหาราชประกอบไปด้วยพระคาถา69พระคาถาแล้วก็กันสุดท้ายกันละกรนครกัน48พระคาถาโดยพระใบทีกาศินีพงศ์สุมังคละยาโนวัดเทพประสิทธิ์สลีต้นเฮือดตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงกันมาเทศนากันละกรตอนนี้ก็ยังเหลือ2กันเหลือกันมหาราชกับกันละกรขนาดบอกมองศรัทธาประมาณไหนมองสถานเงียบไปมาเป็นอย่างเนอะขออภัยวิทยุอาจจะเงียบไปตอนนี้อาจจะเทศกันมหาราชเนอะเอากันมหาราชโดยตุเจ้าเจหรือครูบาเจพระใบทีกาศิริพงศ์ศิริมังคละยาโนยายคำปิกมาได้เนอะเหลื่อมกันอยู่นะ เหมือนง่าปิกได้เนี่ยหลวงพ่อพระครูอาทรไปเทศกันสุดท้ายรอแห่อุ่มเงินกันสักจำลำเนาะคนเมืองเขาว่าสักจำลำก็เลยทำการเดียวละอดเอาเนี่ยบอกสถานที่ฟังอยู่ทั้งบ้านกับอดเอาฟังรับเตี้ย3 ทุ่มเกินกับเปิดวิทยุไว้บนหัวให้ก่อนใจเย็นบอกสถานที่เกิดปีหมาเนอะปีจอเจริญพรขึ้นมาบนวิหารได้เลยเนอะขึ้นมานั่งบนกลางสืบชะตานี่ตั้งหลุมยังแน่นยังหนากันอยู่เนาะแล้วก็มาช่วยกันตั้งบนนี่เนอะขึ้นมานั่งบนกลางสืบโหราชะตา
จะได้ฟังพระธรรมเทศนากันมหาราชกันมหาราชนี่จะเสียงหลวงเสียงใหญ่นะโมเสียงหลวงรอฟังมหาราชกันสักมหาราชแล้วก็กันละกรเป็นเสียงหลวงหมดสำหรับป้องมองสถานที่อยู่ทางบ้านเดิกแล้วก็อดใช้เอาอยู่ด้วยกันให้มันจบ13กันเนี่ยเสร็จแล้วทางสถานีวิทยุพวกนี้ได้ตัดเข้าสู่รายการปกติหลังจากที่เฮาเต้ทำเสร็จในค่ำคืนนี้ไม่นานตอนนี้ก็เรือแหมซองกันเพราะนั้นเหลือบุญแหมซองกันเพราะนั้นบุญนี่มันเอายากแต่นะบอกสถาเนี่ยวันค่ำกับแหมคืนหุ่งใครจะมานั่งทนเนี่ยบอกสถามาตั้งเมื่อแต่เจ้าเลยเนี่ยนั่งกันอยู่นี่นะมาตั้งเมื่องายแล้วยังบันนีไปไหนยังแน่นหนาเหมือนเดิมนี่แหละเรียกว่าคนจ้างเอาบุญเพื่อนจ้างเอาบุญบอกศรัทธาตั้งบ้านก็เหมือนกันเป็นคนจ้างเอาบุญเป็นคนจ้างเอาบุญจ้างเอาบุญฟังแล้วก็อนุโมทนาอยู่ตลอดวันนี้จะได้ฟังพระธรรมเทศนาอันมีชื่อว่ากันมหาราชมหาแปลว่าใหญ่นี่จะได้เสวยเป็นเจ้าฟ้าจักรพรรดิละมหาราชเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์นี่แปลงเสียงย่ำเยี่ยมย่ำเยี่ยมอู้อีนี่มีพลังนะต้องอู้เสียงใหญ่เนี่ย มหาราชมหาแปลว่าใหญ่เพราะนั้นเป็นอาการที่ใหญ่ละเขาเวทสันดรจะกลับเข้าสู่เมืองเสนาเนืองเดือดกันตัวหน้ากำนันผลหาแก้วตังเจตประการมันจะตกลงหาหมู่วงวานพี่น้องนี่แหละเป็นการแบบเป็นที่มาของพระเวทสันดรกลับเข้าสู่เมืองใกล้จะจบละบอกมองสถาผลหาแก้วตังเจตประการก็เตรียมไว้เนอะท่านอาจารย์พระครูนนท์เตรียมผลหาแก้วขึ้นมาเนอะศรัทธาเฮาขึ้นมาบนให้มันเต็มแม่ขึ้นมาเถอะนั่งในซุ้มแม่นี่กล้องนี่มันจะได้งามเนี่ยเปิ้นถ่ายออกสถานีวิทยุเนี่ยตังเฟซบุ๊กตัง YouTube วัดไผ่หินเนี่ยขึ้นมาเถอะแม่ขึ้นมาแห่กรรมขึ้นมาแหละเป็นหยังขึ้นมาเถอะแม่ขึ้นมาแม่ขึ้นมาเป็นหยังคือมันเต็มมันต้องเก่งใจนะเมินได้นั่งนะนั่งเหี้ยขึ้นมานั่งเพ่เข้ามาแตะตั้งหน้าพระวิหารเข้ามาตั้งในเพ่เต็มเข้ามาใกล้ศีลใกล้ธรรมเก้าพระสงฆ์องค์เจ้ามันเป็นหยังมันเป็นหยังขยับขึ้นมาตั้งในเพ่เนอะศรัทธาเฮาเตใจสนิมขยบขึ้นมาขยบขึ้นมาขยบขึ้นมาเตอะแม่มันเป็นหยังยาคำเหมืองมาเพี่ยมาพอตู้เจ้าบ้านตัวเนี่ยขึ้นมาบนนี้จะขอปิกตัวโลจะขอปิกตัวตู้เจ้าวัดตัวเนื้อได้โลมันบัดตันเนี่ยมันบอกครบ13เนี่ยนะปิกได้เนี่ย ขึ้นมาเพ่ขึ้นมาเพี่ยขึ้นมานี่เหรอกรรมขึ้นมานี่ครับเจ้าเอาเมี่ยงมาหอมลูกกะเอาเมี่ยงมาหอมขึ้นมานั่งเพะกะเอาเมี่ยงมาหอมนะขึ้นมาเพะศรัทธาเฮาขึ้นมาคือมันเต็มใกล้จะจบละเนอะมันใกล้จะจบละเหลือทำกันเดียวขึ้นมาเต็มก็วันค่ำเนาะเขามาอยู่ด้วยกันนี่ด่ะต้องเหมือนง่ายเนาะแต่ว่ามาแล้วเนาะ
แปลงสวยดอกมาตาลโอ้จะพอเจ็บนี่มันเรื่องอ่ะบอกศรัทธาต่างคนกับต่างเอาบุญเหมือนกันบุญมันตึงยากการสร้างบารมีนี่บอกศรัทธาเข้ามาเต็มละต่อไปจะได้ฮืออาจารย์สันติพงศ์ได้อังการราธนากันมหาราชเป็นลำดับต่อไปเพื่อมาเพื่อเป็นการเสียเวลาเข้าสู่สถานีวิทยุต่อบอกสถานที่หนาวก็ห่มผ้าแล้วก็ฟังธรรมกันมหาราชวัดสันทรายตำบลหนองแก้วไปตัวเนอนัมมัสสังกามุสากับไว้กามดอกไม้เยื่องหลายภาวนาลำดับสักกะบานก้อยขาดมามหาลาชกันมาเจอจอยคาถามีบ่น้อย69 บาทบาลีจูเจาะกะพามาน้ำสองสะเลเจียนจากเถิงตาลาสันจาแต่ก็มีหัวใจจมจืนสัมปติยืนปานปายไทยเอาสองผู้แมนแก้วเบิกบานแล้วเป็นน้ำตานำ16ให้ทรงเกตเก่านุ่งผ้าเตดดูงามดีแต่แล้วสองกุมารตาสดเนื้อเกลียงอ่อนผิวงามโจมขอตันเจ้าขายแจ้งเจตขอตันเจ้าเตสันนาผู้แค่ขอคุณใส่กับไปและกับเก่า
หมู่ข้าเจ้าได้สว่างโศกาขอไข่ขี้เนี่ยมันจุนแห้งเปื่อมันแจ้งแก่หมูศรัทธาอนุกรรมปิมังปัจจังอาราธนังกะโลมาแนวเด้อ สาธาวโลมหามูลสัทธาต้องหลายตั้งยิ่งใหญ่ถล่มแล้วแถวเท่าที่ปากันมานินังเต้าปากันมานินังเฝ้าอยู่ท่านหอฟังดีคนเป็นฆราวาสน้อเล่าหือมีศีลห้าใส่สลีรักษาดีๆอย่าได้ดังโปรยการโกงอย่าได้มีหัวลงมอดแมงจีอันว่าสัจจะสีนั้นก็แล้วแต่ในใจควรดีปากันรักษาไปจนเสียงจีวังดังอ่านศีลข้อเก่านานจื่อปานาบอกว่าป่าบวกป่าร้องกุ้งนิวและป่าฝ่าสัตว์ตัวที่มีวิญญาณบอกกวนบุบตีไหลขาพดาสัตว์อันอยู่ลุ่มฟ้าตัวมีชีวิตหน่ออินทรีย์แปลงบ่วงบาดกองมัดจองเขียนตีเพื่อนหืมีใจพานีแผ่ไปกว้างอย่าได้อยู่ตามตาต่างยิงกว้างและยิงฟ้านปักขืนใส่แหวใส่คนก็มาจ้างสารพองก็มาใส่เบ็ดกองการก่อกลเขียดน้อยปูนดีเวทนาใจน้อยเขียดน้อยวิตวิ่งเต้นอยู่ไปมา
ตดแห่สุมพร้อมตั้งซ้อมและงูมป่าสอกกุบกลางนาหาหอยใส่ของแปงบวงบาทกองเอาป่าออกวังเย็นกำปืนและหน้าไม้ยิงวอกและยิงเห็นอยู่กระทำตีดงเย็นโผกยิงเสือโครงแผ่วสัตว์อันใดก็แล้วอย่าได้ฆ่าขาดจีวรศีลข้อที่สองนั้นบอกว่าสัมปติสิ่งสังสารอันเป็นอตินนาตานางบดีลักของเพื่อนต่างผู้ของที่เจ้าเพื่อนบ่รู้อนุญาตลงวางศีลข้อที่สามนั้นกาเมสุมิสาจาย่อมเป็นภัยยามานบดีเสพสุขมีผัวมีเมียบดีมีจูนอกใจผัวภัยมีมานบางพ้องบได้ยาร้างเจ้าไปขว้างเสียทีในการบางพ้องผิดกูก็เจ้าว่าผิดธรรมผิดศีลพระเจ้าศีลข้อที่สี่นั้นเราบอกเฮอจุไรหลอกลวงพระศีลข้อที่ห้านั้นบอกเฮอกินน้ำย่อยโกนหม้อขางต้มแล้วมันจังไหลออกลิ้นลางพูดออกนอกกรองกายเป็นวายออกจ้องจ้องตกใส่ขวดได้หนอปอปานนาคือว่าสุราสิ่งเสพติดเพื่อนก็ตึงห้ามเหมือนกันบางพ้องกินแล้วจังเดือดนานวิตวิอิงเต้นอยู่ไปมาบางพ้องกินเหล้าแล้วบ่รู้จักคุณพ่อแม่ปิตามาตากินเหล้าแล้วจังโตบอกจ่าว่าหาลูกไผ่สุโรได้ท่านทั้งหลายได้ยินดังนี้แล้วใสขอจงได้ปากันจำจือไว้จูคนคนความชั่วก็ได้หลีกหนีความดีก็ฮือน้อมนำมาใส่ตนเตียงจะเป็นมิ่งมงคลเป็นบุญกุศลติดตามตัวเราไปบานานี้ก็มาเถิดเติงมหาราชการลายเลือง
กันใหญ่กว้างปางเมื่อพระเจ้าจางเฮอลูกแก้วต่อตานปอยจูจะกะผามันก็เอาสองกุมารน้อยต้องเตียวตายเต้าเลวตาหน้าใจเสียพัญญาสันใจก็มาไทยเอาหลานแก้วลูกลาดกุมาลาสัมว่าธรรมผูกนี้ฟังดีเป็นการสืบโหราจาตาคนที่เกิดปีเสร็จปีมานั้นจะเพื่อได้ผู้เจตามาเดินมาเนอศรัทธาเราทำก่อไก่จากอาวาสานก็ขอมือศรัทธาแปลงใจชื่นใจบานก้อยอดใจฟังไปกันว่าอาตมาเทศนาบ่ถูกบ่ต้องตีใดตีไหนก็ขอสมมาอภัยท่านผู้ฟังจุหนอคนก็มีโดยประการดังตีได้กิตนามานีและนานึและเดรับหมดแล้วกะขอถวายความเคารพนอบน้อมบูชาแด่พระสงฆ์ทุกรูปนั้นมีท่านอาจารย์บุญเนตรเป็นต้นเป็นประธานพร้อมโดยท่านเจ้าวาดแล้วก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังโดยวันนี้มีอาจารย์สันติพงษ์พวงคำตื้อเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเก้าและโดยเฉพาะศรัทธาวัดสันทรายตำบลหนองแก้วที่ได้ตั้งใจปั้มเป็นกุศลฟังธรรมเนื้อมหาจารย์ก็มาถึงกันมหาราชในคราวครั้งนี้ ซึ่งวันนี้ตามที่เปิ้นออกดีกานิมนต์ก็ทำให้เวลามันคลาดเคลื่อนไปศรัทธาก็ได้หันสัจธรรมว่าอันนี้จังเนี่ยมันบ่เที่ยงแท้แน่นอนสิ่งที่เขาคิดไว้หมายไว้มันก็บ่เป็นไปตามเขานึกเขาคิดนะเพราะฉะนั้นมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ทุกอย่างทุกเวลาอาตมาภาพทุเจ้าวัดต้นเฮือดก็ได้รับนิมนต์ให้เทศธรรมนกรก่อนสุดท้ายในเวลา21 นาฬิกาก็คือ9 โมงก็ปรากฏว่าวันนี้อาตมาก็ไปเทศงานศพมาก็กลัวมาบัดตันเหมือนกันฟังมาเป็นฟังเหมือนกันญาติโยมทั้งหลายกลัวเปิ้นได้ท่าก็มาถึงบัดเดียวก็ปรากฏว่าธรรมก็ยังค้างแถมผูกหนึ่งก็คือธรรมมหาราชเทศนาโดยหลวงพ่อท่านพระครูอาทรวิสุทธิคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหางดงท่านหลวงพ่อวัดหนองตองของเฮาซึ่งขณะนี้หลวงพ่อกำลังเดินทางมาแต่บัดเจ้เดินทางลูกหนองตองนะปุ่นลูกแม่แฝกปุ่นมาภายยะไกลละภายนะหลวงพ่อก็เลยว่าตุไปถึงก่อนตุก็เทศก่อนเลยเนี่ยนะ
เปิ้นโทรศัพท์มาตะกี้อาตมาก็กราบเรียนว่าโอ้หลวงพ่ออันทำจะบ่เรียงกันอันตุก็เตดแตนตุลุงไปเลยเบิ้นตุลุงก็จะไปเตดแตนตุเห็นไหมนะญาติโยมทั้งหลายก็เลยตกลงกันเป็นดังนี้บ่อันศรัทธาก็จะได้รอเมินนะแล้วก็จะทำให้คลาดเคลื่อนเวลาไปแต่จริงแล้วทำมหาราชเนี่ยนะญาติโยมทั้งหลายเมื่ออาตมาเป็นพระน้อยตุหนุ่มนี่คนได้เฮียนอยู่แต่ว่าเสียงเฮานี่มันมาใหญ่เหมือนเปิ้นนะเสียงบัดเต้าเปิ้นก็คือคนโบราณว่าโตเปิ้นบ่ล่มแม่น่ะเพราะฉะนั้นอาตมาก็เลยวางมือไปเมินนักแกบ่ได้เทศธรรมพวกนี้บ่ได้เอามาเรียบมาอ่านตะกี้หลวงพ่อวัดหนองตองโทรมาเปิ้นก็ตั้งใจว่าเชื่ออาตมาเทศแทนเปิ้นก็ยังมาเทศแทนอาตมาอย่างที่ว่าไว้อาตมาก็บ่ฮับปากเปิ้นเด้อเพราะตะกี้ก็ไปอุโบสถดอนตองขึ้นมาเรื่อยๆตัวน้ำปิงมาพดต้นเหือดปบก็ตั้งใจเลยจะผาธนาก่อนเนอะจะเสาะหาธรรมก่อนถ้าธรรมมีหั่นก็เป็นว่าจะตกลงกับหลวงพ่อถ้าธรรมบ่มีก็บ่ตกลงเนอะนะญาติโยมทั้งหลายก็ปรากฏว่าไปเสาะหามันก็อย่างแกล้งเนี่ยมีห้าอย่างนั้นหันง่ายอย่างนี้นะเอาเจ้ากันมาตายแล้วนี่นะมันเป็นธรรมที่ว่ายากพ่องนะถ้าเป็นมวยนี่พอมาถึงเข่าทรายอย่างเดียวนะมวยวัดนี่สู้ถึงมาได้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะก้อยเตดฮือศรัทธาไปบ่ม่วนที่ไหนก็ดักไว้เนอะนะจะเตือมก็จ้างบัดเตือมก็จ้างก็ตามใจเถอะบางทีเพิ่นลูกที่ไก่มาเตือมหมู่เดียวกันบัดเตือมก็ตามใจก็แล้วแต่วิดีโอถึงถ่ายนี่เขาถึงจอมมาถ้ากลัวแม่คอมก็แจกไม้หีบมือเขาเนอะแจกเลยตะกี้เป็นขอนเขาได้ไม้หีบเอาขอนนี่เป็นตัวบาทนะผู้หญิงนะยังมีอยู่ไม้หีบนี่เขาดึงหนีบมาได้หนีบตัวแห้มดึงมาได้นะเพราะนั้นจัดทุกข์ใจนักแกเนอะภายมงูเป็นภายนาศรัทธาอยู่ดังรูปหนาวเฮาฮ้อนขนาดเดือนนี้นะเหือปีเหือปังหมดนะเพราะว่ามันบ่ได้เตดเมินบ่ได้เยาะเมินเนาะนะมันก็เลยบ่มีความชำนิชำนาญเพราะนั้นถ้าว่ามันผิดพลาดที่ไหนก็ขอสมาภัยกับท่านผู้รู้ผู้เป็นปัณฑิตนักปราชญ์ญาติโยมศรัทธาผู้ใคร่ในธรรมผู้ชอบฟังทั้งหลายอย่างมาเดือนนี้หลวงพ่อเพิ่นก็ฟังนะหลวงพ่อท่านพระครูเจ้าหน้าอำเภอเพิ่นก็ฟังเพิ่นก็ฟังวิทยุในรถฮะประเดี๋ยวนี้นะผมอายคือเปิ้นประกาศนะประเดี๋ยวนี้นะมีนี่โมดเอาฝ่ายหมูขับไปนะเพราะนั้นก็อย่าก้อยเตดไปนะยังทำผูกนี่วันนี้นั่งฟังมาตั้งแต่เจ้าเนี่ยจะถามว่าผัวนางมาที่เป็นไผ่ก็ถามเขาด้วยตอบได้ก็ศรัทธาว่าก็ตอบได้อาจารย์เนตรอย่าจ้างให้ตวงนะเนี่ยจ้างคำเนี่ยไม่นายเนี่ยเนาะศรัทธา ผัวนางมาทีก็คือพระเวสสันดรนะถ้าเขาจะอู้ตามภาษาชาวบ้านเนาะเพื่อนก็พระสามีของนางมาทีนางมาทีนี่เป็นไผ่นางมาทีนี่ก็คือว่าเป็นมเหสีหรือเป็นเมียของพระเวสสันดรนะลูกเปิ้นก็คือกันหาชาลีพระเวสสันดรนี่ปั้มเปงตานมาโดยตลอดเพราะหวังว่าจะได้ตรัสพญาเป็นพระพุทธเจ้าเอาลูกเป็นตาลไปเมียบอยู่ก็เลยฮื้อลูกตาลแก่ยาจกไปพระเวสสันดรเนี่ยได้นะเราบ้านเฮาเนี่ยกะโทษตาเขียวเนี่ยสัวลูกไว้ไหนเนี่ยนะคือเพื่อนไฟพุละเนี่ยนะมาตื่นได้ปยากันมานอนนะบ่ปรึกษาหาลือบ่ท่องบ่ถามกันก่อนจะว่าไปซะปะแต่อันนี้พระเวสสันดรฮื้อตาลไปพบแม่นางมัททีจะกึดใจน้อยแต่นางก็อนุโมทนายินดีในผลบุญตานนั้นทีนี้เพิ่นก็ล่ำดาทำภัยที่ขอเอาลูกพระเวสสันดรชื่ออย่างสถาในวิหารนี่มีมีเฮ้ยมีเนอะนะมันดูบางงามซะหน่อยนะแต่ว่าภัยเป็นโหนะภัย5 เดือนเนอะเขานึกหายก่อนภัยเป็นผู้พามชูโชคฮะลุงอย่างก็
จำมาได้นะแต่ไข่เปรี้ยวไปหน่อยเนอะมันบัดตุ้ยแต่นะดาวานี่นะก็ดีเหมือนกันญาติโยมศรัทธาก็สามัคคีกันพราหมณ์ชูชกมาขอเปิ้นก็เลยฮื้อไปเพราะว่าเปิ้นตั้งใจจะฮื้อตานแล้วทีนี้ก็มาถึงทำผูกท่วน11นะทำอันนี้ทำมหาราชนี่ก็จะพรรณนาไปถึงปู่พราหมณ์ชูชกเป็นตัวละครเอกเป็นพระเอกเหตุการณ์ก็คือว่าหลังจากที่พราหมณ์ชูชกได้กันหาจารีแล้วเทวบุตรเทวดาก็บันดาลหัวใจเสกคาถาเข้าไปสัมปวะเสเลสุสัมมาทิปวโลจิโนสยัมโพญนะสัมปันโนสันตังวจังนามามิหังโอมสาหุมฤทธิ์เจ้าเขาจะมาฟังเลยนะฮะยอดในพ่องเป่าคาถาปรากฏว่าพราหมณ์ก็ลงหนทางมันจะไปบ้านไปเมืองมันคือเมืองเจตุตรนครมันก็ไปบัถึงสักกรรมมันก็เลี้ยวไปเมือง4 ปีเมืองเก่าของกันหาจารีของพระเวสสันดรนี่เลี้ยวไปตอนนี้ญาติโยมท่านทั้งหลายก็ปรากฏว่าก็ไปไก่พระเจ้าปู่พระเจ้าย่าเปิ้นหันเปิ้นก็เลยห้องปู่พราหมณ์มาโจตนาอู้จากันเปิ้นก็เลยไทยเอาลูกเอาหลานเปิ้นการไทยเอาลูกเอาหลานเปิ้นก็เอาของกินของว่าเครื่องใจไม้สอยสัปปะสัปปันกูอันปัญญังฆ่ายิงฆ่าจายงัวควายทั้งหลายเอาไทยเอาหลานเปิ้นเพื่อให้ป้นจากการเป็นทาสของปู่พราหมณ์อันนี้ก็คือมาถึงตอนนี้ปู่พราหมณ์ก็มีความขี้โลภโลนปนผมานบ่มีความหูจักปอเปิ้นเอาฮื้อก็เอาเปิ้นเอากินก็กินปู่พราหมณ์นี่กินดีหรอเพิ่นว่านะเขา1 กิโลใส่อั่ว5 ขดก่อนกินแตะกินว่าเฮายังมาถึง5นะตึก4ว่าเล่นบ่ได้ถามแม่วิคอมนี่มันจะกินนักเนาะนะกินน้อยแต่นี่มันสะสมเมินบ่ได้นะญาติโยมทั้งหลายปู่พราหมณ์นี่มันบ่ฮู้จักปอมันก็กินข้าวเปิ้นเอาหยังฮื้อก็เอาที่สุดมาก็เลยตายเพราะความโลภตายละเมียมันซ้ำนุ่มไม่ได้เอ็นดูอีนะโทษนะนางอย่างนางอมิตดาหรือนางอมิตตาเนี่ยนะมาเจ้เอาไปเล่าเนอะตู้นั่นว่าเมียปู่พราหมณ์มีว่านะตัวฟังบดีต่างหากนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องราวอันนี้นอกจากเรื่องราวเรื่องคุณธรรมของตัวละครแล้วเพิ่นก็สอดแทรกวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนประเดี๋ยวเนี่ยเข้าในธรรมไปโดยของคนสมัยก่อนโดยอย่าศรัทธาเดี๋ยวจะได้ยินได้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่มีในอดีตหมดเพิ่นก็กลัวมันสูญมันหายเพิ่นก็เอาบันทึกไว้ในธรรมคนที่เพิ่นจ้างแต่งเพิ่นก็แต่งดีหน่อยแต่งเข้าใส่ไปนะเพิ่นจะลำดับของกินของว่าเพิ่นก็ใส่ไปลำดับการเสียศพเพิ่นก็ใส่ไปบ่ฮื้อมันสูญมันหายวันนี้ก็จะได้เทศแบบตำนองอันนั้นเพื่อให้ญาติโยมได้ฟังแล้วก็เป็นการผ่อนคลายอิริยาบถโดยได้รับความรู้หลายด้านโดยก็ขอเชิญท่านทั้งหลายแต่ว่าตามชื่อเนอะมวยแตนนี่มันถึงเหมือนมวยแตะเนาะก็แตนเปิ้นไปก่อนนะเพราะว่าหลวงพ่อกำลังเดินทางมาเดี๋ยวจะเสียเวลาพี่น้องศรัทธาก็ขอเชิญท่านทั้งหลายเนอะตั้งใจฟังให้ดีอาตมาก็จะก้อยเตดไปบ่ถูกบ่ต้องที่ไหนก็ขอสุมาอภัยแถมอย่างนึงถ้าเสียงมันบ่ไหวก็ตึกไหนก็จบห้อนนั่นเนอะนะเป็นว่าเข้าใจตามนี้เนอะอย่าไปว่ากินหม้อตู้บ้านไม่คำไม่ไปว่านะเอาไปตามนั้นนะเชิญท่านทั้งหลายตั้งใจฟังเนอะนะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโปนทิสัตโตจะมัตติจะสัมโมตัมมานาสังกาตัวติงเยอัสสะเมวะสิงสุจุจะโกปิกุมาเลกะเหตวสันทิโยจนะมักกังปฏิปัญจิเตวตากุมาลานังอาลักขังกะเลนสุละอัมดับทางลำดาธรรมเทศนาบัดนี้ก็มาถึงมาตึงมหาลาดกันลอยเลืองปางเมื่อพาบุญเรืองจมเจืองเงากับตั้งนางโนเนาราชมัทธีสองสลีแก่นท้อยเข้าสู่ป่าไม้ทะลงโกนก็ตำบลอยู่รารื่นยอมจมจืนไปมาในศาลาแก้วโกอันอินตาทิลาดหักใจเฮเวทสุกรรมเทวบุตรแต่งแล้วถวายเป็นนาตานวันนั้นแลจูเจ้าโกปิส่วนอันว่าจูจุกกับพามปุทาวมันก็นำเอาสองกุมารนอนเนาเตียวไปด้วยหนทางไกลเลี้ยวโลดได้60 โยชน์กันนาเทวดาก็มาโดยตามหักษาตุกตีสองเจ้าปีน้องแต่คราวใดตาวานาดวงใสตกต่ำลับดอยปู่พรามเท่ามันก็เล่งลัดเตียวเอาผูกมัดสองเจ้าพี่น้องไว้นอนเหนือดินพรามมันยินกลัวหยาบโยงมันก็มากลัวแต่เสือจังกันกามกินตนมันก็หนีขึ้นนอนบนกาไม้อานามาควายสมกันวันนั้นแลนาตสมิงขันเนในขณะหยาบนั้นยังมีเทวบุตรตนหนึ่งก็มาเนรมิตเป็ดเหมือนวิเศษแต่ดีลีเหมือนดังราศีตูนพ่อก็เข้ามาก็ยังมีเทวดาตูนหนึ่งก็มาเหมือนเนรมิตเป็ดวิเศษเหมือนแต่ดีลีเหมือนราชมัทธีตูนแม่ก็เข้ามาแก้สองกุมารพี่น้องแล้วก็มาบีบมาฟันมาก่อนที่เจ็บที่เมยฮือหานิดหน่อยพรามมาหายบ้านเก่าจากโรคาพระมนาต่อยตีแล้วก็มาสละสลงพุทธองค์เก่าเกรด
ฮือสะโวยน้ำวิเศษสุขภูมิมานะแต่งดาอาหารหลายเยื่องเอาเป็นเครื่องปั่นนาแล้วก็เอาสองโคมมาลาหนอไทยนอนอยู่ใกล้ตีพามเท่าปูโดยสวัสดีในเมื่อลายที่และลงสายฟ้าปุ้งคืนมาเทวดาก็มาบอนละดานหายไปก็เอาสงสัยใจพี่น้องเข้าสู่บ่วงก้องหนอวานลีเทวดาก็เอาสองกุมารพี่น้องเข้าสู่บ่วงก้องเขือเขานอนอยู่โดยอาการดีดังเก่าดังผู้พรามเท่าหากมัดไว้เต้ปัดไทยก็ลวดเลยโอนทลายหายไปวานานแลนากุมารตั้งสองพี่น้องเทวดาโดยตามลักษาบ่ได้ขาดก็บ่มีเปียที่พญาติอันใดก็ก้อยไปตามพรามจูวันเลนนาจูจะโกปิส่วนอันว่าจูจุกกับพามปูเท่าเทวดาก็มาบอนละโดนเข้าจิตใจว่าจักไปสู่เมืองกริงกรานอันเป็นอาวาสที่อยู่แห่งตนมันก็ลงหนาตางเข้าไปสู่เมืองเจตุตรานกรพระผู้ทอนตูนปูสันใจเนรานเต้าก็มาเล่งหันสองกุมารน้อยนาเตียวต้องเต้าตัวมาก็มาถามนางพุทธดีว่าสาเตวีอันว่าสู่เฮยหันหลานเราเตียวตามเต้าตัวผู้พรามเท่าเข้ามาอันนั้นมันแม่นจะเริกนางมัดดานางพุทธดีก็มาโตดพระเนตรเล็งหอนก็สำว่าแม่นแต่ดีลีสานาจอยญาลาดก็มาโปร่งอาจญาเอาผู้พรามนาเจียนจาแล้วสองพระเจ้าฟ้าพระเจ้าปู่พระเจ้าญาก็มาไทยเอาลานแก้วกู้บัวบานโดยสัมปติเจียงคานหลายสิ่งเป็นต้นว่าคำงามยิ่งปอดตาตกแต่งแก่พรามนาพีบาอันนี้เป็นก้าแห่งเจ้าจารีกุมมารส่วนอันว่าก้าเจ้ากันหาหลานกำพร้าผู้แควนแปลงก็มาตกแต่งสัมปตินานาหลายสิ่งร้อยจางมิ่งปังไปร้อยงัวควายหลายสามลอยลดพร่ำดีลีร้อยตาสีเจ้าแม่ร้อยตาสาแผ่หลวงลายร้อยยิงใจแถวเท่าร้อยคำเล่าสิ่งกี่สิ่งของใดมีก็เอามาอย่างละลอย
อันนี้เป็นกาลาน้อยตั้งสองและนาที่นันนาเต้าปรมาสัญญยก็มาไทยเอาลานพระราชทานยังภาษาทพรามนาก็มานั่งสำลานเนื้อเครื่องลวดตั้งจองอาสนาเติกหมอนผายิบใหม่นอนคว้างไข่ตามสบายมันบอกเคยได้เป็นนายแห่งข้ามันบอกเคยได้เป็นเจ้าจ้างเจ้ามาปริวารพรามเท่าก็มากินข้าวน้ำโภชนาอาหารตามความก้อนความอยากมันก็มากินโลภโลนปนประมาณกินต้องของหวานและแกงส้มแงนแงกงมยอมจองเหตุว่าได้รับพระราชทานของหลวงพญาตกแต่งเท่าปู่พรามมันบ่บิดบ่แบ่งปันภัยมันก็มากินวะไววะวาดกินตั้งจินปิงปาดตาเกลือกินตั้งแกงมะเขือใส่จินแจ้งกินตางจินย่างและปูมยำกินตั้งป่าตามและป่าจอมกินวะวอมวะวอมคนเดียวกินแกงนังเหนียวใส่สมปล่อยเกี้ยวบ่ย่อยสักอันกินตั้งแมงมันและแคบไข่จ้างกินตังจินสมก้างกับมันโมกินน้ำปูกับหน่อไม้ไร่กินตังขาเป็ดขาไก่กินลันกินตังแมงมันและจักจันทอดผู้พรามมันว่าสุดยอดสุดยอดอรีดอยอร่อยดีเท่ากาลีสอกกอกมันจะบอกเอามากินตั้งแกงปากกลางและปลาก่อกินตั้งแกงหน่อและแกงแค่กินตั้งแกงมะแปะและหมากถั่วกินตั้งไส้อั่วและมันโมสองมือโถเข้าปากยานตีนมันสั่นยุงงะงินส่องตีนยานคอนตกเขานั่งงมเฝ้าเอาแรงหีบจินลาบแดงอยู่พระพรวดเลือดยับหนวดสีแดงยอถ้วยแกงหีบสานซอยกินจนพอหมดถ้วยหมดจานกินอาหารอันใดก็บ่เลือกกินตั้งหัวเผือกหัวมันกินจูอันโจนพอเสียบเกี่ยวกินจนหน้าปอนนิ้วตาปอเจือนกิ้งพับเรือนอยู่งางร้องออกปากว่ากูตายกูตายกูตายพระมนาตากไงกิ้งเกือกตาเลื่อมเหลือกอยู่มงตาเหมือนแมวพงตัวใหญ่หน้าตาก้อยปองลมตื่นญาติผมปุสุนบุญเหมือนดังหุ่นตัวผีโลกลิ้นมีออกละลาดพอดูประหลาดบ่มิตีสบายใจปานดังไฟล้นลาดน้ำลายหยาดลอยตกผิวหนังพุกปุดเปยลิมปากเลยบังยางใบหูกลางหน้าก้อยต้องพามใหญ่สะอึดสะพามจืดเลอต้องเล่นกิ่งพับแผ่นจ้องนอนพรามเท่าวอนยะยองใครหืออาหารออกเบาใจกินยาอันใดก็บ่แป้กินยาแก่
ก็พอเสียงสามทงกินยาผงก็พอเสียงสามต้อยยาสมัยใหม่ก็พอเสียงสามปอนนะต้องผู้พรามมันกัดไก่ต้องพรามใหญ่เต้าให้ตานมุกกันแง่นแงกอาหารมันแตกอยู่ไปหน่อยเล้งพ้องก็ไปเอาฮัดสะเกินและหมากขางอันกับตังน้ำส้มจางปิดปิวแดงเปลือกรังแกงเปลวป่องฟ้ากับน้ำเยี่ยวมาและดินไฟเอามาเป็นยาล้องในคืออาหารมันออกคือต้องผู้พรามยอบเบาใจพ้องก็ไปหาหมอโหราตายดูเจ้าตาผู้พรามก็ว่าถูกเคราะห์ตัวใหญ่อาทิตย์ไล่ตกโหมอังการลมแดมลาวราหูเน่า12โสรีปองกะตำโตดข้อร้ายโหด10อ่านเอาอายุโคนเอาจิตหารก็มาขาดตามกำปีสุริญาตว่าสุญญางอากมรณาสัจยังสุดเสียงตีหมายปนบ่มีสังโนนเฮอยู่พรามเท่าปู่ก็ลูหวดมะละนาไปปู่พามตายแล้วเนอะนะตำบลนี่ก็นักแกมากันเนอะนะที่นั้นนาคนทั้งหลายก็ไปทูลละอองความพระบาททรงสามว่าพระมนาจาตายไปมันตะเทวเสโสโพจเนมดตันอยู่ตามเมื่อนันนาเท้าปรมาสัญใจขสัทธลาธิลานก็มาถามอามาตและปุโลหิตหมอบัณฑิตก็อัญจุลีใส่กล่าวไหวพระบาทเจ้าตามมีว่าวันนี้เป็นวันดีบ่จากวนพระเจ้าฟ้าแต่งห้างเสียผีเพื่อเฮอคนดีอยู่สดสดีบ่โศกเศร้าบ้านเมืองพระราชเจ้าก็จำเป็นสุขและนาที่นั้นนาคนตั้งหลายก็มาปรึกษากันว่าเราจะเอาปู่พรามเทาไปเสียตัดตีนอตั้งใดเอาไปเสียตีไกลก็กลัวหามบอกแป้เอาไปเสียที่เก่าไม่หวกเจ้ก็จะไว้กินหนอเอาไปเสียที่น้ำบ่อก็จังเอาไว้ตักกินเอาไปเสียที่น้ำรินเขาก็จังเอาไว้ตักอาบเขากลัวไปหันใส่ซากปู่พามผีตายเอาไปเสียที่ตั้งใดเขาก็มาพิษเถียงกันบ่อนน้อยบ่เป็นลายเขาก็ยังบ่เอามาเสียที่บ้านสันใสตัดที่นี่เล่นหาที่นั้นนาคนตั้งหลายก็มาปรึกษากันว่ายังมีไม้งิ้วเท่าต้นหนึ่งเป็นแต่เจนธรรมดาเป็นที่แรงมาอยู่ขี้สูงเปียงกังขาเป็นที่กามาอยู่ขี้สูงเปียงหัวเขากวนดีเอาผู้พรามเท่าไปเสียตัดที่นั่นจะเรือเมื่อนันนาเต้าปรมาสัญใจที่ลาน
ก็มาฮือโอกาสแก่คนทั้งหลายตกแต่งดาภาษาพิมานพอดาบตุกไปเรื่องรอดใส่ไปยอดและหลังบนว่าฮือสู่เขาไปซื้อลองลงผีหลายคนสันหน่อยได้แล้วก็ก้อยเอากันมาและนาที่นั้นนาส่วนว่าคนดังหลายเขาก็ใจกันไปเลิกสร้างส่งสร้างการปลูกพรำทอไปเป็นหมู่เป็นเจ้าเป็นจุมมีตังโบนนมหมู่สาวไปกันเป็นขบวนยาวบ่ใจหน่อยเขาก็ใจกันที่ถอยเอาคนแขนกดมาตีกองไปเอาคนแขนปองมาตีกองไปเอาคนแขนงองมาปัดแสงได้คนปากแหวงมาเป่าแน่ให้นำไปตะตุ่มเอาคนตาซุ่มมานำต่างเอาคนตาฟางมาแบกไม่แค่ที่บอกกวนดีแว่ก็แว่ที่บอกกวนดีไปก็ไปบางพ้องก็ใจกันไปนี่มันตนาสาธุเจ้านักบวชเพื่อฮือมาสวดปังสุโกนเพื่อฮือเป็นนาบุญกับผู้พรำเทาไปนิมนต์ตุเจ้าวัดดังใดไผก็บ่ไปโพดเขาว่ากลัวได้หันซากศพผู้พามผีตายคนตั้งหลายก็เลยไปนิมนต์ตุเจ้าจีดกตนเนืองอยู่วัดม่วงอย่างอยู่ปังคางห่างเบียงตกสะไปเลียงเปียงดังแจ้งตุตนนี้ก็สมหอนดูขี้ข้างอยู่งดงานกำวิตานออกมาหยุ่งยังสองขาทางโลกงกมันก็มาแจกว่าอุปาสกเฮยอุปาสกเฮยถ้าเราก่อนป้อออกศรัทธาจุงเอาวิตานกับไม้เต้าบาดใส่เข้าเราไปโพนตั้งหลายก็ไปรอดป่าจ้าเสียยามควายเขาก็เอาลงทองผีตายขึ้นไว้วางกองลัวจักผ้าโปกหัวมันออกสำเป็นงอกอยู่สุนบุญเอาผ้าปังสุกุลมาลานขอพระจีดกเอาไม้เต้าต่อยกองลัวดังปกเอาน้ำตนก้อนตีมาหยาดซ้ำว่าไหวก็หิมปากบ่ได้ยินเป็นก้อนมันก็มาเนี่ยงอกถอกน้ำตนลงเด่นดูบ่จังปันศีลเต้านับกินนับอยู่เป็นตุปูอสุรโสเปิ้นใครหัวก็ยังหูเกียดหน้าส้มเสียดสึงตึงริมปากเบิ่นโคเลือกมันก็เอาไม้เต้าต่อยกองลัวดังกะโกกะกากร้องออกปากว่าเอาศีลฟังธรรมเนอพรำเนอแล้วมันก็ตั้งสรณคมหาสิ่งแล้วก็กล่าวธรรมอันยิ่งว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมากูจะบอกหนต่างให้ผู้พรำเท่าไปกันว่าพรำเท่าไปอยู่ที่ตั้งใดก็ขอให้ได้ตุกได้ยากขอให้พรำเท่าถลงวิบากนากันว่าอยู่ที่ดีก็ขอให้มันได้โคตรได้ย้ายกันว่าอยู่ที่หายก็ให้อยู่หันมนเตอผู้พรำเฮยเมื่อนั้นนาคนดังหลาย
ก็ปะกันส่งสังการปูพรำเท่าถอยจามันก็ไปสู่อบายวันนั้นแหละตัดสะเมงขาเนในขณะบัดนั้นเต้าประมาสันใจดีลานก็มาโอกาสจุ่มนุ่มยังเสนาข้าแก้วโปร่งอาจยาแล้วลูกดาวันตาวันหมดใสบ่อเศร้าเต้าทิราชเจ้าสันใจญาณลินตากับตั้งสองกุมาราสายใจผู้ว่านาออกนำตางออกจากนครหลวงกว้างขวางเวียงใหญ่ปาริโปนไพรมูลทีเข้าไปสู่ดงลีที่ป่าไม้ปล่อยนิมนต์เอาพระแก้วแก่นไทยปีกปอคืนมาอิติวุตตาปะกาเลนะก็มีด้วยพระกาดังตีได้ติสนามานี้และนามหาราชปปปังนิธิตังขีญาสังวันละนาวิเศษจะห้องเหตุยังธรรมหารานอันประดับประดาไปด้วยพระคาถาว่าได้69พระคาถานิธิตากบบังโกมสมเลสดีสาธุสาธุสาธุที่บอกศรัทธานะครับฟังณขณะนี้ทั้งบ้านฟังอยู่ก็หาวิทยุ104.50ให้รับเฝ้าวิทยุนี่มาเร็วนี่นะ ให้รับไปหลายตื่นละกันมหาราชจบลงไปเทศนาโดยพระไบทีกาสิริพงษ์สุมังคละญาโนวัดเทพประสิทธิ์สรีต้นเฮือดห่างดงของเฮานี่นะประจำปีเกิดปีจอหรือว่าปีมาสำหรับต่อไปได้ปองหมอกศรัทธาเป็นตัวแทนวัดสันทรายเลยเนาะเป็นตัวแทนวัดสันทรายช่วยกันเอาพระอาจารย์ผู้ช่วยอานนท์ประเคนเป็นตัวแทนวัดสันทรายกันต่อไปเป็นการสุดท้ายแล้วเนอะศรัทธาแต่คืนนี่แหกบดีนะศรัทธาแล้วเตี้ยงคืนวันนี้กับเตี้ยงคืนน้ำลำมาเดียวเนี่ยเป็นแต่คืนนั่นรอตนเดียวแล้วพอเตี้ยงคืนเรียบร้อยวันนี้ได้เข้าประเคนแล้วต่อไปจะได้ให้ครูบาวัดสลีต้นเฮือดได้ปั่นปอนให้พี่น้องศรัทธาที่รับฟังดังสถานีวิทยุขึ้นพระพุทธศาสนาจริยธรรม FM 104.5 0 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝ่ายหินและปอหมอกศรัทธาที่อยู่ในขวงแก้วอารามวัดสันทรายเท่านี้เป็นลำดับต่อไปยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหกังหิปเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโตปนรโสยะถา
มณีโจติละโสยถาเอวังโหตุดีและอัจจนัยวันนี้เจ้าสมณะศรัทธามูลศรัทธาวัดสันทรายจูผู้จูคนจูตนจูองค์ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบัดเจ้าแต่นั้นนาจารย์สันติพงษ์พวงคำตื้อพร้อมโดยญาติพี่น้องแห่งตนจูคนได้มาเป็นเจ้าเก้าเจ้าศรัทธาปูจารัสธรรมเทศนาดวงชื่อว่าธรรมมหาราชอันพดับพดาไปด้วยคาถาว่าได้69 บาทบาลีบันนี้สมควรแก่เวลานาทีเป็นที่ปริโยสารศรัทธาตกแต่งดาตัญญวัตถุตันตั้งหลายพร้อมทวนบวนละมวลแล้วทายให้เป็นตานก็ขอบุญกุศลจงได้อภิบาลปกห่มรักษาตันทั้งหลายให้มีสลีตีคาอายุมั่นยืนนานเพื่อได้ผาศจากทุกโศกโลกาภัยปิยทิกังวลอนตรายก็ขอนิรัตกัดหายอยู่ดีสบายไปใจหิหาอันใดก็ได้โดยง่ายมีเงินมีคำของเจ้าตั้งจกใหญ่กินตานกำจูปูจาศาสนาพระพุทธเจ้าได้มั่งมูลตุนเต้ามีเข้ามีของมีเงินมีทองมีทรัพย์มีศีลมีที่อยู่ที่กินบ่ทุกข์ยากอยากก้อนผาธนาอันใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมใจมโนไม่ใฝ่อ้างอย่าได้หลงคล้องข้างสังยังสักประการนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีสปีติโยวิวัตยันตุสัพพโรโกวินัสสตุมาเตภวัตตวนตรโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังบุทธาปัจจายิโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุอนุโมตาเมได้ปริปุณนังแล้วกันมหาราชฟองหมอกสถาโอดใจเอาแหมปื้ดใจเดียวไปได้เนอะแหมกันเดียวระยะจะแล้วละอดเอาจะครบ13กันละบางคนก็อยู่ดังปุ่นต้นงิ้วตรงเหมืองง่าวหลายที่หลายดังมาฟังกันต่อไปจะเป็นการละกรหรือว่านครกันนครแปลว่าเมืองเพราะนั้นพระเวสสันดรจะกลับสู่เมืองละมองสถาโพน5 แก้วก็จะตกละเพราะนั้นมาถึงกันนี้นะครับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอหางดงเจ้าอาวาสวัดหนองตองบอกมองสถาแล้วมันเจ้าแต่นั้นวัดหลวงพ่อมีปล่อยหลวงกันมาเนอะมองสถาไปห่วมกินห่วมทานกับหลวงพ่อได้เดี๋ยวหลวงพ่อก็ถ้าจะประกาศบอกให้มองสถาแล้วเฮาบ่ได้ลืมกันนะเฮามีนัดกันเนอะเจริญพรยังบ้องหมอกศรัทธาที่รับฟังยังรายการผ่านทางสถานีวิทยุถ่ายทอดสดผ่านสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินในโอกาสวันนี้ยังเหลือหนึ่งกันเนอะเป็นตะคืนรอตนเดียวรอไป2 ชั่วโมงแล้วเที่ยงคืนวันนี้แหกตะวาไว้เที่ยงคืนวันนี้ก็จะเที่ยงคืนเหมือนกันนะมาเป็นยังแล้วละได้บุญกันทั่วหน้าอิ่มบุญกันทั่วหน้ามองศรัทธานี่แหละบุญมันสร้างยากมองศรัทธาบางคนก็รับละวิทยุแล้วเต็มอยู่ครับบองมองศรัทธาก็คงบองมองศรัทธาที่รับฟังดังรายการสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ก็คงจะได้ยินเสียงหลวงพ่อเทศอบรมเทศฮือคำมะข้อคิดแก่บองมองศรัทธาอยู่ตลอดเวลาหลวงพ่อยังก็ออกอากาศทางสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์เหมือนกันดังนั้นต่อไปหลวงพ่อจะได้มาเทศกันละกรนครกันสรุปเรื่องเทศมหาจาตุตึงโมดตึงมวล13กันรวมปีเกิดเพราะนั้นปองมองศรัทธาเฮาที่อยู่ตั้งลุ่มใครอยู่ตั้งลุ่มขึ้นมาตั้งบนก็
โครงการก็เดี๋ยวเขาฟังเทศน์กันสุดท้ายนี่จบเขาก็ไปกินโรงทานพร้อมกันบอกออกศรัทธาในนั้นเรามาฟังกันแล้วเพราะฉะนั้นบอกหมอกศรัทธาที่ห้ามฟังอยู่ณขณะนี้ก็อดใจฟังแหมกันเดียวบ่ได้แล้วก็รับไปพร้อมกันมันต้องอาบน้ำละคืนนี้นะมันหนาวทั้งนอกเย็นขนาดวันนี้โอ้ม่วนเนอะบอกหมอกศรัทธาม่วนอกม่วนใจเข้าก็บ่ได้กินได้กินน้ำไม่ได้กินอยู่แต่ว่าเข้านี่บ่ได้กินอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เมื่องายมาจนถึงบัดเดี๋ยวนี่ก็โอ้ตั้งแต่ตะวามาช่วยกันเตรียมการเตรียมงานหลายวันช่วยกันตกแต่งสถานที่ตั้งแต่เตรียมสถานที่ตั้งแต่ไปแห่จูจกปู่พามมาจนถึงวันนี้ก็หลายวันติดต่อกันเพราะฉะนั้นก็สมแล้วกับที่เฮาได้ปากันจัดสถานที่แล้วก็จัดเพื่ออนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ยังได้รับความเมตตาจากผอ.สถานีวิทยุจากFM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ของวัดป่าหินเป็นแม่ข่ายได้ถ่ายทอดสดไปเพื่อบอกหมอกศรัทธาผ่านไปตั้งแต่เจ้าผ่านเอาขึ้นวัดป่าหินเป็นแม่ข่ายวัดขึ้น FM 96.0 ก็ได้เกาะสัญญาณไปออกเพื่อบอกหมอกศรัทธาได้รับฟังก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณครับท่านผอ.ที่มีเมตตาต่อวัดสันทรายตำบลหนองแก้วเมืองดงวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้ช่วงที่แห่นี่บอกหมอกศรัทธาว่าจะเข้าห้องน้ำก็เข้าได้เนอะเมื่อแห่ลงแล้วก็ได้อาราธนาทำกันละกรเป็นลำดับต่อไปฟังเสียงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเทศน์จากนี้ไปก็ใจเวลาแห่มบรรนักละก็จะแล้วสรุปฝน5 แก้วก็จะตกให้นานบอกหมอกศรัทธาหลังจากที่ฟังเทศน์ฟังธรรมเสร็จผลพืชผักผลไม้ที่อยู่ตั้งหน้านี่เนอะแจกขอปัดกล้องของวงลงกันเนาะได้อาราธนาธรรมเป็นลำดับต่อไปขอปัดกล้องของวงลงกันเนบอกหมอกศรัทธาที่อยู่ดังลุ่มขึ้นมาบนวิหารเนอกันนี้เป็นการรวมทุกชะตาราศีเพราะนั้นเป็นกันสุดท้ายแล้วขึ้นมาฟังกันสุดท้ายด้วยกันที่บนวิหารเนอมหานังกันลากาดังสังวันนามาแต่เก่าลำดับมาถึงพระนอนเนาออกจากป่ามา
มาเมืองเลยปนเนือเนกเป็นฟ้าเมฆยังไง12โหหลายบทใจน้อยนับว่าหลายญาลอยหมื่นปันปวงอรัญญปาจันนะจูบ่มืดกุมเด่นฟ้ากุมตัวไปบนก้อยจูงจังเก่งสันโสเสียงดนตรีและปีฮ้อตัวสะลอคุยเกนกอยสะนันเปิ้นตัวโดงดอยเสียงโกดก้อยปิ่นปาดกองเหน้ำปนบาดเนขอราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูอาทรวิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอหางดงเจ้าอาวาสวัดหนองตองที่นี่ลูกศิษย์พระโกโดมโตวิเศษนั่งธรรมาสแก้วแล้วก็มาเตสนาธรรมสาธุสาธุสาธุธรรมังอนุ
กัมปิมังปัจจังอาราธนังกะโลมาหาวันตาเมโภคากบมาขอยกมือสิบนิ้วตั้งวางเกลเกษาต่างดวงมะลาดอกไม้มาขอกราบไหว้ปูชายังพระพุทธธรรมพระสงฆ์แก้วเจ้าเป็นสรณะก่อนสิ่งใดใดกับดังขอปูจาคุณปิตามารดาพ่อแม่เจ้าที่คือกำเนิดและชีวิตลูกมาตั้งขอบูชาคุณครูอาจารย์จุนอคนโคที่ได้เงยคำสั่งและคำสอนขอบูชาคุณพระอุปัชฌาย์เราที่ได้อุปสัมปทาเปกโขตนข้าพระเจ้าเนก็ได้เป็นพระเนินนาฟ้าฟ้าลาฟ้าลาแต่ว่าโบแต่ว่าดาโตอันรักษายังวัดสันสายแห่งนี้เราจุงมาอนุโมทนาต่อสมณะศรัทธาโมลาดศรัทธาต่างหลาย
ยุหนอโคนโคนนะที่ได้ป่าเอาตัวมาเน็ตนังทาฟังทามาเตสนามหาญาติเวสสันดรเราปากันมาตั้งแต่เมื่อเจ้ามาฟังธรรมหาญาติสืบชะตาของศรัทธาอยู่หนอจายิมาฟังตั้งแต่กันตัดสาปอนหิมาปาตานะกันวันนะปะเวโยโยกันนอทวนหามาฟังจุลปนมหาปนกุมมาลบาและมัทธิกันนอทวนกอสักกะบันมหาลาชบัญจัยการรุ่งเรืองไรและสักกะเตกันตี12เนื้อลอก็บัลเลปนังไปนอเรียบร้อยมาถึงมาเติงตึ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 งกันนกรกันสุดซอยลาดเราอันปัดดาปัดดาโดยคาถาว่าได้48คาถาคำนครเนตรนาจะมีเรื่องราวเป็นจะได้อาตมามอนน้อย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 มอนน้อยก็จักได้มาเตดพ่อแม่พี่น้องศรัทธาต่างหลายจุหนอโคนได้ฟังกันและเดท่ออิดซ้ำเท่านะ
พ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก่อนอื่นนั้นทุกเจ้าต้องขอขอบใจ ต่อศรัทธาที่เขตลับคับตะนอน แทนที่เวลานี้จะไปโคนพืชละแต่ว่าศรัทธานั้นก็ยังฮักในการสร้างบารมีธรรมแก่ตัวเอง วันนี้ซึ้งใจนะที่หันศรัทธาสร้างตานะบารมีอย่างครบบริบูรณ์คือได้ตานทำเนื้อมหาชาติได้ฟังตั้งแต่กันแรกทัศปรเป็นต้นมาจนถึงกันสุดกันซ้อยคือกันนกรญาติโยมก็ได้ฮือตานเสริมสร้างบารมีปูจากันเทศกันธรรมเพื่อเป็นการสร้างบารมีธรรมของตัวเองให้แก่กล้าบัดเท่าแต่นั้นชะตาตั้งใจจะสืบชะตาประจำปีเกิด12 ราศีนั้นชะตาก็มาจบที่กันสกติกันที่12สำหรับกันที่ทุเจ้าหนองตองจะเทศนี่ครั้งแรกนับนิมนต์ทุเจ้าว่าจะเทศกันที่11คือกันมหาราชต่อมาก็ออกวัดมาเจ้าล่ะมาถึงที่นี่6:45 นาทีทุเจ้าวัดตาไคร้แม่ริมกำลังใส่กาบเทศทำกันที่9 นาทีต่อมาก็นั่งฟังตุเทศบัดจบง่ายเตือเพราะว่านัดสถาบันไม่แฝกสันทรายเทศ2 ทุ่มญาติโยมทั้งหลายพอดีเพิ่นโทรมาตัวเองฮะว่าหลวงพ่อถึงไหนแล้วอาตมาก็ตอบว่าใจเย็นๆเขาก็ปิดโทรศัพท์ประเดี๋ยวมาแล้วกิ้งหลวงพ่อครับถึงไหนแล้วครับใจเย็นๆเขาบอกเพิ่นใจเย็นแต่เขาใจฮ้อน เพราะว่าเกือบจะ7 โมงก็เลยนิมนต์สาธุเจ้าวัดเฮาลงไปว่ากระเดตุลุงจะแลกถึงตุเจตุเจ้าวัดเฮาก็บอกว่าแล้วแต่หลวงพ่อเถอะครับอาตมาก็โทรติดต่อตุเจก็บอกว่าผมจะไปเทศวัดศาลาครับตุหลวงเทศงานศพตุไปเทศมหาราชไปตุลุงจะเทศนครไปแล้วผมมามีทำนะตุลุงก็ไปปิ๊กไปเอาอย่างกับเอาก็จำตุเจปิ๊กไปเอาทำแล้วเขาดันบะมีทำมาตัวเหรอทำนครเขาก็ปิ๊กไปเอาทำนครแหละญาติโยมทั้งหลายนครเขากำเทศได้จัดมนก็เหมือนกับตุเจตะเกียเขาก็บอกว่าเขาจะว่าจะหือเนี่ยแต่ว่าไก่มันเคยโจรมอยมันเคยตีถึงจะร้างเวทีเป็นนานก็ไม่เป็นไรตุก็จะพยายามเทศปอออกแม่ออกได้ฟังกันก็จะเทศเพื่อได้เนื้อหาสาระแต่จะย่อพงเดิมย่อพงเดิมจะย่องูย่อควายนะย่อเนื้อหาสาระที่มันบัดสำคัญตัดออกไปแล้วก็บางคำก็จะมาเสริมมาแต่งมาย่องรับรองว่าคืนนี้บ่เกินเที่ยงไม่ปิ๊กแน่อาตมาก็ให้หลับวันพวกนี้อาตมายังจัดรายการสดตี 5ทางสถานีวิทยุก็จะไปออกครึ่ง104นี่คุยนะและหลายสถานีวิทยุตัว ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ใช้เวลาพอสมควรต่อไปก็เชิญญาติโยมรับฟังกันได้อย่าไปฟังลับเนอการนครนี่สำคัญนะเป็นการสุขโนยม12 กันในพระเวสสันดรตุ๊กแต่
นางบัดทีก็ตุกเจ้าจารีกันหาก็ตุกปัจเจ้าสนใจก็ตุกญาพุทธดีก็ตุกพันเจตบุตรก็ตุกมากันนกรเนี่ยสุกเหลือเปิ้นยอมตุกตั้งแต่เจ้าละจะมางื้อตุกตลอดนะดังนั้นต้องฟังให้สุดยอดเพราะนกรพระเวสสันดรจะกลับไปเสวยบ้านเสวยเมืองแล้วฝนหาแก้วก็จะตกลงเนี่ยตัวเจ้าก็มาฮือเฮาเนี่ยนี่แล้วเดี๋ยวก็จะตกสวาสวาเพื่อมันเหมาะกับใบเขียวใบแดงนะทุกเขาจะได้มีความสุขปิกออกวัดไปซื้อข้าวสารก็ได้ไข่ก็ได้ยังก็ได้วันนี้ได้ยินตัวเจ้าวันเอาประกาศว่าผลหมากลากไม้เนี่ยจะแบ่งปั่นหมดอะประเก็บไว้วัดประเก็บไว้อย่างตะกี้เขาไปเทศแม่แฝกเขาก็ได้มากุยมาเล่นนะมาเจือไปพอในรถอะไรเถอะฟักแก้วก็ได้ฟักงนก็ได้ฟักกาดก็ได้กะลำก็ได้อันไหนที่มีนี่ที่รถตุหนองตองมีหมดอ่ะญาติโยมทั้งหลายอันที่เราบัดชอบก็คือบันน้ำเนี่ยบันน้ำเนี่ยเรามักเพราะกระถาเราแห้งก็เดี๋ยวเป็นแจกกันเด้อเป็นมังคละเป็นมงคลต่อชีวิต เฮาเต้ทำถ้ามันไอก็ขออภัยเนอะออกวิทยุมันยังไอแล้วก็ถ้ามันเสียงแหบแห้งก็จังมันเตอะมันดึงแห้งมันดึงแหบละแต่เฮาจะเดินทำจะเหมือนตู้เจ้าหนุ่มตู้เจ้าน้อยนี่เหมือนนะเพราะเฮาประเดี๋ยวนี้37ละอายุตมาได้37นั่นนะ37ละปิ้นเอาคนเดียวเถอะได้37ก็73แล้วยมจะเหมือนมนุ่มเมื่อกำตึงเหมือนเอาครับฟังได้ณบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตาโสตัวบังกาจันโตปิกันลาจันติงจันลาปันโตอิมังกาถาบังคาล่ำดำตอมมาเทศนามาลอดมาถึงยังนิยายการเบเศษจากของเกตนางกรกันส่วนอันว่าปันนางคำโตนจักสวัสเวสันตะลาลาดบัวบานได้ยินก้าวสารโสภาบาทอันป่าจาดาลาทำบ่อยเบื้องเพื่องเกิดตนบุญเลืองหน่อเลิศแล้วเมื่อนั่งเต้นแก้วอังกาสาผ่านตามโบราณขันติญาญาติเธอเป็นตาราดอกปอสองเต้าปองเจียนจากกำโดยเต้าตูนป้อกาดคอยต่อไปหลังบาการแด่พระปิตาทีลาขอเจิญบอนลมบานหน้าดาฟังปังเมื่อคาดินนาน้อก็ได้สังโวยังลาดสมบานตามกันติญาติดองกองคำตามปูลานากำนออันจอบบ่รักแล้วรอบแต่ดีดีเยวว่าโตดข้านี้เบคำเกือกพอคือจางเผือกนอเป็นตาลบ่ใจการอันไว้ดีปากจางแก้วหากเป็นของเอาเกิดเตรียมเราร่วมคาน
มาป่านดังหยาดป่านลงมาโปรดใจจางป่านยาแต่เก่าจังแก้วเก่ากับเมืองห่างเป็นของเมืองทิ้งคอยเมื่อข้าเนดาก่อนอย่างน้อยน้อยเกิดกับมือดังเลือเก่าป้อยมาเกียรติจ่าชมเสียดบอดเดยมเจ้านิคมเมืองนอกบ้านน้อยก็ควันดาตังคุณเสนากาป่าถึงป่าจานดาลาดเลียงลายแล่นหาขุนงานนายเนนาตุโมบาจาสู่สะโจนบาละลนลานลาขับการน้อยพรากนอกเมืองมาโยสานลาเตือนต้องเตือคาเปน้องห่างเอากันมาจำสินพาบ้านนาในประเทศตั้งดงนาดังเลอปอยก็มาอาราธนายังตัวข้าเมืองเราก็เป็นเต้าเก่าสับไว้เมืองกาเย็นกังใจจะเย็นเผิดหน้าแก่ฝูงคนขอพระเปตตาเอาผลละเมืองสู่ยังที่อยู่สาวก่อนแดดตื่นเนอตาโตในการดันเต้าบอลลมบาสนใจนั่นเล่นกันบาตาเน้นนาได้เย็นลูกกล่าวอันบาตาบอลลมบาสนใจใจก็ลับเต้าเต้าจะเกิดโอลาสาเกิดขอขามาเสียยังโทษอันใดโคดการทำผิดอายพระปอพิษตนลูกแหลกจุงตาดอยถูกกล่าวว่าดูกันลาลูกรักแก่ปู่แก่พ่อและนากันว่าพ่อเดนากากาจากปัญญาเกตว่าปู่พ่อได้ฟังกรรมสุนกรรมสอเป็นกรรมที่มันบอดเดเป็นกรรมสนสอแข่งเจ้าเมืองใดขับพระบุญเรืองเน้นนาเจียนจากปันภาคเมืองบาพระปูตาบองเบโตดปอนเดสูตรการทำกิจแลมันเป็นต้นจานเลนอันใหญ่สิ่งในใจจักเดงเสียสีตนลูกเป็นที่ดูถูกแก่คนทั้งหลายจันแลนนาลูกเอ๋ยดูการลาลูกหลับก็อันบานลูกน้อยนอยิงใจมาเกิดเป็นสายสืบเจือมาเป็นติเอือแก่นวงวานย่อมบันดาลอย่างตุกโตดอันลายโสดกังวลอันถึงตนพ่อแม่พี่น้องลงตาตั้งนาเอาอาปาปู่ตั้งคูบาหมู่มิตรสหายแมนบักปวนตายก็ลางตายและนาละพ่อแม่ไปเป็นกูล
วันนี้ขอเชิญเจ้าโตนบุญลูกปอสิงสร้างก่อไปกินเมืองเกิดยศบนเรื่องดังเขาและนาขออัญเชิญตาลูกต่างสองดิดนาอันนอไปเป็นเต่าเล่าสองตีแดดต้นโนมหาสันโตส่วนอันปาพระมังหาสันเจ้าตูนองค์อาจเป็นว่าตูนจอเคยสักไว้ลาดสมบัติเจ้าก็จัดกรรมจากคำเก่าแสงจักเล่ามาแก่ปิตาส่วนเต่าบนลมบาสนใจขันติญาจาสัมมาอาราธนายังปุตตาลูกน้อยปัญญาก็มากล่าวกำอ่อนอ้อยและกำปวนเมื่อนั้นอาบาต้องมวนตึงเก่าตึงแก่60,000นาจอยจื้นจุคนคนเกิดมาเต็มตนความบาดเขาได้รู้ว่าเจ้ารับราชเนมนอันปีนอมงคลอันพิเศษเดินเราทรงเก่าเกตราชาส่วนว่าพระบุญนาตูนสักส่วนกองเก่าสี่หันนัดว่าดูแลเสนาลาเสนาลายยืนยอยสู่ตั้งหลายจุงยังก่อนตั้งลาอันว่าปัญญาสาลาในวิเศษประเทศต้องดอกวงกฏเนินนามันเป็นที่กูมาอดอยู่สร้างมั่งกินเลสความปานา7 เดือนตะลาก็ดูนานสรามาโยสร้างปั้มเป็นเปลี่ยนป่าลำเบียานกูก็ได้เหือตาเจ้าหนอจาลีและได้เกิดนางกันอานาดดวงตีตั้งนางบานทีสีอ่อนเนาแก่เจ้าฟ้าชื่อว่าคุณเอ็นอันว่าแผ่นเด่นดานก็มาไว้ฟันสนอพระราชาตามไหวแล้วเต่าตูนเกี้ยวน่าเล่นกอมปาป่าทักษิณ3 รอบไว้นบนอบอำลาปัญจังกาติดต่อไหวนาลอเข้ามาก็มีกันและนาจ้างตัดผมนินนาลอก็มาแบ่งเกาลาดานจามูเสนาและพามอันโจเปตก็มาส่งเกตลาจาน้ำอกมาหลายปามเปตึงให้เงินมากนานนาให้คำตะลาพอมโกตึงไก่เกี้ยวโมสันลาสันลีพันดับดีพิเศษเป็นเต้าเอกนอลาจาดังอินตาแหล่งลาใดสอบวยนอบฟ้าฟ้าอยู่ที่แดนสวรรค์นั้นแลนาส่วนอันว่าปัญญาเวสสันตะลาลาดบัวบาน
ได้จำละองค์การเก่าเกตทะลงพระเพศดอกปืนคานไอ้ก็มองเครื่องอันหลังการสุกสอดแล้วขับไปดาบดำแก้วกันใจหลังสีใสมาข้าซื้อกราบขืนบ้านที่จ้างไปสารตัวใหญ่งามแต่ใจสามานอามาตฐานบุญดาจอยจื่นเจียงการเป็นปฏิบาลดอกแวดล้อมปากันมาแห่นแห่ออมนอโอยปอว่าความเวสสันดรตนอันเดตนองค์อาจสังสวาดจุงเป็นเจ้าจางอาจสะบุยเมืองแดต้นเนออิตันจะปัญจยังรัตคาเมื่อสองสุพานหน่อยนาได้สะบุยราชดอกเมืองกวางก็มาลำเพิงปางลำบากที่ใดสาบนอตุกยากในพรายในกาละเมื่อก่อนใจเจ้าอ่อนเย็นได้สมบัติเมสีอันตูนได้เจ้าจึงใจไปเพื่อคนทั้งหลายเด่นนาตีของใจปุ๊บเป่าดังตุ่มตุ่มตุ่มเขาตั้งลายตีของใจนี้นันนอเป้าแก่เจ้าบ้านเจ้าเมืองปากันมาเล่นมาโอลาศพเนินลอเพื่อเกิดดับตกโศกไม่ในแขวนเขาวงกฏนั้นแหละนาเมื่อสองกษัตริย์ตาเนนานอได้สะปอยลาดเบืองเก่าปากนี้นาสุกเล่านอสองตีอันเป็นสิ่งบอดดีความหายโศกไปเนินเล่าเจ้าก็มาปราบยังโลกาสองตีสองเตื้อเจ้าก็ยินดีชื่นจ้อยได้พระลูกน้อยหนอสองสลีส่วนอันว่าลาจะบาทีได้พระยังสองหนอลูกน้อยนาก็บาจืนนาจอยนอเย็นดีอันบ้านนางบ้านที่จำเขียนจากคำลูกแก้วจุกจมแล้วก็กล่าวว่าดูแลเจ้าจานได้กันหาลูกรักแก่แม่เมื่อความเน้นนาแก่ทองนำลูกเจ้าไปบรรสุนไปใส่สะลำแม่จักไปจอมก่อปั้มหน่อยินกายเมื่อสองลูกไปแม่ก่อนเย็นตุกยากกินลูกไม่มากหน่อทั้งหลายแม่เนนามาตุหลายเช่นลำนอนเหนือดินทรายโบมีศาสตร์ใบไม้ลาดลองเจออันบ้านนางเสือเหลืองหุ้มหอยดาวจะจอยเนนาทานัดใจลูกตายใจเงยเจ้าแม่เมื่อจูจะกะพันเฝ้าแก่นำเจ้าไปอันว่าสองนุ่งไว้ภาคพองเอาสองพี่น้องภาคไทยกลาอันว่าแม่เด่นนาน้อแม่ก็มาอาภิวาทนั่งพาแม่เกิดมาลูกกำพาตุกขึ้นทุกวันแม่หาหัวมันและลูกไม้มาบ่ได้เป็นลาง
เหตุว่าเสือสิ่งต่างมานั่งพาแม่จักดาคันกาพาคือแม่นินาโมลันนาแม่ดากะตายกับเสือนินาเราแม่เจ้าก็มาเป็นทุกข์โหปัจจัยน้อยเนินนาลูกโหยตอนว่าแม่เดินดากันเข้าสู่ศาสนาก็เป็นอันเย็นเยือกแม่ก็มาเรียกหาสองเธอเล่นไปไตเนื้อตุ้งออกตุกตลอกตุกออกก็เจนสั่งงัดจีบอกอันในอกแม่ลูกเป็นไปพระเผาบ่รู้ข่าวว่าลูกรักของแม่ไปอยู่นอตั้งใดแม่เนดาเยวว่าลูกตายเสียแล้วว่าอันแลแม่จึงตั้งสัจจะว่าโดยผ่านละบุญอันแม่ได้สร้างขอลูกเจ้าจ้างนอกขึ้นมาแม่จำไปแถมเราคอยตีเก่าลายตีก็ขึ้นมาสู่แล้วก็มาร้องร่ำไห้แม่นิดายกมือไหว้เท้าพญาน้ำตาแม่นิดาก็มาลายอาบน้ำแม่มาเป็นตูกเต่าฟ้าแม่ก็มาอะไรนอนต่างคืนไหลตั้งตาให้หาลูกกำพาเมื่อยามนอนเต็มแม่ลองไงหอดหน่อยหิวตายสองสายใจไก่ปามแม่ขอลายแก่ไก่สูญพระละบุญอันเกิดจากพ่อแม่ได้สร้างแพ่แก่สองเราอย่าได้ไม่โลกาโศกเศร้าขออายุยืนเตียงเต่านอตีขาขอลูกนิดนะอย่าฟังชัดลาแก่เท่าคือลูกเตียงเต่าแทนเมืองแดดต้นโดพุทธเตเป็นโกส่วนบ้านนางพุทธเดตนไปแว่นฟ้านางก็มาเลือกแผ่นผ้าผืนแป้งก้ากำแสนกำแดงเป็นขนาดควรแก่สาไปลาดเอยทรงอันว่าแผ่นกำลงทุกสอดต่างแก้วสอดดูดีส่องแสงสีใจจะส่งแก่นาแม่มัดขีนางบัดขีแม่นี่นาน้อก็แต่งแล้วก็ดูดีใส่ข้าคบคำสาวจำนำเล่นใจไปแก้วแก่นไทยมันตีจึงไขวัดถาพาบัดถาพาพื้นแปงแม่จึงใจไปทางบ่ายแก่แก่นไทยมันตีส่งนางตีใจจ่ายะตาลงพาก่อนยะดูงามนั้นแหละส่วนว่าพุทธันเดตนแม่ก็ใจไปทางบ่ายแก่มัดทีเติมมากปัดคำดีแลบรอยปาดดับโดยซอยนอสังวานดูจังการใจจะใส่ส่งนาจำนำเกิดคำลองรับบาปควรแก่นางราชอุดมอันว่าสองนางนมเน้นดาคำคาดโดยแก้วมุกบาทสะเอว
เป็นของเพียงด่างนาดอันลูกสะไปหากโดยตะลงป่าดับองค์ตลอดก็มีแลปันว่าป่าดับแล้วอยากทางรอดนี้นาหล่อในเนอลูกเนอคือลูกมันเดนี้นาตามปึงใจจะใจแก่ลูกสะไปมาทีนาส่วนอันว่าเต้าบอลลมมาสนใจบอลลมมันนาเต้าบอลลมมาโอกาสแก่มนตี12อังโคเพียนในสับสวดเต้าก็เกิดลาดนินาลังวานมาแบ่งปันกันได้สิ่งเด่นมาโอลันโศกยิ่งกว่าเมืองสวรรค์ก็ไม่งันแลส่วนอันว่ามูนินาเมกกาบวนมากเต็มตุกภาคกิมมาปานตั้งคนก็เบใจบานยอนยืนตัวใหญ่น้อยยืนยินดีบ่มาละเบเกียรตตาบอกกาตำโต้นกาเปลี่ยนกันโดยติยัดคำปาละเบเต่าตอดไม่ตีตอดตุ้งจุงกวยินดีโหมเล่นกันตัวป่าเก็มมาปานอันบานนกทั้งหลายเนนาก็มาร้องสร้างสู่สะสนจับสาขาปลายโบนอจิมไกลเนื้อหมูไม่นานนานโดยเมตตาตำบนหมู่ทุกตัวหากสักทีนกทั้งหลายก็เบียดเบียนเนนาเกียรติกาบอกกาตำลายล่าหนอยิงสาปางเมื่อพระยาเวสสันตันลาเจียนจากอาวาสนเมืองมาตนบุญเรื่องสักใหญ่ก็แต่งใจไปหายังหมู่เสนาผู้ชักลาดอันดาวลาดใส่ไว้แทนทาว่าดูลาเสนาต้านตั้งลายจุนอกโคนจุงรีบเนนาลีลาบัดเนเราจักผ่อนไปตามคนติดจามอะไรลังบูมาทางแถวไปโมจังใจเลิศแล้วหมู่ลดแก้วแบ่งปัดไปตามจังลามแห่นแอคุณนางเนนาแวดตำกลางอันว่าเจ้าหนอจาลีก็นำต่างไปก่อนหน้าดังกันแก้วย่อนหนอไปจอมพระเวสสันดรจอมนาฏพัดดันบูนางแก้วลาดนกันหาหมู่นางบาดเตงงามใจจ้าไปพัดหมู่นางแก้วลาดมันเทหมู่นางพุทธสันเดชตูนแม่ไปจอมแก่ต้านตั้งหลายอันว่าหมู่เด็กชายไปตามลำบูไปสะสู่สะแสนเต็มขอบแดนจึงปากันเนนาย่างเตียวก็มีกันแลส่วนว่าเจ้า4 ปีไฟฟ้าตึงเก้าตึงแก่ตึงหนุ่มตึงกำตึงใจเด็กขาเขาตั้งหลายจุหนอคนตั้งก็ปาเอาตัวมาวัดแก่งพาปูจากากันมากราบไหว้สาว่าพระแก่นไตจงโปจงเมสุขติกาเตี้ยงเต้าเป็นเอกการลาดเจ้าเป็นเจ้าไม่แต่นเมืองแดดต้นโนส่วนอันว่าความเวสสันตันลาดก็คนดังเหนืออาสนา
มีปัญญาดีกึดปุ่งใจของมุ่งถึงตานว่าวันพรุ่งนี้เวลาการเมื่อจออย่าโจกจักเข้ามาขอกูจักยกยออันใดเป็นตานโดยง่ายนั้นจากกูเนนาจักเอาอันใดมาโจกและมาจ่ายเป็นทานอันจะเลยเมื่อนั้นอันว่าปันดุกรรมศิลาอาจแห่งดาวลาดนออินตาก็มาอุ่นอาจร้อนการต่างแข่งสำแดงเธอเป็นเหตุแก่ปัญญาเวสสันดรการมีใจบวรกึดใจทอลอดถึงตานจะแลนนาพญาเอ็นตาอย่าเอาฟ้าโตนผ่านแก้วก็หาฝนแก้วเจ็ดประการเนอเราไปหน่อยตกลงมาสานสานตกลงมาลานลาดลานโลนเป็นแก้วโอดมแควนเย็งบ่อใจแก้วจริงชัดแกงยอมเป็นแก้วเมืองควรกาตกแต่ฟ้าลงมาตกในลาดเต็มเวทคุ้มดอยตกตีถอยลายแถวตกเพียงแอวบ่มีบางและนาตาโตเวสันตาโลลาจาตานังกาตัวกเตโยเมื่อนั้นปัญญาเวสันตาลาลาเกิดในขันติญาติราชวงศาอยู่ปำเป็นป่าลาเมทำไปจะใจตันลาบาดได้100 ปีก่อนดำเป็นสิกางกาดก่อนได้เอาตูนไปเกิดบนปราสาททิพย์เต็มวาสถานการจะด่าเป็นโลดก็มีกันจะแลนนาจะตะกังสมโมเทเนสิสัทธาอิมังธรรมเตสะดังจะตะกังสาปัญโยตนอันฉันลาดจักญาติปังหลังมาเตรียมยังญาติเนพระก็จึงกล่าวเจบานจิตาโปโตอันบาผ่านจิตามบุญนันนาคือหากบานใดยังนาฉันนะใดกาดาบันเดจะแลนาจุกจักโกอันบานจุจกความผูกเรานั้นเล่าพึงหากมันได้เตบาตัดเห็นในการละบัดนี้จันแหลนาคาเปตตาปันนาส่วนอันว่านางกาเมตตาดันเราคือหากบานใดเกิดนางจินจามานเวกาผู้ต้องล่อกูตาถากาตะในการลาบัดนี้จันแลนาจุตาเลสีดันเราคือหากบานใจอานุลุดเห็นการลาบัดนี้จันแลนาเทวดาตนพิเศษเด่นลำเมตเปตเหมือนดีเหมือนนางมัดขีมาเอา2 จานเลนนุ่มเนางามบ่อเจ้าชื่อว่าขันหา
เกิงอามาได้นางเบสาขาในกาละบัดเดจะแลนาปัจจญานาโควาละโดส่วนว่าจ้างปัจจัยนาแขนวันนั้นนาก็ได้แก่จ้างอันเป็นจ้างกู้พระเบสสันตันละเนินลอได้แก่จางกำสมบานเผือกแก้วมงคลจะแลนาอาปันตะเลบาขาบันโจส่วนอามาเตรียมใจลุกเล่นไปเฝ้าฟังวันนั้นเดินนาก็มาได้แก่ศีนาอานันตะเจนตาลาบัดนี้จะแลนาสันจะโยอันว่าตาบอดลมมาสนใจโจนปราบดาวสี่ปีเจ้าผู้เลมมาสอว่าลูกเต่าป้อจักล้มหล่อเมืองเสียนั้นได้แก้ป้อแห่งปูตาถากันตะคือปัญญาสันติสุดโททันนะจะแลนาพุทธสันติปิภูอันบานนางพุทธสันติตนแม่เจ้าวันนั้นก็ได้แก่นางสันติมหาบาญญางามแง่อันเป็นแม่กูตะถากันตะในกาลาบัดเนแลนาจะเลกุมมาโลอันว่าเจ้าจะเลกุมมานั้นนานนอเกิงกากบานได้เจ้าลาหุ่นเห็นกาลาบัดนี้แลนาส่วนบ้านนางกันหาดอกน้อยตาจืดจ้อยดอกหวานวอยบ่จ้อยไผ่ใดแต่ใจกึ่งหากบ้านได้นางปูปาละบรรดาเถรีในกาลาบัดนี้แลนาเสสาปะเลสาอันบาติปาเศษกว่านั้นเดินเรากึ่งหากบานใจปริสัตทั้งสี่คือภิกขุเดโอปาสังกะอุปาสิกาในกาลบัดนี้จะแลนาเวสสันตันโลลาจาอันว่าปัญญาเวสสันตันละวันนั้นเดินนาคือหากบานใดโตนกูตะถากาตะอันเป็นติจังติปึ้งแก่โลกทั้งสามเวสสันตันละจาตกะปริญโยสาเนจตุสัจจานิปะกาเสตุในเมื่อสุดซอยแห่งพระเวสสันตันละเตสันนาพระสัทธาเป็นเจ้าจึงไขเล่าพุทธมายังสัจจะได้ทั้งสี่แจ้งที่ตามธรรมก็ไม่ทุกขสัจจะดำแต่เขาตะลาต่อเต้าหนอสุดปายเพื่อปันลิสัตหลายเด่นดานอนใหญ่ได้ลูกไว้จุปการก็เมโดยประกาศดังกล่าวมาอันนี้มหาเวสสันตันลาตั้งแต่ทัดสัมปอนกิมาปานดานะขันบันดาปเวสจุจุลปนมหาปนกุมาลบันเทสักกบันมหาราชสักกเตนกรนะปดับปาดาโดยกถารวมถึงหมดว่าใด1,000 ประกาศ
เตสนาปริปุณนังเรียบร้อยเดิกก็เดิกมาหมอเอหมอยเดิกมาเต็มก่อนตุเจ้าขันหลับแล้วเนื้อนานิติตังกิยาเก่ายังทำนักก่อนก็บังคมสมเลศเสด็จ สาธุสาธุสาธุนครกันสอดแจ้งเกือบจะแจ้งพอดี ข้ามวันมาละนะต่อไปจะได้เฮ้ ออกไม่ออกทำมหาเวสสันดรนั้นมีคติเตือนใจอยู่หลายข้อทำเวสสันตละโดยจาดกทำเรื่องอย่างก็ตามจะเป็นปุคลาธิฐานเป็นยกบุคคลเป็นที่ตั้งในธรรมเรื่องนี้มีบุคคลที่น่าคิดหนึ่งพระเจ้าสนใจสองนางพุทธดีอันเป็นพ่อเป็นแม่ของพระเวสสันดรสามก็คือเวสสันดรสี่นางมัทคีห้าเจ้าจลีหกนางกันหาเจ็ดพานเจตบุตรแปดอจุตฤาษีเก้าอินตาสกพามเก้าคนเนี้ยญาติโยมทั้งหลายน่าเอาเป็นแบบน่าเอาเป็นอย่างเขาจะอ่านได้ว่าพระเวสสันดรเนี่ยเปิ้นปั้มเพ็งบารมีธรรมตั้งแต่ตานะบารมีเป็นต้นดังที่ทุเจ้าวัดเฮาได้อู้ไปว่าเปิ้นได้หือจางเพื่อแก้วมงคลเป็นตาลแก่พราหมณ์อันมาจากเมืองกริงกราชมาขอพระเวสสันดรของหือตาลจางจนว่าเป็นเหตุก็ได้หนีออกจากบ้านจากเมืองเพราะชาวบ้านชาวเมืองแบบปึงใจว่าพระเวสสันดรเนี่ยเป็นคนกาลีบ้านกาลีเมืองเป็นคนบดีต่อไปถ้าได้เสวยบ้านเสวยเมืองไปมีเหลือแล้ววะทรัพย์สมบัติปราสาทราชวังที่บ้านที่เมืองก็ยังยกเป็นตาลไปหมดเขาก็ไปสนสอบพระเจ้าสนใจพ่อก็เลยขับลูกหนีออกจากเมืองนางบัดทีจารีกันหาอันเป็นเมียเป็นลูกยอมทั้งหลายเปิ้นหูว่าพระเวสสันดรจะออกไปปั้มเพ็งบารมีธรรมก็ขอติดตามไปตัวอันนี้เราจะหันความฮักระหว่างครอบครัวคือสามีภรรยาและลูกเต่าลูกของพระเวสสันดรนางบัดทีเนี่ยยอมเป็นลูกแก้วลูกกูลเนอะเป็นลูกที่ดีอยู่ในถ้อยฟังกรรมของพ่อของแม่บดื้อบด้านอันนี้น่าดีเอาเป็นแบบอย่างตาลจ้างยำปอได้ไปตาลม้าตาลรถตาลรถตาลม้ายำปอตาลเมียนี่กันตาลเมียคือแก่ไปอินคืออินตาสกปามที่แถลงเปตมาขอเอานางบัดทีกันสักบันแต่เจ้าพระเวสสันดรก็คือตาลนอกจากนั้นแม้แต่ชีวิตแม้แต่อวัยวะในร่างกายก็จะคือตาลแต่ทำเรื่องนี้บดีเอาเป็นแบบอย่างคือปุพามชูชกพามเนี่ยก็ออกไม่ออกแต่ได้จริงบ่ได้แก่ไผ่ได้แก่หมู่เฮานั่งวิหารเนี่ยเป็นปุพามปุ๊บตัวเจ้าวัดสันทรายก็เป็นตัวเจ้าพามแต่ตัวเจ้าหนองตองไม่ใช่ตัวเจ้าพามเพราะเขาเป็นองค์เทพพรามนี่แปลว่าตัวตัณหาคนมีตัณหาก็มีความอยากนักฉะนั้นจึงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารญาติโยมตัวเจ้าเจเตศไปตะกี้หันว่าบุพามนี่กินสปะสเปดกินจนต้องแตกตุ่มแล้วจะเอาไปเสียที่ไหนเปิ้นก็มือเสียซอกนิมนต์ตัวเจ้าที่ไหนตัวเจ้าที่ไหนก็มาได้พระกุลาเหตุตนสวดก็บัดทูกบัดเถือเปิ้นว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมามันก็ว่าเหมือนกันนะโมตสนะโมตสัง
กุศลธรรมังอกุศลธรรมาปูพามตาละยังอันนี้เป็นคำสวดของพระกุลาพระกุลาตนนี้ยังปอนปอนบดีแก่ปูพามเท่าว่าสปีติโยบโอสองแกนกล้วยสองหวีกันว่าปูพามจีตายไปตกหม้อนหกอวิจีจะได้หนีไปเมืองฟ้าอยู่ก้มหน้ารับบาปขำเวรกับเถระเทวทัตดุตุตนใดมาปั่นอย่างนี้กันเต้เนี่ยฟุ้นแน่นี่นะฉะนั้นเราจะอ่านได้ว่าคนบดีอย่างบุพามเนี่ยญาติโยมตุเจ้าก็มาได้มันเหมือนญาติโยมบางท่านบางคนบักเข้าวัดบักเข้าวาจังเล่าควนตุนี่นั่นบักเข้าวัดบักเข้าวาเพิ่นจะกินจะตานก็เล่าควนนี่นะถ้ามันตายนะโยมมันบอกหูมันไปจะใดบอกโอ้เจ้าอาวาสตึมได้สักทีได้ตุปู่ก็ได้เน้นเนี่ยนะบ่ได้ดังที่จะเอาเพราะตัวเจ้าวันนั้นติดก็มาติดประชุมก็ติดไปงั้นติดไปนี่เลยไปได้อย่างผีเป่าบอกว่าอย่างบุพามเนี่ยเลยไปได้พระกุลาตนหนึ่งปอออกไม่ออกแต่ถ้าปะตุหนองตองนี้ไปเอาถึงไปแต่มันไปนิมนต์เขาไม่ได้ทีนี้มา32ตัวที่ตุดนัยมาเทศแต่เจ้านั่นอันนั้นเป็นปุคลาธิฐานได้แก่อาการ32 33ของคนเอามาเหล่านี้มันไล่ครบประเด็นนี้ครบอาตมาหัวเข่าปวดมุบครบเอวก็เจ็บเอวครบเย็นตาก็ให้หลับอันเนี้ยเป็นว่ามาปุพามันไล่ครบไล่ตั้งแต่มาออกจากท้องแม่มาเป็นละอ่อนน้อยไล่จากละอ่อนน้อยมาเป็นบ่าวเป็นสาวไล่จากเป็นบ่าวเป็นสาวมาเป็นเฒ่าเป็นแก่ญาติโยมทั้งหลายหมานี่นะมันเยี่ยวใส่บนหัวพอเด้อผมขาวดำก็กลายเป็นขาวเพราะโดนเยี่ยวหมาตาก็ลิบลีมหันทีเพราะโดนน้ำลายหมามันเป็นปิดปิดน้ำลายเขาใส่ตัวเจ้าหนองตองนี่ลองถอดออกกันเนี่ยอ่านมันได้รู้เนี่ยลายพุ้ยเพราะหมามันเยี่ยวเขาใส่หมามันปิดน้ำลายก็จะไล่คือเท่าไล่คือเจ็บไล่คือตายเมื่อใดหมาย่างไล่เมื่ออันเต้ตัวเจ้าแต่ในเต้แต่เจ้างานบุพามเท่ามี4 เสาเพราะว่ามันเอาไม้เป่าหนุ่มมาแบ่งเงินไหวยะยองแยงมาแบ่งห่างก็เป่าไว้เมียวไอ้ก็ปอจอยหาที่ไว้ถุงคำบ่ใดงานบุพามเท่า4 เสาได้แก่ธาตุ4ดินน้ำไฟลมมารวมกันเอาสมมุติเป็นคนนั้นเป็นสัตว์นี้ชื่อนั้นชื่อนี้นุ่มกำน้ำไม้ละเอกละอ่อนลุกสบายนั่งสบายวิ่งสบายกินอย่างสบายถ้าหมอกเขานี่37นี่หมอกก็ออกไม่ออกกำลุกบัดเท้าในหดตาลุกก็โอยนั่งก็โอยกินอย่างตำใส่เกลียวก็โอยไปไหนก็ซักเต้าเพราะเหตุใดญาติโยมเสาเงินบุพามันอ่อนละคือธาตุ4มันอ่อนมันเลยไหวยะย่องแงงอันนั้นทำเนี่ยยอมทั้งหลายเป็นปริศนาอมิตตานี่มันดีเอาเนอะแต่ว่านางอมิตตาเนี่ยยอมทั้งหลายเป็นใดไปได้ปุพามเท่ามาเป็นผัวเขาจะบอกวันนี้ตะวาไปมาฟังเทศมหาจารย์เอาดอกไม้หิวแห้งๆก่อนมาใส่ขันแก้วมาใส่ขันดอกระวังเนอะเกิดมาจะได้เกิดมาจะได้เผาทั่วนะถ้าเป็นพ่อชายจะได้เมียเท่า ถ้าเป็นแม่หญิงจะได้เผาทั่วเพราะเอาดอกเขียวดอกแห้งมาใส่ขันแก้วนางอมิตตาเนี่ยยอมทั้งหลายมันเป็นลูกของคนยากคนจนมันได้ปุพามเท่ามาเป็นผัวอดีตชาติมันได้ตาลดอกไม้เหี่ยวดอกไม้แห้งแก่พระปัจเจกเจ้าตนหนึ่งฉะนั้นระวังไว้ให้ดีดอกตะล่อมนี่อย่างนี้มันจังเหี่ยวบอกหูเรื่องนะดอกที่มันเหี่ยวดอกอันยังก็จ้างห้ามเอามาวันนี้ไปเอามาวันพวกก็แก้ตัวเนี่ยทำเนื้อมหาจาร์เนี่ยโยมมันเป็นปุกลาธิฐานทีนี้ตมาก็เทศสรุปตะกี้
ก็เสียงรบกวนกัน เพราะว่าฝนหาแก้วมันตก พระเจ้าสนใจได้แก่พญาสรีสุทโธทนะ นางพุทธดีได้แก่พระนางสิริมหามายาอันเป็นพ่อเป็นแม่กูตถาคต พระเวสสันดร นั้นก็ได้แก่พระพุทธเจ้า นางบัทีได้แก่นางยะโสธราหรือปิมปาแม่ของเจ้าราหุล เจ้าจารีนั้นได้แก่ลาหุลอันเป็นลูกของเจ้าชายสิทธัตถะ นางกันหาได้แก่นางอุปนเนาะหรืออุปละเถรีภิกขุณีสำหรับพราหมณ์ชูชกได้แก่เทวทัต นางอมิตตาได้แก่นางจินจามานวิกา นางคนนี้บดีใบบดีง่าวเนอบดีเอาเป็นแบบอย่างเนอมันเอาเนี่ยโยมเอาต้นไม้ใส่ที่ท้องมันเนี่ยเอาผ้าคาดไว้อย่างดีพระเจ้ากำลังเทศทำอยู่มันพลาดพเลดลูกจีหน้าพุทธเจ้าเทศดีแตะเสียงดีแตะสอนดีแตะนี่มันรับผิดชอบนี่มีในท้องนี่10 เดือนละอีลูกหาว่าพุทธเจ้าเล่นกับมันมีลูกมาท้องได้10 เดือนให้อินเนี่ยยอมทั้งหลายคืนปล่อยนางนี้ไว้บ่ได้ละจะเดือดร้อนเพราะไปรับจ้างหมู่เดรัจฉีมาก็ออกไม่ออกไปอินก็คือเตบุตร4 ตนลงไปแถลงเป็ดไปเป็นหนูน้อยไปซ่อนอยู่ที่ผ้าฮะกะกาดผ้าจนผ้าปุดไม้ที่เป็นต้นตกลงมาใส่หลังตีนมันเจ็บชาวบ้านชาวเมืองหันอย่างอันลากแขนอีนี้ออกประตูวัดป้นประตูวัดแผ่นดินหนาเนี้ยจ้องไว้สู้นางจินจามานวิกาตกมโนหกปอไม่ออกมโนหกนี่นะไผ่ตึงช่วยบ่ได้ขนาดพระมหาเทพพระมาลัยก็ช่วยบ่ได้เอายมฟังมาลัยเก๋ามาลัยป่ายแต่ว่าเอาจะถามว่าใครจะช่วยคนตกมโนหกได้คนใดตอบได้เขาจะบัดแต่งอกเข้าสลีก็ได้ออกวักแก้วก็ได้วักมนก็ได้ออกใครที่จะมาช่วยสัตว์นรกได้นิยมมีตนเดียวนะแต่วงเล็บไม่ใช่อาตมาภาพพระศิริยะเมตไตรย้อมหันก่อนตัวเจ้าบรรเทศวามาลัยป่ายพระเทพพระมาลัยขึ้นไปบนสวรรค์ไปไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีพูดถึงพระธาตุนี้ถ้าไปก็ไหว้เกศแก้วจุฬามณีไปไหว้ที่หนองตองเด้อเขาจะยกชัดบรรจุธาตุวันที่5 กุมภาพันธ์หลวงปู่ทองจะมายกวันที่18ตอนเย็นนิมนต์ทุกเจ้าถึงอำเภอหมอนะวัดเอานี่ก็ได้ไปสวดมนต์ตันอบรมสมโพธิเราจะเทศเวสสันตละหลอมวันนั้นจะมีดอกปูจา1 ดอกบัวขาว2 ดอกบัวแดง3 ดอกบัวเหลือง4 ดอกบัวสีเขียวไผ่นุ่งชุดไปในงานนุ่งชุดเขียวเอาอย่าดอกบัวเขียวไผ่นุ่งชุดขาวก็ถือดอกบัวขาวไผ่นุ่งชุดแดงคือดอกบัวแดงไผ่นุ่งชุดสีเหลืองถือดอกสีเหลืองโยมลองฟังธรรมจากฟ้ากะก็ออกไม่ออกในคือมันเตี้ยงเห็นเนาะผู้จารเนาะเอามาแต่ว่าเอาอีปิกมันผู้ว่ะสถานลองกึศตัวดีๆดอกบัวเหล่านี้ยอมทั้งหลายพระศิริยะเมตไตรมาพร้อมด้วยเตบุตรเทวดาเป็น10 โกฏต่างมีดอกบัวขาวใส่ชุดขาวชุดเหลืองชุดแดงชุดเขียวมาก็ออกไม่ออกเอามาไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีนะถ้าโยมเขาไหว้ก็วัน18ไปเนอเมื่อคืนแล้ววันที่19จะแห่กวดานละปีนี้นิมนต์หัววัดเอาน้อยเดียว300 ป่ายเพราะปีแล้วมัน700และปีนี้แข่งกวดานวัดสันทรายก็จะจัดไปแข่งก็ได้แป่งเรื่องวันมาฆะเนอ30,000 20,000 10,000ไปมันถึงได้ประต่ำกว่า5,000นะถึงทุกวัดนะฉะนั้นวันที่18อบรมวันที่19ตึงนงตึงทง
ธาตุที่จะตานสร้างเสร็จละโยมเนี่ยเปิ้นไปไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีโอ้ยญาติโยมทั้งหลายพระศิริยะเมตไตรพระอินทร์เนี่ยเพิ่นก็ถามว่าเจ้าบ้านเจ้าเมืองทำบาตรทำขันทำบุญมีอยู่ก็เพิ่นก็ตอบว่าบาปก็มีบุญก็มีแล้วทีนี้สัตว์นรกเนี่ยโยมทั้งหลายพระศิริยะเมตไตรจะมาโปรดเขาได้คนที่ทำกรรมหนัก5ประการ1ฆ่าพ่อ2ฆ่าแม่3ฆ่าพระอรหันต์4ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนจำเลือด5ยุยงยุเยคือตุแตกแยกกันตั้งใจยิงตุเจ้าตาย4 ตนวันอีก2-3 วันเนี่ยตุเจ้าโมโหนึกว่าทหารเนี่ยก็เจริญพรโยมบึ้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 มมันถึงเหี้ยกองดองแกงแดงอ่ะมันบ่เอาเหรียญเอาไปตัวนี่เนาะถ้าเหรียญตุเจ้าหนอนตองนี่โอ้จะกรรมตาย4กันนะโยมนะอู้ดังมาได้ก็มันมีตำนี้ลำบากเนี่ยถ้าฆ่าอย่างนี้ตายตกมรณกมีพระศิริยะเมตไตรเล่าแหม2-3 นาทีในพระตะกับนี้มีตุเจ้ามีพระเจ้าอยู่5 ตนเนาะแม่เนาะ1กะกุสันโธ2โกนากรรมนา3กัสสปะ4โกตมะ5อริยเมตไตรเอาจะถามชะตาว่า5 ตนเนี่ยตะกอนเป็นฤาษีเป็นลูกไผ่ออกคนใดตอบได้ถ้าได้อย่างก็ได้เลือกเอาตามใจออกแต่วันนี้อันตุข้าขออันบัดเต้าแก่นเนอก่อไม่ออกลูกของกาลูกใครเคยฟังรำกาเผือกพ้องกาเผือกเนี่ยยอมทั้งหลายกาตัวผู้ตัวแม่อยู่ด้วยกันเป็นผัวเมียขนาดกายังมีผัวมีเมียนะใครออกมา5 แก่นอยู่บนต้นไม้แปลงหังอยู่บนต้นไม้กาตัวผู้ตัวแม่พ่อแม่มันเนี่ยไปซ้ออาหารลมมากัดตีแหละลังไข่ตกลงแม่น้ำไข่ลอยไปม่องล่องไข่แก่นแรกไก่เก็บไปไข่แก่นที่2นาคเก็บไปไข่แก่นที่3เต่าเก็บไปไข่แก่นที่4โคหรือวัวเก็บไปไข่แก่นที่5ราชสีห์เก็บไปเอาไปเลี้ยงประเมินมานานี่เกิดมาเป็นมนุษย์อายุ10 ป่ายบวชเป็นฤาษีต่างคนต่างบวชแสวงอโมกขธรรมไปจะเอกันไปปะกันบางหูจักขันก็เลยถามว่าพ่อชื่อหยังแม่ชื่อหยังอยู่หนองตองก็ว่าสันทรายก็ว่าละโวก็ว่าอยู่จ้างคำก็เพิ่นถามกันลูกทุกตนตอบว่าพ่อก็กาแม่ก็กาประเด็นนี้พ่อแม่ของข้าไปเกิดบนสวรรค์เป็นพระกาพรหมนางพระกาพรหมได้ยินลูกกึศหาฟั่งลงจากสวรรค์มาหาฤาษีน้อยถึง5ถามลูกทั้งหลายว่าอยู่สุขสบายดีการอย่างต่างๆนั้นนะฤาษียังให้อยู่โอ้ยติปะแม่ก่อนจะขึ้นไปบนสวรรค์เพิ่นได้ฝากว่าลูกถ้าลูกทั้ง5ได้เป็นพระพุทธเจ้าอีแม่ขอฝากชื่อคนที่เลี้ยงไว้กุโตเนอผลปรากฏยอมทั้งหลายกะกุสันโธองค์แรกชื่อไก่มีโกนากรรมนะชื่อนาคกัสสปะชื่อเต่าโกตมะชื่อโคมีเนี่ยยังพระศิริยะเมตไตรราชสีห์ก็มีจักมาเกิดไปหน้าจะแลแอมลายปันปีเนอหมู่ตกมโนโหกนะมันไม่ได้พุทธได้เกิดง่ายๆอาหารสัตว์นรกคือวิบากกรรมศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอันนี้ตุขอฝากไปเนอะโยมมาฟังเทศน์มหาญาติวันนี้ถ้าไปฟัง13 กันและฟังกู้ปีนะจะได้เกิดร่วมญาติพระศิริยะเมตไตรฟังพ่องบ่ฟังหลายก็จ้าน้อยและทำที่ตุเจ้าเตตวาเนี่ยน่าคิดนะแต่จริงเอาหูหมดน่าจะนิมนต์มันเล่าตั้งแต่ต้นจนจบ
ป่อไม่ออกญาติโยมทั้งหลายในธรรมตุติยะมาลัยป่ายเปิ้นว่าใหญ่ตุเจ้าดึงหูขอน้อมเดียวอายุคิดเฉลี่ย65คนแต่ก่อนนี้อายุเป็นแสนเป็นหมื่นปีเป็นพันปีอันพระพุทธเจ้าจะไปสูงใหญ่พระพุทธเจ้าสูงถึง16 ศอก18 ศอกกันโยมถ้าเป็นบันเดียวต้องสูงอย่างอันก็ต้องใจเกินนะขึ้นลำไยอะยื้อเอาเนาะเด็ดเอาสบายโยมทั้งหลายใหญ่คนแต่ก่อนใหญ่โยมทั้งหลายอายุยืนตัวคนบัดเดียวเนี่ยได้ทำเปิ้นทำนายไว้ว่าคนบดีจะนักคนดีจะมีน้อยต่อไปคนอายุ10 ปี5 ปี10 ปีจะมีลูกมีเต้าจะมีผัวมีเมียแล้วหมูจักกันละไปเป็นพ่อเป็นแม่ไปเป็นลูกเป็นเต้าจะสมสู่อยู่ด้วยกันเหมือนเมียวบัดเดียวเนี่ยนี่เอาพอเมียวที่วัดนะพ่อมันก็มาเอาลูกมันลูกก็เอาพ่อมันม้าวม้าวอ้าวนี่หรออีห่านั่นก็อยู่ตั้งจอกอ้าวนี่หรอตัวปูก็โดดข้ามกำแพงมา มันอย่างฮะยอมทั้งหลายมันจะบ่มีศีลมีธรรมอายุ5 ปีก็จะมีผัวมีเมียต่อจากนั้นคนบดีเนี่ยจะหมดยุคเขาคนดีหนีเข้าป่าได้กลับมาสร้างบ้านสร้างเมืองอายุจะยืนขึ้นถึง100,000 ปีถึง100,000 ปีพระพุทธเจ้าอริยเมตไตรมาเกิดเตื้อเพราะคนอายุ100,000 ปีอันยังมันก็ติบหมดลูกจนคนอายุได้ประมาณ7-8 หมื่นปีพระสิริยะเมตไตรจะมาเกิดยงดูหมู่นั้นมันก็ตุกอยู่มนเอา6 5 กาญาติโยมอย่าไปฆ่าพ่อเนออย่าไปฆ่าแม่เนอไปฆ่าพระอรหันต์เนออย่าไปทำร้ายพระพุทธเจ้าจะจำเลือดเนอจะไปยะสังฆะแตกแยกกันเนอตายแล้วห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานเนี่ยป่อไม่ออกวันนี้ฝากไปแค่นี้นอกเที่ยงไปแล้วก็ไม่ก็ดู13ล่ะเที่ยง13 นาทีวันนี้กินฟืดมาตั้งแต่6 โมงแต่ว่าปิกวันบ่ฮะกะตัวเจ้าขอฝากกับญาติกับโยมเด้อเนอะขอบใจที่ทุกคนมานั่งฟังธรรมตั้งแต่เจ้ามาจนถึงสุดสวยล่ากันนกรแต่จริงเขาก็ไม่อยากจะเทศเพราะเขาท่องมหาเวทสันดรกันมหาราชมาเลยแลกเปลี่ยนกับตุเจแล้วเขาเทศไปก็ตาเขาร้ายพอพิษป้องถูกป้องคอมเท่าเล่าขวเนาะเสียงเขาก็แหบก็แห้งไปก็ตามธรรมดานะขออภัยกับญาติกับโยมในที่สุดขอบคุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญศีลบุญธรรมบุญเกิดจากการฟังธรรมเนื้อมหาชาติเวสสันตละจาดกตั้งแต่ต้นจนอวสานคุณพิตาบรรดาคุณดินคุณน้ำคุณลมคุณไฟคุณครูบาอาจารย์อุปัชฌะผู้มีบุญมีกุศลทั้งหลายคุณบารมีต่างๆมาปกป้องคุ้มครองรักษายังตายกตายิกาศรัทธาเท่าแก่นุ่มกำใจยิงทุกคนขอทุกคนให้เกลียวคลาดปราศจากโรคาภัยขอทุกคนมีโชคมีใจจำเริญในตำแหน่งหน้าที่ยิ่งขึ้นไปจำเริญในธรรมะพุทธิ4 ประการคืออายุวันนะสุขะพละเหมือนกันยุผู้ทุกคนอายุวันโนสุขังพลังสาธุลำดับต่อไปจะได้เกณฑ์กันเทศเนาะบอกหมอกศรัทธาญาติโยมเฮาขอโอกาสหลวงพ่อสักนาทีพักไม้ใช่เครือได้อยู่ดังหน้านี่นะแจกแต่ว่าต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยเนอะเดี๋ยวกูตะมึงตะก็เดี๋ยวบะเขือส้มแล้วมะเรื่องได้สักแกนเนาะอันเดียวข้าประกาศอนุโมทนาด้วยเนอะดูเนอะขอบใจต่อศรัทธาทุกผู้ทุกคนที่ร่วมทำบุญสร้างโรงยาแพทย์แผนทางเลือกและ
ประเคนพ่ออาจารย์อ่ะแล้วก็เอาพี่นาสันติพงษ์กวางคำตื้อตอนนี้ประเคนเรียบร้อยแล้ว ขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่ออันปออัปปอนเนอร์ก็ออกไม่ออกยะถาวะลิวะหาปูลาปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโตปนรสโสยถามณิโยติตะโสยถาดีและอาจจะในวันนี้เป็นวันดีทิถีอันวิเศษมาลอดถึงเดือน4เหนือขึ้น15 ค่ำความว่าเป็นวันอุโบสถศีลศรัทธาเท่าแก่หนุ่มกำใจยิ่งต่างได้มีจิตลิงเป็นมหากุศลปากันสดับรับฟังพระธรรมเทศนามหาเวสสันตละชาดกต่างก็ได้นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้ามาเป็นองค์เทศนาต่างก็ถวายปัจจัยการเทศน์การทำวัตถุปัจจัยทายทานน้อมนำมาถวายเป็นทานถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และตัวเรามีธรรมะเมตตาไว้หน้าปฏิกหารับเอาแล้วบุญกุศลเหล่านี้จุงจับบังเกิดมาเป็นอุปกละโมอุปนิสัยเป็นปัจจัยกำโจยังตนตัวมูลาศรัทธาทั้งหลายไปจะใจตลาบต่อเต้าเข้าสู่มหาเนรปานนั้นจุงจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีสปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโควินัสตุมาเตภวะตวนตรโยสุกิติกายุโกภวะอภิวาทานะสีริสนิจังพุทธาปัจจายิโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุอนุโมตามิวันตามิสัพพังเมโตสังฆัมมันทะเมพันเตมะยากะตังปุญญังสามินาอนุโมติตาปังสากะตังปุญญังไมหังดาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิยัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุการฟังพระธรรมเทศนาเวสสันดรจาดก13กันฟันพระคาถาของวัดสันทรายตำบลหนองแก้วก็เป็นอันโบวละมวลเรียบร้อยแล้วขอขอบพระคุณทางผู้อำนวยการสถานีวิทยุ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์และก็ผอ.ทางสถานีวิทยุ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ของวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพอันนี้ก็ขออนุโมทนามาณที่นี้โดยพร้อมกันนั้นขออนุโมทนาป้องหมอกศรัทธาเฮาทุกท่านที่ได้อยู่กันจนดึกของนี่แจกหมดแจกเหมือนกันแต่ว่าห้ามลู่กันเนอะห้ามลู่กันก็เดียวแหลวหมดอ่ะ